อาทิตย์ทางราชการบ้านเมืองก็หยุดงานสถานการศึกษาเด็กเยาวชนก็หยุดการไปห้ำไปเฮียนวันนี้ท้องถิ่นอากาศหยาดยมครึ้มฝนก็ตกลงมาแต่ตกลงมาแบบน้อยๆปล่อยๆหยาดยมทำเมื่ออากาศแช่มชื่นเบิกบานคิดว่าตอนสายตอนควายขึ้นมาเนี่ยคงจะมีแสงแดดแสงหยังส่องเข้ามาฝนตกฝนซึงไปที่ไหนก็ทำให้เกิดความลำบากอยู่สักหน่อยการขับรถขับเรือขับรางอย่าไปฟ้าวอย่าไปฟังต้องระมัดระวังมีสติอยู่ตลอดเวลาญาติโยมสตินี่แปลว่าความระลึกได้นะสติแปลว่าความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อมเป็นธรรมะเป็นหัวใจสำคัญเขาจะเนี่ยยังบอกว่าทั้งทางโลกทางธรรมเขาก็ยังมักจะเตือนให้มีสติเน้อมีสติบ่ให้มันพลั้งมันพลาดมันเผลอแม้แบบไปปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกันญาติโยมครูบาอาจารย์ก็จะสอนให้เรานั่งเจริญสมาธิภาวนาหายใจเข้าเนี่ยให้มีสติเน้อหายใจสั้นหายใจยาวหายใจออกมีสติติดตามไปลมหายใจจะนั่งจะเดินจะคู่จะเหยียดทุกอิริยาบถเนี่ยมีสติแปลว่าความระลึกได้ถ้าขาดสติความพลั้งความเผลอนี่ญาติโยมนะมันก็ทำให้เกิดความเสียหายอันอย่างที่มาทำลายสติคือประมาทะความเลินเล่อความเผลอเร่อประมาทะความเลินเล่อความเผลอเร่อจะสังเกตเห็นว่าคนที่ไปกินเหล้าไปเมายามักจะเป็นคนขาดสติญาติโยมเดินบัดตรงเดินส่วนเซหกล้มหกขมำตีลังกาอย่างนี้อย่างก็ผิดพลาดเพราะขาดสติขับรถขับเรือขับรางก็เหมือนกันญาติโยมขาดสติขาดความยับยั้งชั่งใจเพราะฉะนั้นสตินี่จึงเป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรมหัวใจของการดำเนินชีวิตทุกอย่างสตินั้นมีสองประเภทคือสติชั้นต่ำกับสติชั้นสูงสติชั้นต่ำนั้นก็ระลึกได้ในกิจทุกอย่างคำว่ากิจนี่ก็คือสิ่งที่เขาทำนะญาติโยมบอกว่าจะทำการทำงานเหินเดินไปไหนจะคู่จะเหยียดเนี่ยอย่างมีสติอย่าเอาไปปฏิบัติธรรมที่เพิ่นสอนเขาเดินจงกรมเป็นจะได้จะต้องเดินจงกรมเดินไปเดินมาเนี่ยญาติโยมนะคือกำหนดรู้อันไหนซ้ายอันไหนขวาอันไหนยกอันไหนเหยียบถ้าเขาบ่มีสติเนี่ยมันบ่รู้จักซ้ายบ่รู้จักขวาบ่รู้จักยกบ่รู้จักเหยียบเดินไปปึ๊กปักสัมปึ๊กสัมปักในญาติโยมเมื่อเขาฝึกสติเนี่ยมันฝึกไปนี่มันก็จะเป็นสิ่งที่อัตโนมัติอยู่ในจิตใจเขามันจะสับพันทันด่วนเมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเขามากระทบสิ่งที่มากระทบคืออายตนะภายนอกก็คือมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมากระทบกับอายตนะภายในก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจภายนอกภายในกระทบเรียกว่าสัมผัสเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาความรู้สึกชอบบ่ชอบเกลียดยังจะอย่างต่างๆนี่เลยว่าเวทนาแต่ในช่วงที่มันกระทบเนี่ยญาติโยมเพื่อมีสตินะมีสติมันจะมาเวยเนี่ยเพื่อจึงฝึกลูกฝึกเดินจงกรมเดินไปเดินมาฝึกเจริญสมาธิภาวนาบังคับดูแลการหายใจเข้าออกหายใจเข้าสั้นหายใจออกยาวหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้เนี่ยฝึกให้มีสติเพราะฉะนั้นสติจึงเป็นหัวใจเป็นสติชั้นต่ำนี่ระลึกได้ทุกอย่างทีนี้มีสติชั้นสูงระลึกในสติปัฏฐานทั้งสี่อันนี้นักปฏิบัติธรรมต้องเรียนรู้สติปัฏฐานทั้งสี่เนี่ยญาติโยมคือรู้ถึงกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยสติปัฏฐานสี่การระลึกรู้ในกายว่ากายของเราเนี่ยประกอบด้วยอย่างพร่องในกายเขาเนี่ย
เขาเคยรู้ว่ากายเขาเนี่ยประกอบด้วยอย่างพ้องประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมแล้วก็มีสติรู้ในเวทนาเวทนาก็คือความรู้สึกญาติโยมนะรู้สึกสิ่งที่มากระทบในกายทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมีความรู้สึกพอใจครับพอใจนะถ้าพอใจนี่ก็ชอบก็เป็นกิเลสอ่ะญาติโยมถ้าชอบเนี่ยหลงไหลคลั่งไคล้กับรูปที่มากระทบเช่นเป็นอูดีถ้อยสำเนียงเสียงเพราะม่วนชอบเปิ้นแต่งตัวแต่งอย่างพริ้งน้อยชอบเปิ้นแต่หยอกว่าละอะไรแต่งตัวอะไรเนี่ยหยอกว่าละญาติโยมเนี่ยมีขาดสติพังเผลอไปละเนี่ยเกิดเวทนาเปิ้นติ๊กบ้านติ๊กจองไปที่นั่นที่นี่ไปที่อื่นที่ไกลก็หวนคิดเปิ้นอยู่ตลอดเวลาบ่ปล่อยสะวางลงเวทนานี่สำคัญมันปรุงแต่งเวทนาสติปัฏฐานสี่ระลึกในกายเวทนาจิตใจเฮาเนี่ยจิตรู้จิตญาติโยมจิตรู้จิตเฮาจะแยกอย่างไรจิตรู้จิตน่ะจิตเฮาประกอบด้วยอย่างพ้องเนี่ยนะเฮาจะได้อย่างไรรู้ใจตัวเองตัวเก่าเนี่ยเนี่ยเปิ้นฝึกคือเฮารู้ใจตัวเก่าแยกออกไปเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสุดท้ายรู้จักธรรมะที่เฮาอยู่เนี่ยญาติโยม ตัวเฮาก็เป็นธรรมะนะตัวเฮาก็เป็นธรรมะสรรพสิ่งทุกสิ่งเป็นธรรมะมันเป็นจะได้ญาติโยมธรรมะก็คือธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นแล้วมันตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแปรปรวนไปนี่คือสติปัฏฐานสี่รู้สึกมีสติในกายเวทนาจิตธรรมะนี่ฝากไว้เป็นข้อคิดพิจารณาเนี่ยอย่างมีสติอย่าไปเฝ้าอย่าไปฟังคนขาดสตินี่มันเฝ้ามันฟังญาติโยมผู้ก็ผิดทำก็ผิดทำอย่างใครผิดพลาดมาไหว้พระสวดมนต์ขู่ห้องมักจะล้ำเปิ้นนะมักจะล้ำครูบาอาจารย์บางครั้งฟังเสียงเปิ้นนะเนาะฟังเสียงคนอื่นเปิ้นสำเนียงเสียงเป็นยังไงเอาตัวเก่าว่านี่ญาติโยมนะเพราะฉะนั้นสตินี่สำคัญมากเมื่อฝึกสติวันนี้จะเอาสาระธรรมะทางสุขใจมาฝากแห่งเรื่องหนึ่งญาติโยมเรื่องนี้เรียกว่าคนฆ่าตัวตายคนฆ่าตัวตายนี่ผมหมายเขาว่าจะได้เขาก็ลองฟังเนี่ยเปิ้นก็ว่าภัยจะลืมอย่างก็ลืมได้ถ้าสิ่งนั้นมันมีเหตุมีผลที่น่าจะลืมกันได้แต่บ่ควรที่จะลืมอย่างยิ่งมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือความสำนึกตนในข้อที่ว่าการดำเนินชีวิตของคนเราเนี่ยเหมือนการเดินทางไกลมันตัดผ่านเข้าไปในช่องแคบแห่งความทุกข์โทมนัสถูกความทุกข์ตามเล่นงานอยู่เรื่อยๆตลอดเวลาระยะทางที่เขาเดินคนที่เขามีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสที่เขาหันกันอยู่ในทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเขาบ่มีความทุกข์นะญาติโยมอย่าไปอิจฉาตาร้อนเขาเลยและก็อย่าคิดน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองเป็นคนอาภัพคนอื่นเขาเนี่ยเปิ้นถูกทุกข์ทับถมอยู่อย่างนักหนามาก่อนเช่นเดียวกันเหมือนเดียวกันเพียงแต่เขาบังคับบ่คือมันหันบ่คือมันระทมทุกข์ในเวลาที่ประสบกับชะตากรรมอันนั้นที่เขาเผชิญหน้ากับความทุกข์อย่างคนที่บ่มีบ้านบ่มีจองไร้บ้านไร้จองเขาหันคนอื่นสมหวังในทางความรักอาจจะผิดหวังในการเงินคนสมปรารถนาในเรื่องเงินเรื่องทองอาจจะผิดหวังเรื่องชีวิตอิสรภาพบ่มีใครจะมีความสุขเต็มสมบูรณ์ญาติโยมและสมหวังเสียทุกอย่างทุกประการลืมตาให้ดูในโลกปัจจุบันโรงมโหรสพที่มีภาพยนตร์มีการฉายหนังอยู่ทุกวันนี้แม้แต่ที่เขาดูในมือถือเด็กแป๊บเนี่ยญาติโยมดูเรื่องด้านเรื่องนี้เนี่ยมันแสดงถึงอาการมีความสุขความทุกข์อยู่หันตัวเขาก็พยายามสร้างตัวละครให้เขาได้หูได้หันแบบนั้นแบบนี้ต่อสู้กันหักรักชิงชวาเพื่อเขาได้ดูไม่ได้ดูและความทุกข์ความยากเขาก็ดูไปถึงบทถึงเสียง
ฉะนั้นเวลาที่เราประสบกับความทุกข์จึงบ่ควรตัดสินใจแบบตกบันไดพลอยโจรญาติโยมนะคือทุ่มตัวเองกับความชั่วเอาชีวิตไปฝากกับสุรายาเมาการพนันขันต่อหรือการดูหนังดูละครเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเป็นเครื่องกลบเกลื่อนความทุกข์ซึ่งเป็นการฆ่าตัวตายโดยทางอ้อมและก็ยังเป็นความโง่ยังบัดซบขึ้นไปแห่งอย่างหนึ่งถ้าเขาได้ประหัตประหารฉะนั้นหรือตัวเองเพื่อแก้แค้นกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นที่รับชะตากรรมนั้นอัตตานันเจนะชาเตสิบุคคลไม่ควรฆ่าตัวตายนี่เป็นพุทธภาษิตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการฆ่าตัวตายไม่ใช่ว่าการจะมาผูกคอตายกินยาตายหรือโดดตึกโดดน้ำตายที่ญาติโยมมันมีหลายอย่างหลายพิธีการฆ่าตัวตายแบบทรมานระทมจมทุกข์ทุกเรื่องลูกเรื่องเต้าทุกเรื่องพ่อเรื่องแม่ทุกเรื่องเข้าเรื่องของทุกเรื่องน้องนุ่งสุงซองอันทุกตัวเก่าที่ยะอย่างผสมประสงค์เห็นญาติโยมนะทุกเปิ้นได้กล่าวจ้วงจากทุกพอเปิ้นบ่นับบ่ถือนี่โอ้สะปะเงี่ยงเมื่อเฮาเก็บความทุกข์เหล่านั้นคือความบ่สบายกายบ่สบายใจมากุ้มรุมสุมจิตใจเฮานี่มันเป็นความทุกข์ตายพรส่งญาติโยมนะตายพรส่งโอ้น่าสมเพชเวทนาต้องมาตายพรส่งกระทมทุกข์อยู่ตลอดเวลาทุกข์หลวงพ่อเคยอู้ไว้หลายทีว่ามันเป็นปัญหาดึงวันในโลกนี้ทุกข์กายทุกข์ใจที่จริงจิตใจเฮานี่มันสะอาดนะมันบริสุทธิ์มันเป็นประภัสสรกิเลสจรมาใส่ญาติโยมกิเลสเนี่ยจรมาใส่อยู่ในตัวเฮากิเลสนั่นก็คือตัวโลภตัวโกรธตัวหลงจรมาใส่อยู่ในตนตัวเฮาก็ต้องระทมตมทุกข์อยู่ตลอดเวลานี่ญาติโยมนะมีฝากไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาได้ประสบชะตากรรมในโลกนี้เฮาบ่เข้าใจเฮาก็ว่าเฮาอย่ามาทุกข์เหลือเพิ่นที่จริงปัญหามีกันทุกคนปัญหาแม้แต่ว่าในตัวเฮาก็มีละทุกข์ประจำสังขารนี่ญาติทุกข์เพราะอยากกินอยากถ่ายอยากขับอยากกลับอยากนอนทุกเรื่องนั้นเรื่องนี้ญาติโยมบางคนนี่ทุกเอาเปิ้นมาเอียงหรอเอาเปิ้นมาเอียงหันนั่นหันนี่หันเปิ้นมีเมียสองก็ให้ได้เมียสองหันเปิ้นเปลี่ยนรถก็ให้เปลี่ยนรถยนต์ใหม่หันเปิ้นมีมือถือใหม่ก็ให้เปลี่ยนมือถือใหม่แล้วก็ตัวบ่พร้อมบ่พร้อมก็เกิดทุกข์ญาติโยมทุกข์ได้มาแล้วก็ยังทุกข์กระทมกับสิ่งที่ได้มาเท่านั้นเพราะฉะนั้นปัญหานี่คือความทุกข์เขาจะแก้ปัญหาทุกข์ได้ก็โดยอาศัยความพอเพียงยินดีสิ่งที่ตนได้พอใจในสิ่งที่ตนมีคือหลักของความสันโดษเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมากระทบเนี่ยญาติโยมหลวงปู่ทองพระพรหมมงคลนะหลวงปู่ทองนี่เปิ้นถึงแก่มรณภาพแล้วเปิ้นสอนเป็นสั้นๆว่านิ่งได้ทนได้รอได้ช้าได้สุดท้ายดีได้ญาติโยมดีหลวงปู่ว่าบางอย่างเขาก็ต้องนิ่งเฉยๆอย่าไปกวนจะไปขี้อย่าไปทำนั่นทำนี่นิ่งได้แต่สุดท้ายทนได้สุดท้ายรอญาติโยมรอได้จาได้สุดท้ายสรุปละดีได้นะดีเนี่ยญาติโยมเป็นสิ่งสำคัญดีฝากเป็นหลักคิดเพื่อแก่ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายเอาละก่อนจากกันในวันนี้ก็ประชาสัมพันธ์เรื่องบุญเรื่องกุศลที่เราจะได้ร่วมกันแสดงออกซึ่งความรู้รักกตัญญูเนื่องในวาระโอกาสครบรอบ100 ปีชาติการครบรอบของการมรณภาพของพระครูมงคลรัตน์หลวงปู่ครูบาสิทธิอภิวันโนอดีตท่านเจ้าวาดวัดดอยลางปางต้นเดืออยู่ในเขตท้องถิ่นของอำเภอแม่อายครูบาดอยลางเนี่ยอายุเปิ้น92 ปีเปิ้นมรณภาพ
ญาติโยมแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาได้ทำห้องเย็นเก็บสรีระร่างกายของท่านไว้จะครบ10 ปีในวันที่ที่2เดือนสิงหาคมเนี่ยประชาสัมพันธ์ให้คณะศิษยานุศิษย์ลูกหลานเจ้าบ้านที่เคารพนับถือในครูบาเจ้าสิทธิอภิวันโนเทพเจ้าคุณเขาดอยลางเนี่ยญาติโยมเพิ่นจะทำบุญอย่างนี้วันที่เนี่ยเวลา10 โมงเนี่ยคุณแม่อนงวรวรรณาปีชาเนี่ยนายกสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรีพร้อมโดยศิษยานุศิษย์เพิ่งจะมาเป็นประธานทำบุญจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพระสงฆ์จำนวน50 รูปก็มีพระสงฆ์อำเภอฝางอำเภอแม่อายอำเภอชัยปราการจังไหม่ละปูน50 รูปได้มาเจริญพระพุทธมนต์เรียกว่าสวดธรรมนิยามสูตรแล้วก็ถวายผ้าไตรจำนวน50 ชุดแล้วก็พร้อมญาติโยมถวายจตุปัจจัยพระสงฆ์ทั้งหมดอนุโมทนาฉันเพลเป็น7 พิธีในวันที่1 สิงหาคมเลยญาติโยมแล้วก็กำหนดแผนวันที่2เวลา8 โมงครึ่งศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์พร้อมกันหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลโดยลางปังต้นเดือแห่ผ้าไตรสังขารหลวงปู่ครูบาสิทธิเพื่อจะเอาผ้าไตรเนี่ยไปเปลี่ยนผ้าใหม่ของครูบาเนี่ยเพื่อจะเปลี่ยนผ้าไปจำปีเพราะนั้นญาติโยมวันที่2นี่ก็จะเคลื่อนกันไปคุณแม่ปัทพรชีวชื่นอันนี้พร้อมโดยครอบครัวจากกรุงเทพมาเป็นประธานเปลี่ยนผ้าไตรเพราะฉะนั้นจะมี2 วันญาติโยมมี2 วันวันแรกวันที่1เพื่อก็นิมนต์ผู้เจ้าประสงค์จำนวน50 รูปได้ไปเจริญพุทธมนต์สวดธรรมนิยามสูตรแล้วก็วันที่2เพื่อจะเปลี่ยนผ้าครูบาอันเปลี่ยนผ้านี่สำคัญนะญาติโยมพอผ้าเก่าครูบาปีหนึ่งที่เปิ้นนุ่งเปิ้นห่อสรีระร่างกายเขาจะปูชากันปูชากันเป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นของขลังญาติโยมเอาไปกอบไปห้อยไปเขียนยันเตียนเนี่ยใครได้ก็ไปปูชาเนี่ยท่านอาจารย์มหาเกษมเจ้าอาวาสเพิ่นก็จะให้กรรมการเพิ่นตัดเป็นชิ้นญาติโยมได้ไปปูชากันถ้าห่อสรีระร่างกายของท่านครูบาเพราะนั้นเชิญชวนญาติโยมท่านสาธุชนวันที่1 ที่ 2เดือนสิงหาคมเนี่ยพร้อมอกพร้อมใจกันไปเป็นเจ้าภาพผ้าไตรไปเป็นเจ้าภาพสังฆทานหรือใครจะทำโรงทานก็ได้เนี่ยทำโรงทานแจ้งไปที่ท่านอาจารย์มหาเกษมนะท่านพระครูรัตนะอาจารย์มหาเกษมก็แจ้งให้เปิ้ลว่าอยากจะเป็นเจ้าภาพนั้นเอาไปเอาบัตรต้องเอาไปนักก็ได้เอาไปคนละเต้าอีนิดๆหน่อยๆไปให้ไปหอมของขึ้นดอยนี่จะไปของนักขึ้นไปเกินญาติโยมเพราะว่ารถขึ้นดอยสภาพรถต้องดีเนี่ยขึ้นดอยลางนี่นะคือดอยลางจะต้องมีสภาพรถที่ดีนะนี่ก็ประชาสัมพันธ์วันที่1 ที่ 2ญาติโยมได้ไปเอี่ยวดอยลางไปกินยอดเมี่ยงยำไปกินเมี่ยงเป็นใส่บอกเมี่ยงเป็นกำชอบญาติโยมเมี่ยงเป็นเลี้ยงดูปูเสือนี่ก็แจ้งญาติโยมท่านสาธุชนรับทราบมีเจ้าภาพที่ได้นำปัจจัยมาถวายก็คือคุณสิริพรเหมวัฒกิจนะคุณทันดอนเหมวัฒกิจพร้อมด้วยครอบครัวกรุงเทพเปิดรับกำแพงแก้ว1 ช่อง 2,500 บาทแล้วก็โยมล่าวงศาพร้อมกับนางอารีรัตน์วันจันทร์ชมพูรับเป็นเจ้าภาพ1 ช่อง 2,100 บาทแล้วก็แม่ล่าวงศาเนี่ยบ้านสันทรายโยมทำบุญซื้อที่ดินวัดใหม่บนทาดอยหล่อ 2,000 บาทก็หอมไปนี่หอมไปนี่หอมผ้าตุงป้อเพื่อจะได้นำไปร่วมพร้อมกันนี้ก็โมทนากับอาจารย์มานพแม่เรียงคำชัยขาวก็รับกำแพงแห่ง1 ช่องเป็นเงิน 2,500 บาทแล้วป้อแก่นทาเป็งนี่ก็1 ช่องคุณกนกพิษชัยนาและนาพันธ์น้า2 พี่น้องก็รับเป็นเจ้าภาพทยอยประกาศโมทนาสาธุกับญาติโยมเอาละวันนี้รายการธรรมะประทีปสองทางก็จบลงพอดี
ก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายขอความผาสุขความเจริญความมีธรรมจงมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านรายการธรรมะประทีปส่องทางต้องขอลาก่อนขอผู้ฟังจงตั้งมั่นจิตหันษาด้วยธรรมะขององค์พระพุทธาได้นำพาให้เกิดความสุขสงบเย็นขอเจริญพรก็ชายนวลพองกลุ่มของหิ่งห้อยล่องลอยใหญ่น้อยชวนมองเสียงริ่งรีดรีไรร้องนั่งมองดังท้องพระโรงฟ้ามืดมนมองมนยังหายใต้ฟ้าเรียงรายแสงไฟก็ฉายให้โลกส่องพื้นทั่วลาไกลไกลไฟฟ้าเชื่อมโยงแสงสับวับวาวยาวโค้งเหมือนดังละครโรงใหญ่เปรียบตัวเรามัวเมาเคล้าเหมือนบ้ากิเลสตัณหามาติดมืดปิดหัวใจแต่ก็ยังดีพอมีแสงทองส่องไว้พระธรรมน้อมนำพาไปดวงใจได้แสงสว่างฟ้าเริ่มแดงแสงส่องแล้วหนอแววเสียงดังต่อพนอเคล้าคลอจนสายไก่ขันมันคงระฆังกลองของฟังพลางพระสวดมนต์จนรุ่งสางเหมือนไฟให้ทางเห็นธรรมนอเคล้าคลอจนสายไก่ขันมันคงระฆังกลองของฟังพลางพระสวดมนต์จนรุ่งสางเหมือนไฟให้ทางเห็นธรรมถ้าไม่ได้เสวยบุญก่อนตายก็พวกที่ทำบาปยันตายก็ไม่ได้มาปฏิบัติแต่ก็ยังไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์พวกที่มาเกิดเป็นมนุษย์นี่อาศัยบุญเก่าตอนทำบาปแล้วก็เลิกสุดท้ายก็ถือศีล5 ศีล 8แล้วก็ตายแล้วก็มาเกิดในชาตินี้ก็สวยบุญเก่าได้มาปฏิบัติต่อธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักษาพันยินไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้า
กำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ศรัทธารวมสามัคคีพี่น้องพระสิงห์ในแดนสถานเจริญสุขศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านวัดพันอ้นขอเชิญทุกท่านรวมใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อทำบุญทอดพระป่าสามัคคีร่วมกันสร้างพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ตั้งอยู่ที่บ้านโทกเสือตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ในเนื้อที่190 ไร่กำหนดทอดพระป่าสามัคคีในวันพุธที่12 มิถุนายน 2567 เวลา 14 นาฬิกาณศาลาอเนกประสงค์อมรธรรมทัศน์ศรัทธาอุปถัมภ์โดยวัดพันอ้นรับเป็นเจ้าภาพสร้างอาคาร2 หลังคือ 1. อาคารสำนักงานพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ขนาดกว้าง12 เมตรยาว16 เมตร 2. อาคารหอประชุมคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ขนาดกว้าง12 เมตรยาว28 เมตรใช้งบในการก่อสร้างจำนวน5,187,969 บาทกำหนดสร้างให้แล้วเสร็จในวันที่6 กันยายน 2567 นี้จึงเจริญพรขอเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านร่วมกันทำบุญคนละเล็กคนละน้อยเพื่อให้อาคารทั้ง2 หลังนี้แล้วเสร็จตามเวลาที่กำหนดขออนุโมทนาสาธุการในกุศลเจตนาของทุกท่านไว้ในโอกาสนี้ขอเจริญพรสาธุชนทั่วไทยเข้ามาทำบุญร่วมทอดผ้าป่าเชิญมาที่วัดพันอ้นขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้บังเกิดมีกับท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วตั้งวางกิ้วไก่เกษากราบอาราธนาเอาคุณพระแก้วเจ้าทั้ง3บุญศีลบุญทานที่ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ปั้มเป่งมาเสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองพระสยามเทวาธิราชกุลพ่อกุลแม่ผู้ฮื้อกำเนิดกุลครูบาอาจารย์ผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมีพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยเป็นต้นจงได้มาปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องปู่ป้าน้าอาลูกเต้าหลานเหลนปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติพ่อหนานพ่อน้อยพ่ออุ้ยแม่อุ้ยข้าราชการบ้านเมืองทหารตำรวจครูบาอาจารย์และตลอดถึงกรรมกรผู้รับจ้างใช้แรงงานทุกท่านขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จงได้มาปกปักรักษาท่านทั้งหลายทุกคนเพื่อมีความสุขกายสุขใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันร้ายแรงปราศจากความโลภความโกรธความหลงทุกคนตลอดกาลนานวันนี้
ได้มาปะมาพบท่านผู้ฟังทั้งหลายคำบ้านคำจองมาแล้วเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตู้เจ้าประกาศธรรมเทศนาก่อนที่จะได้นำรายการนี้มาเสนอท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังขอเชิญชวนมนต์ท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้ทำใจให้สงบไหวพระเจ้าไหวพระธรรมไหวพระสงฆ์ที่ชาวพุทธฮ้องว่าแก้วทั้งสามเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวก่อนเอาปนมมือขึ้นเนอว่าพร้อมกันเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันธรรมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตะโลปุริสะธรรมสารถิสัทธาเตวะมนุษสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจริกาลนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามต่อไปท่านจะได้ฟังการบรรยายธรรมะอันเป็นศาสนธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาเป็นที่น่ายินดีอนุโมทนาขอบคุณกับท่านสาธุชนทั้งหลายท
ที่ได้ติดตามรายการนี้ตลอดมา การนำธรรมะมาเสนอนั้นเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้นำพิจารณาแล้วนำไปปฏิบัติสิ่งใดที่มันบดีงดเว้นทุกเจ้าที่ได้นำมาเสนอให้ท่านทั้งหลายนี้บ่ใช่เป็นการทำลายเป็นการสร้างสรรค์นิสัยอุปนิสัยเพื่อมันใหม่ขึ้นให้มันดีขึ้นปรับปรุงตัวเก่าแล้วก็บัดจำเป็นที่จะต้องมีพิธีพิถันอย่างมากมายก่ายกองอาหารทางกายเฮายังมีการปรับการปรุงการแต่งแปลงขึ้นมากว่าที่จะกินได้นี่ต้องเอาใส่เตาไฟ2 เตื้อ3 เตื้อข้าวที่เฮาจะกินนี่ต้องหวานกล้าแล้วนำไปปลูกแล้วใจใส่ดูแลจนมันออกดอกออกผลมากอกเกี่ยวแล้วเอาไปตีแล้วก็เอาไปตากเกี่ยวแล้วก็เอาไปตากแล้วก็ไปตีเป็นเม็ดแล้วเก็บไว้เอาไปตำหรือเอาไปสีเป็นเม็ดแล้วขาวแล้วก็เอาไปแจ้เอาไปหุงไปนึ่งเอาไปใส่กล่องกว่าที่จะได้กินนี้มีพิธีกรรมนักป้าปั้นเป็นอาหารทางร่างกายเอาใส่ปากแล้วต้องเกี้ยวต้องลืนแถมกระเพาะย่อยแถมอันใดเป็นเศษอันใดเป็นของดีกินใส่อาหารทั้งมันสมองก็ต้องมีอุปกรณ์มีปากกามีสมุดมีหนังสืออ่านเข้าห้องน้ำโรงเรียนแจ้งก็ลุกมาแต่งเนื้อแต่งตัวขึ้นรถขึ้นลาแถมกว่าที่จะได้อาหารเข้าป้อนมันสมองหูเลขหูภาษาไทยภาษาอังกฤษหูวิทยาศาสตร์หูอะไรอย่างต่างๆต้องนั่งต้องไปต้องเสียเงินค่าเทอมเสียเงินค่าหนังสือเสียเงินค่าแต่งตัวจึงจะได้วิชาเข้าสู่สมองได้แต่อาหารทางใจนี่บ่ต้องมีอุปกรณ์อย่างนักเพียงแต่ท่านเงี่ยงหูฟังแต่ท่านก็ได้อาหารใจละจะนั่งอยู่ก็ดีนอนอยู่ก็ดีเนี่ยการไปตอยนึ่งเข้าเป่าไฟไปตอยฟังไปตอยด้านละขับรถไปตอยก็ฟังได้อันนี้อาหารทางใจแล้วอาหารทางใจคือธรรมะเนี่ยสำคัญยิ่งกว่าอาหารทางมันสมองและทางร่างกายเพราะสิ่งเหล่านั้นยังแปลยังผันได้แต่ธรรมะนี่จะประจำตัวตลอดกุ้มเท่าเต่าตายเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่บ่ยากสักหน่อยที่ท่านทั้งหลายจะได้ฟังธรรมและนำไปปฏิบัติเป็นการสร้างสรรค์ให้มันดีขึ้นพัฒนาบ้านจองของที่พัฒนาได้แต่พัฒนาจิตใจนี่บ่ต้องอาศัยไผอาศัยเพียงแต่ฟังแล้วก็ตัวนำไปปฏิบัติเอาอันเป็นเรื่องที่ง่ายวันนี้จะได้นำเอากรรมบักเก่ามาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังเพื่อจะได้นำไปพินิจพิจารณามีกรรมบักเก่าบทหนึ่งว่าฝนตกสินานเอื้อนมาขี้เฮือนนานตายฟังทีเนอะฝนตกสินานเอื้อนมาขี้เฮือนนานตายถ้าภาษาไทยก็เรียกว่าฝนตกพรำๆนานหยุดไม่หยุดง่ายๆแล้วหมาขี้เรือนไม่ตายง่ายๆนานตายอันนี้เป็นกรรมที่โบราณเปิ้นแป่งมาไว้ฮือเอาฟังหมายความว่าเจือใดอันใดที่เฮาบ่ต้องการมันอยู่เมินอยู่นานแต่ว่าอันใดที่เฮาต้องการกำเดียวแต่บางทีเฮาไปดูละครก็ดีฟังเพลงก็ดีในวิทยุในโทรทัศน์ก็หาม่วนกำเดียวย่างโฆษณาละคือหมายความว่าคนเฮานี้อันใดที่บ่ต้องการนี้มันเมินอันใดที่เฮาต้องการนี้มันรวดเร็วทันใจบางทีเฮาจะทำการทำงานก็บ่รู้ตั้งฝนก็ตกอยู่สิ
ตกอยู่พลำตลอดวันตลอดคืนรำคาญเสียการเสียงานอามาที่มันเป็นขี้เรือนอยากจะให้มันตายมันก็ไม่ตายที่มาตัวดีๆนี่หูกรรมนี่ออกถนนไปกำเดียวรถจนเนี่ยละท่านอุปมาว่าคนเราเนี่ยอยู่ที่ไหนอย่าไปขวางตาขวางใจคนอื่นขวางกำขึ้นคนอื่นเบิ้นจังหัวอยู่ดีๆเป็นลูกดีว่าลูกไม่ยิงบอกว่าลูกปัจจัยเป็นพ่อดีเป็นแม่ดีเป็นลูกศิษย์ที่ดีเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีเป็นหัวหน้าที่ดีเป็นลูกน้องที่ดีเป็นนายแพทย์ที่ดีเป็นคนไข้ที่ดีเพราะว่านายแพทย์ก็บ่เบื่อคนไข้ก็บ่เบื่อนายแพทย์หัวหน้าก็บ่เบื่อลูกน้องก็บ่เบื่อหัวหน้ามันเป็นการขวางอกขวางใจกันอันนี้เป็นกรรมโบราณที่ว่าไว้เฮาแก้ไขบ่ได้ตุลุงนำมาแก้ไขรถบดีขายก็ขายบ่ได้รถดีๆสมไปจนต้นไม้ต้นตอกอย่างอันใดดีๆนี่ได้ใจบ่เหมือนอันใดบ่ดีนี่อยู่เหมือนรำคาญคนอื่นคนเฒ่าอยู่กับบ้านกับจองขี้จมขี้แซมมือลูกมือหลานอันเนี้ย ลูกหลานเบื่อลูกหลานจังบางทีจนโปเอ็กยังอารมณ์บ่ดีนี่ก่อยบ่ย่างเตื้อมันบ่ใจมีไผฟังการจมมือลูกมือหลานนี่เพราะว่ามันเป็นเฉพาะตัวไผตัวมันอย่างตุลุงมานำมาเสนอนี่บ่ใจจมนำมาเสนอให้ฟังเหมือนกับเอาสินค้าอยู่ในกาดคนกายไปกายมาไผต้องการก็ซื้อบ่ต้องการก็แล้วไปบ่มีกล้าบ่มีสินอย่างตัวใดแต่มันมีกล้าในคุณธรรมนำมือคนเราได้อยู่ดีวันนี้ได้นำเอาคำว่าฝนตกสินานเอื้อนมาขี้เฮือนนานตายมาฝากฝังท่านทั้งหลายฮือพิจารณาแก้ไขปรับปรุงจะไปทำตัวฮือเหมือนกับฝนจะไปทำตัวฮือที่นานตายพยายามปรับปรุงแก้ไขฮือตกโวยเอื้อนโวยได้น้ำนักฮือยาเฮือนตัวเก่าเหียนสิ่งใดบดีแก้ไขปรับปรุงบ่สร้างความรำคาญให้คนอื่นบ่ได้ว่าฮือไผ่เนอะขอฮือตั้นทั้งหลายตั้งอยู่ในความเป็นธรรมคือธรรมชาติเสมอต้นเสมอปลายธรรมะเป็นอย่างเงี้ยเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยถ้าเฮาฮู้คำว่าธรรมชาติแล้วบ่มีปัญหาละคนเราเกิดมานี่ธรรมชาติทำมือเกิดธรรมชาติคือไผ่คือป่อคือแม่บ่ใจมีเทวบุตรเทวดาตนใดทำให้เฮามาเกิดพ่อแม่เป็นคนสร้างคงสรรค์ธรรมชาติเพื่อจะให้ธรรมชาตินี่เป็นของดีไปหมดบ่ให้มีหนามบ่ให้มีกลิ่นเหม็นบ่ให้มันแข็งบ่ให้มันอ่อนเกินไปอยู่ตามปกติจะได้ดูดน้ำเลี้ยงลำต้นไม้ก็ยึดเอาน้ำไว้เป็นธรรมชาติอยู่สืบลูกสืบหลานต่อไปเมินนานๆพร้อมกันนี้เมื่อตะวาตุลุงนำเอาคำว่ามนทิน8 ข้อมนทินนี่อย่างที่เฮาฮู้กันอันใดที่มีตำหนิอันนั้นคือมนทินคนเอาดีกูอย่างผู้ก็ม่วนรูปร่างก็งามเสียทีมันขี้ค้านอันเนี้ยคือมนทินคนเอาดีอยู่กูอย่างเสียทีอย่างเดียวนะมันปากนักอันเนี้ยมนทินแล้วเขาจะได้แก้ไขตามนั้นปรับปรุงให้มันดีขึ้นทำไมบ่ได้ทำลายบ่ได้พูดว่าอย่างเดียวแล้วบ่แก้ไขฟังทีแล้วตุลุงนำมาเสนอโดยแก้ไขโดยปรับปรุงโดยบางรายนี่ว่าไปแล้วบ่แก้ไขบ่ให้มันดีขึ้นพูดแบบที่ว่าทำลายอย่างเดียวให้มันหมดเชื้อหมดชาติอย่างเดียวแต่บ่แก้ไขว่าให้เปิ้นว่าเอาแล้วบ่แก้ไขหมอนั่นปากนักหมอนี่อู้นักหมอนี่ขี้เหล้าขวัญเปิ้นว่าอย่างเดียวบ่แก้ไขอันนี้เรียกว่าบ่สร้างสรรค์บ่ทำให้มันดีขึ้น
แต่ธรรมะในทางพุทธศาสนานี้ว่าโดยแก้ไขโดยมนทินสิ่งที่แปดเปื้อนอันนั้นเรียกว่ามนทินมนทินที่ตุลุงกล่าวนี้คือมนทินทางใจเมื่อตะวานี้อธิบายไปได้3 ข้อวันนี้จะอธิบายแถมได้แถมกี่ข้อบ่ฮู้สุดแล้วแต่เวลามันว่าเมื่อตะวานี้บอกว่าการบ่ท่องบ่บนบ่เฮียนเป็นมนทินของมนทั่วไปมนทินของคาถาอาคมถ้าเฮาท่องสวดเยสันตาสันตจิตาติสรณะสรณาหมู่นี้เฮาท่องพอถึงบทเฮาที่จะใจมาเฮาก็ใจมันเลยอันนี้บ่ใจมนทินเขาต้องท่องต้องบนมันฟังแล้วเข้าใจไว้สุจิปุลิสุนี่ก็คือฟังสุตตมยปัญญาจินี่ก็คือจินตนาการพิจารณาไปตามนั้นปุนี่ก็คือปุจฉาถามกันไปถามกันมาลินี่ก็คือลิขิตเขียนไว้จดไว้จะทำให้มันเป็นมนทินของมน2ความบำมันรักษาเป็นมนทินของเรือนคือบ่ปฏิบัติปัดโปบ่กวาดบ่เพี้ยวกลางควงในวัดในวาในบ้านในจองเปิ้นมาหันก็สกปรกกำปากเหมือนผีสอนที่นอนเหมือนห้างแห้งบ่เพี้ยวบ่พัดบ่กวาดแล้วข้อที่3กล่าวว่าความเกลียดคร้านเป็นมลทินของผิวพรรณวันนะความเกลียดคร้านความขี้ค้านทั้งปวงบ่สว่างสวัยขี้ค้านกินขี้ค้านนอนขี้ค้านเตียวขี้ค้านซ่อมแซมอันใดมันรู้แล้วก็ปล่อยมันรู้อยู่หั่นรถมันรู้ก็ปล่อยมันรู้อยู่หั่นบ่ซ่อมบ่แซมมันก็รู้ไปทีๆแกผิวพรรณก็บ่ดีรถเปิ้นมันเจ็ดมันถูผิวพรรณดีเปิ้นก็ค่อยขึ้นรถกันใดขลกคกคักไปถึงเหมือนกันไผก็บ่ค่อยขึ้นเพราะมันสกปรกผิวพรรณบ่ดีคนเฮานั้นถ้ามีความขี้ค้านนี่บ่มีวันนะบ่มีผิวพรรณบ่มันบ่ขยันบ่เพี้ยวบ่พัดบ่กวาดบ่ถูจิตใจคนเฮาก็เหมือนกันนั้นบ่มีผิวบ่มีพันบ่มีไผใครคบหาสมาคมโดยเพราะใจในขี้ค้านศึกษาเราเรียนขี้ค้านเนี่ยการเนี่ยงานคนใดมั่นขยันคนนั้นมีผิวมีพันอันนี้เหมือนกับเปิ้นเลือกแก่บ้านเลือกกำนันเลือกอบตคนที่มันเอาใจใส่กับบ้านกับจองก็ได้เป็นต่อไปแถมคนใดขี้ค้านมีการมีงานอย่างบ่ช่วยเจ้าเหลือเจ้าบ้านบ่พ่อบ่คอยก็เป็นสมัยเดียวต่อไปก็บ่ได้เป็นละนอกจากเฮาบ่เป็นต่างหากแต่อันละไผบ่เลือกละเพราะนั้นความเกียจค้านจึงเป็นมลทินทั้งปวงบอกว่าตาไปหันหูได้ยินบอกว่าทั้งจิตทั้งใจขอให้แก้ไขเมื่อเป็นคนมันคนขยันร่างกายเฮาจิตใจเฮากำอู้กำจากของคนเอานี่เปิ้นสร้างสรรค์มามันบ่เสี่ยงง่ายๆมันขยันไปอันนี้เป็นข้อที่3เมื่อนำมาเสนอเมื่อตะว่าวันนี้จะต่อข้อที่4ที่5ที่6มันจะตันบ่ตันบ่ฮู้เพราะเวลามันน้อยข้อที่4ว่าความพลั้งเผลอเป็นมลทินของผู้รักษาบอกว่าจะรักษาศีลรักษาการกินการทานรักษาลูกรักษาเมียรักษาผัวรักษาของในบ้านในจองความพลั้งความเผลอมันเป็นมลทินเป็นตี้หน้าติหน้าเตียนของคนเพราะฉะนั้นเปิ้นบอกว่าให้มีสติอยู่ทุกเมื่อสติใช้เวลาจะทำจะพูดจะคิดจะทำมาอย่างต้องมีสติควบคุมจะพูดอะไรก็ต้องมีสติควบคุมกรรมนี้เคยควรดีอู้ออกมาก่อนและเวลาจะคิดนั้นก็เหมือนกันเพราะนั้นผู้ที่รักษาอันอย่างกระจ้างรักษาชื่อรักษาเสียงรักษาวงตระกูลรักษาทรัพย์สมบัติอันนี้มันเป็นมลทินของการรักษาบอกว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติมันพังเผลอบางทีเอาสตางค์ใส่เกะรถไว้พังเผลอบ่ปิดกระแจสักกำคนก็เปิดเอาไปเนี่ยก็มี
ความพลั้งเผลอก็คือความประมาทตนเอง ในที่นี้เปิ้นบอกว่าอย่าไปประมาทอย่าไปประมาทผู้รักษาเตื้อขับรถไปดีๆเนี่ยพลั้งเผลองีบหลับไปเอาไปโจรต้นไม้เหี้ยละต้องมีสติตลอดเวลาเอารู้สึกตัวว่าใครรับก่อนย่างรับไปก่อนเผลอในชีวิตเผลอเล่นกันวันนั้นเอาเข้าทรัพย์สมบัติที่มีอยู่หมดลึงเมียก็บ่อยู่ตัวลูกก็เป็นละแหนแบนบ้ายไปบ่อยู่กับพ่อกับแม่บ่ได้ศึกษาเล่าเรียนอย่างเพราะความประมาทความพลั้งเผลอเมื่อเขาจะรักษาชื่อเสียงรักษาอย่างก็พยายามมีสติควบคุมตลอดเวลาทำเมื่อมันเสมอต้นเสมอปลายลดจนกันลดแฉลบกันเพราะความพลั้งเผลอบ่มีสติควบคุมคนเอาพิษหัวกันเทียงหัวกันก็เพราะความพลั้งเผลออยู่อย่างความประมาทอยู่อย่างบ่มีสติต้องมีสติทุกเมื่อจะแย่ใดให้ครอบครัวมีความสุขก็รักษาน้ำจิตน้ำใจกันไว้ผัวใจใส่เมียเมียใส่ใจผัวลูกใจใส่พ่อใส่แม่พ่อแม่ใจใส่ลูกเฝ้าคนไข้ก็จะไปพังไปเผลอเมื่อมีการมีงานจะไปที่อื่นก็ให้คนอื่นเฝ้าแทนหมู่นี้เป็นต้นโรคภัยไข้เจ็บเกิดกับร่างกายก็เพราะความพังเผลอเพื่อเป็นไปแล้วเจนจะเสียใจมรุนเมื่อบ่เป็นนี้ก็พังเผลอตุลุงเคยเป็นนั่งอบรมกับเปิ้นที่กรุงเทพเพราะเจ้าคณะจังหวัดมอบธุระให้ไปตอนนั้นเกี่ยวกับยาเสพติดชนิดต่างๆแต่ก่อนเฮาบ่ฮู้เรื่องสูบบุหรี่มันไปเทศนี่ได้เตื้อซองหนึ่งเอาเกณฑ์ตอนที่นั่งอยู่ซองหนึ่งใส่กันเทศสูบไปเรื่อยๆพอได้ยินเปิ้นอู้แล้วตกใจหมดเฮาก็เลยย่างบ่พังบ่เผลอรักษาปอดไว้รักษาสุขภาพไว้แล้วนำเอากรรมหมู่นั้นเข้าไปเสนอให้คนต่างๆที่เปิ้นติดบุหรี่เปิ้นกับเปิ้นบอกกันว่าคนแต่ก่อนนี่สูบมาอายุ70-80ยังบ่ตายไปฟังกรรมมันอย่างเพราะเสียมรูนมาเป็นโรคถุงลมโป่งพองหายใจยาวก็บ่ได้สั้นไปแล้วจึงหู้คิงเนี่ยคือความพังเผลอพิจารณาเหี่ยก่อนฟังว่าอย่างเตื้ออย่างกินดิบกินแดงเนี่ยกินลาบกินซ่าเนี่ยเพิ่นว่าการมันจะเป็นโรคตับโรคใบไม้ในตับพ่องโรคกันอย่างพ่องฟังกรรมเขาอย่างกินไปเมื่อเข้าก็เอาแต่เนี่ยความพังเผลอเป็นสัตว์หลูเป็นมลทินของคนรักษาหมอจะรักษาคนไข้ก็ต้องกวายให้ก่อนอย่าไปเผลอถ้าเผลอมาก็เอาเหี้ยแล้วเดือดร้อนกันวุ่นวายกันเมื่อตึงวันเนี่ยเราอ่อนลูกแฝดเผลอใจยังได้หมอบ่รักษาเพิ่นลักเอาไปให้คนลงหนังสือพิมพ์กันลงวิทยุกันทีวีก็ลงเพราะความพังเผลอนั่นเองอันนี้เป็นมลทินในทางพระพุทธศาสนาบัดใจตุลงมาแปลงเอาเนอะธรรมะนี้เกิดขึ้นจากพระโอษฐ์จากปากของพระพุทธเจ้าได้ 2,500 กว่าปีมาแล้วบัดใจว่าเวลานี้เวลาเดียววันนี้วันเดียวเฮาสร้างสรรค์เอาอู้ให้กันฟังจะไปพังจะไปเผลอมันเป็นศัตรูของผู้รักษาทรัพย์สมบัติก็ตามรักษาลูกรักษาเมียรักษาวัดวาอารามก็ตามจะไปเผลอตามไฟละไว้ตามเตียนละไว้เผลอกำเดียวเตียนก้นไหม้หมดกุฏิถึงหลังวิหารถึงหลังก็เพราะความเผลอนั่นเองคือมีสติคือพิจารณาอันนี้เป็นข้อที่4ความเกียจคร้านเป็นมลทินของผิวพรรณความพลั้งเผลอเป็นมลทินของผู้รักษาข้อที่5ฝังเนอความประพฤติชั่วเป็นมลทินของผู้หญิงปัจจัยนี้ยังหมดเท่าใดนะตีรูปตีตาได้ความประพฤติชั่วเป็นมลทินของผู้หญิงแม่หญิงนี่เปรียบเหมือนดอกไม้มีกลิ่นหอมแม่เพิงแมงปู้ปากันมาตอมเอาเกสรดอกไม้ไปทำประโยชน์ต่อไปแถม
แม่ยิงเปรียบเหมือนพระจันทร์เอาไปเปรียบกับเดือนพุ่นหน้าเธอขาวเหมือนพระจันทร์ผิวพรรณเธอเหมือนพระอินทร์รูปร่างของเธอเปรียบเหมือนดอกไม้แลกแย้มน้ำใจของเธอเหมือนน้ำค้างสะปะสะปืนเอาแม่ยิงไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นเกิดออกมาเป็นแม่ยิงก็ดีแล้วจะพิกลพิการอะไรอย่างก็ตั้งเปิ้นถึงเอาไปเปรียบกับของดีๆทั้งนั้นเหมือนลมหายใจที่อ่อนนุ่มเหมือนที่นอนที่อ่อนนุ่มเป็นกลิ่นของดอกไม้เป็นกลิ่นของน้ำหอมแม่เนื้อนั่นแม่เนื้อหอมแม่เอาอย่างสะปะสะปืนอันใดๆดีๆกับเปรียบกับไม่ยิงประตกประเสียงเพราะฉะนั้นท่านสุภาพสตรีทั้งหลายจงจำจงฟังคำที่ตุลุงนำมาเสนอขอให้เฮาพยายามรักษาความดีของเฮาที่เปิ้นเอาไปเปรียบเหมือนนางหงส์ถ้าเป็นนกก็นกดีๆพุ่นน่ะแม่นกเขาขันคูอันนกดีบดีนี่เปิ้นบอกไว้เปรียบเพราะฉะนั้นขอเจริญพรสุภาพสตรีทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นละอ่อนน้อยๆละอ่อนสาวแก่แม่เฮือนหรือแม่ไม้แม่ห้างเท่าแก่และมอนแล้วพยายามรักษางวนสงวนตัวไว้ดีๆอย่าไปทำความบดีเพราะว่าความชั่วนี้เป็นมลทินของแม่ยิงทั่วๆไปบอกว่าจะชั่วด้วยร่างกายชั่วด้วยปากชั่วด้วยใจทั้งร่างกายก็ทำสิ่งที่บดีบ่งามคำว่าบดีบ่งามในที่นี้บ่ใช่ว่าเป็นตุ่มเป็นตาเป็นตีนหักมือง่อยในทางที่นี้บ่ได้หมายความว่าอย่างนั้นทางร่างกายนี่ก็คืออย่างที่เอาหูกับทั่วๆไปเนี่ยทุ่งกับทั่วๆไปเนี่ยคือในทางที่บดีในทางร่างกายไม่ใช่ว่าเป็นง่อยเป็นตาลี่เป็นมือหักแขนหักไม่ใช่ไอ้ทางที่นี้ก็คือบ่รักษานวลบ่สงวนตัวบ่เลือกจันบ่วันณะอย่างสักอย่างคนหูเอาเองสองบ่รักษาวาจาคืออู้ไปเลยปากไปเลยได้ยินกรรมเข้าหูถูออกปากแล้วมีกะบ่มีกะบ่หูปากไปแล้วคนอื่นจะเสียหายเท่าใดบ่หูเปิ้นฟ้องเปิ้นร้องกันถึงวันก็เพราะกำปากเนี่ยเพียงแต่ได้ยินมาก็เอาเห็นแล้วฟ้องร้องกันจนพอหมดเนื้อหมดตัวก็เพราะปากเพราะฉะนั้นสตรีทั้งหลายจะไปทำความชั่วด้วยปากอู้ม่วนจาหวานบางคนนี่แจ้งผัวด่าผัวให้เปิ้นหันแสดงว่าตัวนี้แน่อย่าไปคิดเลยให้ปิ้นแถมเนอคนใดด่าผัวให้เปิ้นได้ยินอันนั้นแสดงความชั่วออกมาละเป็นมลทินออกมาแล้วเมื่อเขาได้กันเนี่ยเป็นปี้เป็นอ้ายพอได้กันแล้วเป็นปูเป็นบ้าเป็นไอตุลุงได้ยินแล้วตุลุงก็ติเตียนละติเตียนในใจอ๋อหมอนี้บอกเขาได้ความแล้วด่าผัวเล่าขวัญผัวอันนี้เรียกว่ามันเกิดจากวาจามลทินทางวาจาความชั่วทางวาจาเป็นมลทินของไม่ยิงเวลาจะทำจะพูดและจะคิดในทางที่สกปรกโสมมคิดในทางที่บดีเป็นมลทินของแม่ยิงทั้งหลายความชั่วมันมีภัยให้อู้โดยแต่งงานโดยนอกจากคนโมหูทางนั้นจะมาเล่นโดยคนโมหูเขาถึงมาเล่นโดยอันนี้เปิ้นว่าเฉพาะไม่ยิงนะแล้วก็ตุลุงบ่ได้นำมาเจาะจงไม่ยิงคนใดคนหนึ่งทั่วๆไปพยายามลุกเนื้อพายยังบ่ลุกแค่เนื้อประเดียวนิดตะวันพอออกเพลอละลุกเงี้ยเวียกเงี้ยการลุกเนื้อคือทำตามหน้าที่บ่ได้ใครจะไปเกียดไปจังเนอะว่านักก็บ่ได้แม่แก้วสันผู้เลยบ่ฮือว่านะเหมาะตอนนี้ไปเขาจะได้อู้กันละตุเจ้าก็อู้กับปอออกแม่ออกปอออกก็อู้กับตุเจ้าแถมละจะถามเนอะลูกใส่แกงใบเอาแป้งไม้กวาดอันอย่างอ้อหน่วยมันเอาใส่แกงใบมันเอาแป้งไม้กวาดอันอย่างอ้อ0531210058ไผได้ตอบมาเนอะ0531210058หน่วยมันเอาใส่แกงใบมาเอาแป้งไม้กวาดฮัลโหลตุลุงครับจับป้าครับผมใครอะน้องโก้ครับน้องโก้กะครับ
เสาหินบ่ ครับ เออ นั่นก็ครับ ครับแม่นล่ะครับน้องโก้เก่งจ้ะถ้าปิดพระแม่แดงฟังนะแม่แดงจะฮื้อรางวัลวันหน้าก่อนเนาะ ครับผม พยายามตอบตู้อุ้ยมาบ่อยๆเนอะ ครับ น้องโก้เนาะ ครับ ครับสวัสดีครับ ครับด้วยสกัด ครับเอาน้องโก้เสาหินน้องหอยตอบว่าบะเป้าใบต้นหน่วยมันเอาใส่แกงใบมันเอาแป้งไม่กวาดฮัลโหล ตั้งมาแสดงตุลุงเจ้า ตั้งตุลุงติดบางยาตุลุงไปรักษาอย่างเจ้า คือว่าอันที่เปิ้นฟอกเลือดนะ เจ้า มันเส้นมันแข็ง เจ้า ฟอกมาได้วันเดียวนี้เอามาฟอกที่หน้าอก เจ้า หน้าอกนี่ก็ปรากฏว่าได้ชั่วคราวบัดถาวร เจ้า แล้วก็เอาไปผ่าตัดทำไม เจ้า แขนขวาถึงมดถึงท่อนบนท่อนลุ่มแข็งไปหมด เหลือแขนซ้ายท่อนลุ่มก็แข็งไปละ เหลือท่อนบน เจ้า ไปผ่าตัดท่อนบน เจ้า แล้วเอาเป็นที่ฟอกเลือด เจ้า แทนไตฟังดูตุลุงก็ทำใจสบายๆนะเจ้า โอ้150% 200ละ เจ้าขี้กลัวตุลุงถ้าเจ้าจะได้ไปโรงพยาบาลนะเจ้าใจไป โอ้ไปปาทักกัวเนอะหมอประเดียววันนั้นตุลุงหันเปิดประวัติตุลุงนะเป็นปึ๊บไปเล่นประวัติตั้งแต่วันแรกเข้าห้องยามาแถววันเนี้ยมีตึงวันเลยประวัติอ่ะ เจ้า เปิ้นหูเปิ้นเฮียนมาบัทักกัวเนอะบัทักกัวทำใจเด้อ เจ้าขนาดแก้วบาเจ้าไปโรงพยาบาลเจ้ายัง ทำหิทำให้ บัท่าห้ามมิอำให้เนี่ยบัทักกัวหมอประเดียวอย่างอรหันต์นี่ เจ้าแล้วพระอันตุลุงอันมีวิธีการทำใจให้เข้มแข็งอะไรเจ้า ว่าร่างกายเป็นของนอกจิตใจ เจ้า จิตใจเข้มแข็ง จิตใจก็คือจิตใจ มือกุดเปิ้นก็ต่อเขาได้แข้งกุดเปิ้นก็ต่อเขาได้ แต่ใจเขาเนี่ยถ้ากุดไปเห็นแล้วมันต่อบ่ได้ แต่เจ้าแต่ ชีวิตสิ่งเดียวหายากใช่ประทีปเทียนใต้ดับแล้วจุดคืน เจ้า ชีวิตเอาเนี่ยถ้ามันหมดไปก็หมดไปเลย เจ้า ตาเปิ้นก็ใส่ขึ้นได้ หูเปิ้นก็มีเครื่องฟังขึ้นได้ มันเป็นของนอกใจ เจ้า ที่เขาว่านอกกายไม่ใช่นอกใจ ใจเขาเป็นใจ เนี่ยทำให้เข้มแข็งเลย ตุลุงว่าหามกรรมแล้วเจ้าชีวิตคือประทีปอย่างก็เจ้า ชีวิตสิ่งเดียวหายาก ใช่ประทีปเทียนใต้ดับแล้วจุดคืนคือหมายความว่าชีวิตเขา ประทีปเทียนใต้ ดับแล้วจุดคืน ดับแล้วจุดคืน ชีวิตเขาเนี่ยบัดใจเหมือนโกมบัดใจเหมือนเตียน เจ้า เตียนนี่มันดับแล้วมันตามได้อยู่ แต่ชีวิตของเขาเนี่ยถ้าหมดไปแล้วก็หมดเลยนะใช่บัดใจประทีปเทียนใต้ดับแล้วจุดคืนชีวิตสิ่งเดียวหายาก ใช่ ประทีปเทียนใต้ ดับแล้ว จุดคืน จุดคืน เข้าใจแล้วเจ้า เข้าใจ แต่ เนาะ ว่ามันยังกลัวตายอยู่ ไปกลัวบัดถ้ากลัว เจ้า ความตายเป็นของธรรมดา เจ้าเป็นธรรมชาตินะเจ้า เป็นธรรมชาติ เจ้า คืน แล้วเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมชาตินะ ธรรมชาติจะไปกลัวมัน เจ้ามัน จะไปกลัวมันยิ่งกลัว คนเอาเดียวนี่เป็นอย่างมากก็ให้อะไรเนี่ยเจ้า ยิ่งตกใจยิ่งไปใหญ่ เจ้า ทำจิตใจให้เป็นสมาธิหมอมอบเพื่อเปิ้นเนี่ย เจ้าม อบว่าเป็นอะไรอย่าง เจ้าก็ไปนั่งรอตรวจรอรักษาอยู่นะเจ้าจะภาวนาไปในใจ ภาวนากัน เพราะว่ามันทำเมื่อเราสงบลงได้อะเจ้าภาวนาไปเรื่อยๆนะพอเขาถึงเวลาเขากวดแล้วมันก็แบบสะดุ้งสะเด็นอย่างเข้าใจ บักโก้ว่าเป็นยัง ไปทำฟันมาแล้วเจ้าก็ฟันทึดๆเดี๋ยวก็ขอถามเป็นอะไรเจ้าบอกว่ามันกลัวค่ะบอกให้หัว จะไปกลัวมอบให้หมอเด้อ เจ้าม อบให้หมอเด้อ เจ้าอันเจ้าเขาก็ฟังตุลุงตุวันจนกลายเป็นแฟนคลับกันแล้วเจ้าอันบ่เจ้าแล้วก็ แฟนประจำ ตุลุงบอกว่าจะย่างไปหาหมอให้เจ้าหมูเจ้าเขาของรู้สึกอินดูตุลุงแล้วก็ กลัวบ่ได้ฟัง ไม่ใช่เจ้าอินดูตุลุงว่าจะต้องไปรักษาตัวแล้วมันก็จะเจ็บท้องนี่นะเจ้าเจ็บท้องเป็นยัง แต่ว่าหมู่ศรัทธาญาติโยมก็เพื่อกำลังใจตุลุงบ้านเมืองก็ร่างเป็นพลังแล้วเจ้าเนาะบ่เป๊ะมาตายไปหันละบักขัวแต่ตายก็บักขัวถึงวันนี้นะเจ้าที่เขากำลังที่ทำให้ตุลุงมีกำลังใจนะเจ้าเนาะมีกำลังใจกับศรัทธาตายกยินดีตัว
เจ้าอันเจ้ารบกวนตุลุงที่ตุลุงหายไปไว้นะเจ้าเจ้าและมาสการเจ้าขนาดปัจจัยพี่เจ้าน้องยังห่วงกันยินดีกูคนฮัลโหลกำลังใจเต็มร้อยเต็มร้อยบ่ดอยประโคงเนาะเจ้าฟังถึงวันเนาะยินดีเนอะอันกามเดียวนี่นะเขาเจ้าผู้นักษาฟังจัดนักกูบ้านกูจองเพื่อจะทำให้ชุมชนเข้มแข็งขึ้นที่ตุลุงออกอากาศนี่นะเข้มแข็งขึ้นการเข้มแข็งนี่ทำให้คนมีศีลมีธรรมผู้เก่งอกเก่งใจกันฮัลโหลนมัสการเจ้าอันจะรบกวนตุลุงเนาะมันเป็นยังมาได้รบกวนนะว่าตุลุงว่าสอนแต่พ่อแม่ยิงเนาะใจเปิ้นที่บดีเปิ้นก็มีหน้ามีอยู่ปอดใจปอดจ้าปอดท่ากินกับเมียปอดตาเพียอุพิทะลิเอวว่าจะสอนไม่ยิงแล้วว่าก็ใจแต้มเป็นยังเนี่ยปอดใจนี่มันตีลูกตีตาได้ไม่ยิงเนี่ยฮือรักษานัวรักษาตัวไว้เหี้ยฮือระวังเนี่ยกะจะไปเผลอเวลาจะทำจะพูดจะคิดนะกะบ่ได้เมียคตินะมีพอใจก็ยังมีอยู่ขอคือแม่ย่าไม่ยิงรักษาตัวเพิ่นเปรียบเหมือนดอกกุหลาบไม่หรอกกุหลาบแรกแย้มเนี่ยพ่อไม่ยิงเพิ่นเปรียบนักเปรียบพระจันทร์บุญแม่เทพธิดาแม่เนื้อหอมเนี่ยน่าจะไปให้มันเหม็นแล้วจะได้ว่าถูกรังแกแต่ว่าแล้วมันโดยป้าจายอย่างเงี้ยจะเป็นสาวถึงว่าเนี่ยโดนนี่โดยป้าจายตั้งแต่ละอ่อนเป็นคนแก่ไม่มีโดนกระทำมันเป็นกรรมอันนั้นมันเรียกว่าอุบัติเหตุเนาะไม่ใช่กรรมเก่ากรรมเก่านี่ก็คือเขาระวังตัวนี่ค่ะถูกรังแกเนี่ยเขาหัวถูกรังแกแล้วก็ไปทอดเนื้อทอดตัวทอดใจให้เขาพอมันมีหน้ากากเพื่อเปิ้นมาอู้อย่างกรรม2 กรรมก็ไปถ้าเปิ้นละเนี่ยเป็นใจเปิ้นละเนี่ยมันมีนักโปรอันเขาจะอู้ไปนักก็รังแกไม่ยิงแต่แองเตอร์ก็เป็นใจผัวนักล้ำไปลืมพ่อลืมแม่เขามีนักนะก็อย่างนั้นโยมนี่ก็เป็นอย่างเขาหักพ่อหักแม่เป็นคนอื่นนั่นกันเอาเตือนไว้เนาะเตือนไว้ลักกินก่อนซ่อนกินโลนพ้นมีโลพ้นตุลุงหูได้ยินบนอู้รบกวนจะเองนะเจ้าเอาแค่หมูเอาทั้งหลังไว้คือผัวเอาเติงไว้คือแม่ตอนแม่เดือดแม่เกี้ยวก็ได้โลเขาเนาะอู้น่าก็อยากเล่าขวัญบ้างอ่ะอู้กับตุลุงนี่ม่วนนะเกิดเจริญพรเนอะอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนนั่นกะฮัลโหลสวัสดีครับอาจารย์ครับจอมกิตินะครับจอมกิติเป็นเมืองละผู้หมวดนะครับเมาไปไหนไปปักใต้เหรอมาเลยครับม่วนละปลอดภัยหรอดีละเขาอนุโมทนาตัวเนอะรอดมาได้นั่นแหละรอดวุฒิวิทย์กะไปปักใต้คิดไปหาตุลุงก็ต้องถามปัญหาตอนนี้ตุลุงมีถามปัญหาก็มีตอบก็มีเอามาอู้ตัวก็มีพวกใครอู้ตัวก็มีผมหมดไปได้กี่เดือนกี่วันปีก่ะไปได้กี่เดือน6 เดือน6 เดือนไงอากาศดินฟ้าอากาศเป็นยังไงทางใต้ของเปิ้นเหมือนของเขาสู้เขาบันได้สักอย่างนะเนาะเหลวหน้าผาไฟก็ยิ้มเปิ้นฝนผ่องในยังผ่องอากาศก็บดีคนก็บ่ยิ้มสักกันแต่ตุลุงก็อากาศเป็นพิษตัวนมัสการนะครับเจริญพรว่างผมจะไปเอาหาตุลุงครับมาเถอะเนอะวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ว่างครับเจริญพรผู้หมวดจอมกิติโทรมาอู้กับตุลุงก็ได้ถามปัญหาก็ได้ตายปัญหาก็ได้กาก็บ่ใจกาแต้เป็นกาล่อแหล่เกาะกิ่งไม้กาอย่างชื่อมันเป็นกาแต่บ่ใจกาแต้เป็นกาล่อแร่และเกาะกิ่งไม้อยู่กาอย่างไปได้ต่อมาเนอะ0531210058กาก็ไม่ใช่กาแท้กาล่อแร่ชอบเกาะกิ่งไม้กาอย่างฮัลโหลนมัสการเจ้าน้องพิมพ์แหละ
น้องป๊อบ น้องป๊อบจะฝากจะ โอ้น้องป๊อบนี่เก่งตลอดปีเลยสุกาลูกนี่โอ้ลูกขวายมานอนในเตียงแล้วก็โทรศัพท์ไปมันเย็นด่ะมันเย็นกับฝนตกแต่ว่าตุอุ้ยกบลูกขวายเหมือนกันเราพอ5 โมงเกิงแล้ววันนี้ถูกต้องนะเนอะกาฝากไม้กาก็ไม่ใช่กาเป็นกาล่อแร่ชอบเกาะกิ่งไม้คือกาฝากไม้ฮักในโคให้ได้เก็บไว้เนอะเอามาควักเป็นพระก็ดีเอามาควักเป็นอินก็ดีเอาแจ้กับน้ำมันไปอู้ไผ่ที่ไหนเอาน้ำมันตาปากเปิ้นฮักเนอะกาฝากไม่ฮักเลยนะไม่ฮักแดงเนอะไม่ใช่ไม่ฮักหมูเนอะเปิ้นว่าดีนะฮัลโหลรุดไปเห็นแล้วโทรมาใหม่เนอะกาฝากไม่ฮักนะไม่ฮักแดงนะไผ่ปะที่ไหนเก็บไว้เนอะเอาไปฮื้อเปิ้นแกะเป็นอินเป็นพระนางกวักจะมีเงินมีทองฮัลโหลเสียงก้อยถามปัญหาถามมาแหละถามตุลุงเนาะเปิ้นนึ่งเข้าอย่างแม่นก็ไม้3 ขาคือก้อนเศร้าปัญญาขึ้นขี่คือมอ1ปู่ยี่ขึ้นทัดคือหายเข้าล่างอะไรอย่างก็ปู่พัดขึ้นหน้าเป็นอันผาเจิบผ้าเคียนแอวเป็นเตียวมอ1แต่แล้วอืดก้นเป็นหืมไหถูกต้องอ่ะที่ไหนอ่ะบุญอยู่ตั้งใดฮะน่ะนี่บ่ได้กะยินดีเนอะบางอาจ ครับถามไผบ่ถามมาถามตุลุงบางอาจไผจะไผจะถามนะมาก็ได้จะหมดเวลาละฮัลโหลราชการครับนี่มาจากน้ำต้นนะครับน้ำต้นเนาะตุลุงวันเสาร์วันที่ดื้อตอนเย็นอยู่ครับเย็นตอนเย็นอยู่ประมาณสักกี่โมงครับวันเสาร์วันที่เอาวันนี้อยู่วันค่ำนี่ครับวันนี้อยู่วันค่ำเป็นว่าจะน้องป๊อบจะไปดำหัวตุลุงอันกะครับผมวันนี้อยู่วันค่ำครับวันพุธนี่มีการน้อยผมจะไปตอนเย็นของดีมีเนอะจะแจกให้น้องป๊อบเจริญพรน้องป๊อบจะมาดำหัวเพราะน้องป๊อบเก่งจะเกี้ยมของไว้เฮ้ใครได้ของดียังมีเหลืออยู่เนอะแจกมาปีใหม่ฮัลโหลไปสาดลุงครับถามปัญหาครับถามมาอย่างมาครับอย่างตัวตอนนอนไปจอนขี้เป็นดุ อันนี้ถามคนอื่นเนาะครับตัวไผ่ตอบก็ได้ไผ่ตอบต้นนอนไปจอนขี้เป็นดุครับไผ่ได้ตอบมาเนอะยินดีเนอะตัวเต้านอนไปจอนขี้เป็นดุตัวเต้านอนโหไปจอนขี้เป็นดุไผ่ได้ตอบมาเนอะตัวเต้านอนไปจอนขี้เป็นดุไผ่ได้ตอบมาเนอะตัวน้อยเดียวเต้านอนไปจอนขี้เป็นดุง่วนเฮ้ยวันนี้นะฮัลโหลได้บ้านมันก็ครับใกล้บ้านได้ครับได้เย็บผ้ามันเป็นอะไรได้เย็บผ้านะครับก็ขี้มันเป็นดุกับมีไงเป็นดุน้อถูกต้องเฮ้ยตัวต้นหนอนเขาว่าดุผ้านะน้อแต่เฮ้ยไอ้น้องอามน้องโก้น้องโก้น้องหอยเนาะถ้าอย่างแม่นะเฮ้ยดุผ้าเขาว่านะเนาะกันเดียวกันเนอะตุลุงจะถามเปิ้นทำกรรมน้องโก้นี่คิดเลิกก็เฮ้ยถ้าอย่างแม่นะนี่ว่าย้ายเจ้าของปัญหาตัวเท่าหนอนไปจอนขี้เป็นดุฮัลโหลสวัสดีครับถูกใช่ถูกเหมือนกันครับถูกกันแต่มันก็เข็มเย็บผ้าเนี่ยครับผ้าน่ะเข็มน่ะเนาะหน้ากากเข็มจักอย่างเนี้ยหน้ากากมัน
มันก็มีได้ด้วยนะล่ะน่ากะที่มันก็เป็นดูกันเป็นลูกนะครับลูกผ้านะถูกครับโอ้ละอ่อนนี่เก่งได้โอ้ละอ่อนเก่งครับปัญหาลูกนี่ไหนมานี่สารปีครับอ๋อสารปีจะนั่งเดินว่าหน้าหุยถามมาเรื่อยๆเนาะครับถามมาเด้อเนอะครับง่วนนะเนาะครับไว้อ๋อเป็นพี่เป็นน้องกันแต่เขาเป็นลูกเป็นหลานกันแต่โอ้มีหลายคนเนอะเฮ้ยเป็น10 กว่าคนนะไปเอี่ยวหากันไปมาหากันเป็นแฟนรายการตุลุงนะเปิ้นไปดำหัวดำเก้ากันว่าวันนั้นก็ไปวันนี้ก็ไปเพราะเป็นแฟนรายการกันว่าตุลุงม่วนใจเนาะได้เป็นพี่เป็นน้องกันฮัลโหลกีฬาในร่มก้มแทงหมูกันนี่คนอื่นตอบว่าตุลุงตอบคนอื่นตอบมาถามตุลุงเนาะมันถามบางอาจกีฬาในร่มก้มแทงอ้าวน้องอามน้องป๊อบน้องพิมพ์ไปตอบได้ตอบมาเนอะกีฬาในร่มก้มแทงหายแซบหายซอยเฮ้ยน้องบิวน้องอามน้องป๊อบฮัลโหลนี่คนใหญ่ได้เจ้าคนใดตอบได้เจ้าได้อยู่เจ้าเป็นสนุกเกอร์เจ้าสนุกเกอร์ลูกกระเจ้าแถมย่างเขาว่าอย่างเหรอสนุกเกอร์ก็เป็นอย่างไรมั้งบินเลียดอย่างแต่งบินเลียดตุลุงเกือบตอบไปละเพิ่นมือตอบบางอาจเนาะยินดีเนอะยินดีกูคนเนอะกีฬาในร่มก้มแทงคือบินเลียดหรือสนุกเกอร์มันถึงแม่นะตุลุงบัดถามต่อไปทำละอยู่กลางป่าใส่ชดาแหลมเปียบอยู่ในป่าใส่ชดาแหลมเปียบไอ้อย่างชดานี่คือกระจมนะบ้านเฮาว่ากระจมมันอยู่ในป่าปุ่นใส่กระจมยาวเหี้ยแหลมเปียบไอ้อย่างอยู่ในป่าใส่ชดาแหลมเปียบอะไรเอ่ยฮัลโหลนมัสการเจ้าที่ไหนหาสารปีเจ้าสารปีปุ่นสารปีเจ้าบ้านอย่างแน่บ้านสีโพธารามเจ้าไอ้หงาเจ้าฟังตุลุงตึงวันฟังตึงวันหงาเจ้าโทรว่าตันเวิร์ดแต่ก่อนตุลุงเป็นนอนไปกินปุ่นนะเจ้าตุลุงตาเขาตุลุงอย่างก็ที่สีโพเนี่ยเจ้าสีโพพระครูถาวรพระครูเนตรถาวรเจ้าพระครูเนตรเจ้าฮักกันอย่างพี่อย่างน้องนะสมัยเมื่อป้นานพลเหรอละเจ้าว่านานพลเป็นลุงเจ้าอย่างอันกะเจ้าเสียแล้วเนาะเก่งอย่างป้นานพลนะเจ้าทกกระโทตุลุงตันเปิดมันเตี้ยวกับบัดตีดว่ะจ้าป้นานพลนี่ลิงรับนะเนาะเจ้าจะได้ว่าเสียอย่าโวดเลยถ้าเสียดายแต่จ้าวันนี้ไปตอบปัญหาตามบัตรตันเนาะเจ้าก็จะไปเตียนเป็นผู้สูงอายุสัญจรเนี่ยไปช่วยเพื่อนเจ้าที่ไหนฮะที่วัดศรีดอนชัยท่ากว้างเจ้าไปปุ้นก่อนเจ้าเพิ่นสัญจรเจ้าไปช่วยเพื่อนมันได้อายุมาถึง60เจ้าผู้สูงอายุเพิ่นกับเพิ่นสัญจรเจ้าถึงจะไปช่วยเพื่อนเนี่ยสูงอายุสัญจรเจ้าเพิ่นนี่อย่างเนี่ยเพิ่นก็อู้กันเลี้ยงงั้นสุขภาพอย่างนี้แหละเจ้าสุขภาพเจ้าเจ้าไปช่วยเป็นหลายเตี้ยแล้วจ้ะดีละไปช่วยเพิ่นเถอะอยู่ได้สุขภาพแข็งแรงแม่นน่ะจะมีปัญหาเหมือนกันนะว่าให้ตอบได้เนาะจ้ะอะไรขึ้นต้นด้วยสอมาลงด้วยยอไปปะอาที่นาตามอจ้ะอะไรขึ้นต้นด้วยสอจ้ะลงมาลงด้วยยอลงด้วยยอไปปะอาไปปะอาที่นาตามอจ้ะที่นาตามอเจ้ายาวจ้ะเจ้า5 ตัวเป็นกรรมนี้ดีกะเพราะเป็นกรรมมาอย่างของเฮาบะเก่าเนี่ยอันกะประเทศบะเก่าเนี่ยขึ้นต้นด้วยสอลงด้วยมอยอยักษ์กะจ้ะลงด้วยยอไปปะอาที่นาตามอที่นาปามอเจ้า5 ตัว5 ตัว
ตะอีระเจ้า เจ้าน มัสการเจ้า เป็นหลานลุงนานพลฮัลโหลไผ่ตอบได้ตอบมาเนอะทุลุงก็ยังประจำเลยนะกำนี่นะตอบได้ตอบมาเนอะอยู่กลางป่าใส่ชะดาแหลมเปียบอย่างฮัลโหล ภาษาครับ นอครับตกลงโอเคครับเก่งแต่เอ้ยหน่อไม้อยู่กลางป่าใส่ชะดาแหลมเปียบมันแหลมโจโลขึ้นโดยสอลงโดยยอนี่ไผได้ตอบมาเนอะมันหลายกรรมตู้ลุงก็บอกแค่จำดีไผได้ตอบมาเนอะ0531210058ลูกใส่กางเกงเอาลูกใส่แกงใบแป้งไม้กวาดนี่ถามไปแล้วน้อเมื่อเป็นสาวขับแจพอแก่หลวมพกอย่างเมื่อเป็นสาวนี่กับแจพอแก่หลวมพกชลโอพอรอเรือกอไก่ฮัลโหลขอนมัสการเจ้าอย่างน้องพิมพ์เหรอน้องป๊อบเก่าบะขามแม่นก็บะขามถูกต้องแล้วเนอะเจ้ากูกำมือไว้3 เตื้อถูกถึง3 เตื้อตอนบ่ายเนาะเจ้านัดตอนบ่ายจะมาดำหัวดำเก้าตอนเย็นตะวันร้อนเนาะขี้เสียทีลูกขวายเว้ยเอาละเนาะถ้าจะบ่มีไผอู้ตัวละก้าถ้าอู้ก็อู้มาเนอะวันนี้วันเสาร์เลทเวลาเฮือแถมน้อยก็ได้ถ้ามีไผอู้ก็ขอเฮือท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกคนที่โทรมาก็ดีบ่ได้โทรมาก็ดีนักหนาป้าป้านพยายามฟังไปเรื่อยๆเนอะที่ตุลุงนำมาเสนอนี่บ่ได้ว่าคือไม่ยิงอย่างเดียวนะปอดใจก็มีอยู่นำมาเสนอคือบ่ได้คือหู้สึกตัวปนที่ว่าเนี่ยมนทินของไม่ยิงเนี่ยก็คือความชั่วต่างๆก็พยายามจะไปทำความชั่วด้วยกายด้วยปากด้วยใจและเฮาจะได้เป็นคนดีจะบ่มีมนทินบ่มีไผเล่าไผยายเฮาขออยู่ดีมีสุขผู้คนหิมากาขึ้นมีโชคมีลาภไปที่ไหนคือเปิ้นฮักเปิ้นหุมเป็นที่จ้างที่เปื้องของคนทั่วไปปนมมือขึ้นจะปั่นปอนให้ได้อยู่ดีมีสุขสัพปีติโยวัชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวะตนตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาธนสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง29 มีนาคมที่ผ่านมาสวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่น้องใจใสครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่5เดือนเมษายนนะครับพุทธศักราช2564นะครับก็เป็นเดือนที่4แล้วนะครับทุกท่านครับไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าเผลอแป๊บเดียวนะครับหมายความว่าดูเหมือนเพิ่งขึ้นปีใหม่มาไม่กี่วันนี้เองนะครับปรากฏว่าวันนี้เข้าเดือนที่4นะฮะของปีแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าวันเวลานั้นมันผ่านไปเร็วจริงๆนะครับมีคนกล่าวว่าเวลานี้ก็ดำเนินรายการโดยผมสมบัติสกุลพันธ์นะครับจากสาขาวิชาการพยาบาลจิตเวชและสุขภาพจิตคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็ได้รับความเมตตาจากทางสถานีนะครับจากท่านผู้อำนวยการสถานีนะครับพระครูสมวิสุวัฒน์นะครับด้วยความเมตตาจากท่านก็มีผังรายการว่างนะครับในช่วงวันจันทร์ประมาณ1ชั่วโมงก็คือ 9 โมงถึง 10 โมงนะครับผมเองก็กราบขอบคุณท่านในความเมตตานะแล้วก็ได้ถือโอกาสนี้นะมาเอาเรื่องราวนะครับที่เรียกว่าเป็นส่วนที่เราเองก็ผมเองก็ศึกษาหรือว่าสอนหนังสือในเรื่องเหล่านี้อยู่เนี่ยนะครับก็ถือโอกาสเอามาแบ่งปันนะครับเล่าสู่กันฟังนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าก็คงจะเป็นประโยชน์กับบุญผู้ฟังนะครับเก็บไปใคร่ครวญนะเก็บไปทบทวนเรื่องราวสาระต่างๆนะครับ
สำหรับวันนี้นั้นจะเราจะพูดกันถึงเรื่องราวสาระอะไรนั้นนะฮะก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับเหมือนที่เรียนให้ทราบตั้งแต่วันแรกๆว่าเราก็จะกำหนดหรือว่าเลือกประเด็นหรือว่าสาระนะฮะแต่ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาบอกเป็น agenda นะเป็น agenda ที่จะพูดคุยกันในแต่ละวันนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับขณะเดียวกันเราก็จะเปิดเพลงนะครับมีความบันเทิงแทรกบ้างนะครับเป็นการขั้นรายการเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะครับพูดอย่างเดียวก็อาจจะเบื่อนะครับแต่ว่าในครั้งต่อไปนั้นผมอาจจะไม่ได้พูดคนเดียวนะครับอาจจะมีเชิญแขกรับเชิญนะผู้รู้นะผู้ที่เกี่ยวข้องมาสนทนาปราศัยพูดคุยกันนะครับก็คงจะแล้วแต่ว่าแต่ละครั้งจะเป็นอย่างไรไปนะครับครับเดี๋ยวฟังเพลงสักเพลงหนึ่งนะครับเดี๋ยวสักครู่พบกับรายการเพลงเก่านะที่คิดว่าหลายคนเคยฟังแล้วก็ชอบเพลงนี้ด้วยนะครับผมเองก็ชอบมากนะครับเพราะว่าฟังแล้วก็มีเนื้อหาสาระนะครับที่ชวนคิดชวนมองนะชวนใคร่ครวญนะครับเป็นผลงานเพลงของคุณพงษ์เทพกระดลชำนาญนะครับก็เป็นรุ่นเก่านั่นแหละนะครับนะชื่อเพลงก็ตามเพลงนะครับขึ้นต้นด้วยคำว่าวันเวลานะวันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไปนะครับชื่อเพลงชื่อสั้นๆนะครับว่าวันเวลานะครับแน่นอนครับวันนี้นะผมเริ่มต้นด้วยเพลงนี้นั้นผมก็อยากจะกำหนดประเด็นหรือว่าสาระเรื่องราวที่จะพูดวันนี้ตั้งชื่อว่าเรื่องของวันเวลากันแล้วกันนะครับเรื่องของวันเวลานะครับครับก็แน่นอนนะครับเหมือนที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นว่าวันเวลานี้มันเร็วนักนะครับเผลอแป๊บเดียวนะเข้าสู่เดือนที่4ของปีแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนหลายท่านหลายคนนะอาจจะมีความตั้งใจนะครับมีการวางแผนว่าตั้งแต่เริ่มต้นปีใหม่นะครับว่าพอปี2564นั้นฉันจะทำอะไรบ้างนะที่ยังค้างอยู่หรือที่มีการวางแผนใหม่ที่จะทำนะครับนับวันมาเรื่อยๆนะครับผ่านมา3เดือนก็9โดยประมาณก็90วันนะครับตอนนี้เข้าสู่เดือนที่4นะฮะก็เกือบจะ100วันแล้วนะครับวันนี้วันที่5ใช่ไหมฮะก็โดยประมาณก็ประมาณ95วันนะครับลองกลับไปคิดนะลองกลับไปมองที่เราวางแผนไว้ที่เราตั้งใจไว้นั้นจะทำอะไรนะฮะได้ทำไปแล้วหรือยังนะฮะหรือได้ทำไปแล้วสักกี่มากน้อยนะครับไอ้ที่ไม่ได้ทำนั้นเป็นเพราะอะไรนะครับก็คงต้องมาดูนะครับว่าเรื่องของวันเวลานั้นนะฮะเหมือนที่พูดนะมันเร็วมากนะครับมันไม่รอนะฮะมันไม่หวนกลับไปเหมือนเดิมได้อีกนะครับเหมือนที่คุณอาเรียกว่าคุณอาแล้วกันนะฮะคุณอาพงษ์เทพก็ได้เพลงนะครับหลายท่านหลายคนนะคงชอบนะครับแน่นอนเสียงเพลงนั้นก็ต้องมาจากเรื่องราวของชีวิตคนนั่นแหละนะครับผู้ประพันธ์เพลงท่านก็ร้อยเรียงก็รังสรรค์นะฮะเป็นร้อยกรองครับใส่ท่วงทำนองเข้าไปนะก็มีความไพเราะนะครับเช่นเดียวกับเพลงนี้นะครับถ้าดูตามเนื้อเพลงเนี่ยก็น่าคิดนะครับท่านก็พูดไว้นะหลายอย่างนะครับว่าวันเวลามันก็หมุนเปลี่ยนไปนะครับตามเวลาบางทีก็บางเวลาที่ผ่านมาก็มีความรู้สึกเปลี่ยวเหงานะครับในเวลาเหงาเปลี่ยวกระมนนะครับเอาความฝันของฉันต่อเติมนะบางเวลาได้มาช่วยเสริมสารเป็นความสดใสไม่มากมายแค่ให้มีนะฮะก็แน่นอนครับเนื้อหาเพลงนี้ก็ฟังแล้วก็กินใจนะครับมีความหวังเป็นธาตุสร้างธรรมมีความช้ำเป็นกำลังใจนะเอาความจริงที่แตกสลายใส่เบ้าหลอมรวมเป็นพลังแน่นอนนะครับเวลามีความไม่สบายใจนะมีความรู้สึกเปล่าเปลี่ยวนะครับแน่นอนก็ต้องอยากจะมีใครสักคนหนึ่งแล้วอยากจะมีตัวเราเองด้วยนะครับให้กำลังใจเรานะครับเพื่อให้สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปนะอย่างมีความทุกข์น้อยหรือมีความสุขมากกว่าความทุกข์นะครับครับเรื่องของวันเวลานี่นะครับเป็นอะไรที่หลายคนอาจจะบางทีคนเราเองก็ไม่ได้เรียกว่าอะไรไม่ได้พิจารณานะไม่ได้ถามตัวเองว่าตอนนี้นั้นนะฮะหลายคนเหมือนผมเองเนี่ยบางทีก็คุยกับเพื่อนๆว่าเผลอแป๊บเดียวเนี่ยเราก็อีกไม่กี่ปีก็จะเกษียณอายุราชการแล้วนะครับก็ 2-3 ปีนะครับเพื่อนรุ่นเดียวกันที่บางทีก็เกิดคนละพศนะบางคนเรียนเร็วบางคนเรียนช้านะครับอย่างผมเองเนี่ยก็มีเพื่อนส่วนใหญ่เพื่อนจำนวนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
เกินครึ่งเนี่ยก็อายุน้อยกว่าเราเพราะว่าเขาเรียนเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นการเกษียณอายุราชการหรือเกษียณการทำงานก็จะเราก็จะไปก่อนเขานะฮะเราก็จะเกษียณก่อนเขานะเขาก็จะต้องอยู่บางคนอยู่หลังเราอีกตั้ง2 ปีนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับในช่วงอายุการทำงานที่ผ่านมาก็หลากหลายนะครับบางคนก็ทำอาชีพรับราชการบ้างนะครับบางคนก็เป็นพ่อค้านะมีกิจการส่วนตัวนะครับหรือบางคนก็เรียกว่าทำอะไรที่โลดโผนนะ ก็ไม่ค่อยอยู่กับที่นะฮะก็ไปเปลี่ยนงานเยอะนะเปลี่ยนงานแล้วก็ย้ายที่ทำงานเยอะเลยนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรานับเอาส่วนใหญ่ก็จะจบมหาวิทยาลัยก็ประมาณสักอายุ22นะครับ22 23บางคนก็24ก็มีบ้างนะครับถ้านับเอานะฮะตอนนี้นั้นนะฮะใกล้จะ60นะฮะพูดซะว่าสมมติบางคนอายุสัก54นะฮะ54ลบ24ก็30 ปีนะทำงานมา30 ปีนี่ไม่ธรรมดานะครับเนาะก็ผ่านพบนะฮะเจออะไรมามากมายนะครับมีทั้งเรื่องของถ้าจะมองในเชิงของความสำเร็จความไม่สำเร็จนะก็มีทั้งสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะครับหรือถ้ามองในเชิงของความสุขความทุกข์ในการทำงานก็แน่นอนนะก็มีความเครียดมีความถูกบีบคั้นนะในสภาพการต่างๆในการทำงานนะครับหรือบางครั้งบางคราวหรือบางท่านก็สบายๆบอกชิวๆนะทำงานแบบสบายๆเนื่องจากว่าลักษณะงานอาจจะไม่ทำให้ต้องถูกบีบคั้นนะครับทำงานอยู่กับเครื่องคอมพิวเตอร์นะฮะไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับผู้คนมากมายนักนะครับก็สิ่งเร้าที่จะทำให้เกิดความเครียดที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจก็มีน้อยกว่านะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นงานลักษณะไหนนั้นเนื่องจากว่าเราต้องเรียกว่ามีความรับผิดชอบนะมีเป้าหมายในการทำงานนะครับยิ่งยุคนี้สมัยนี้เนี่ยมีเรื่องของเวลามีเรื่องของผลลัพธ์หรือว่ามีเรื่องของผลิตผลเรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็อาจจะทำให้มีการบีบคั้นมีการเร่งเร้ากับคนทำงานได้อยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับคราวนี้เราจะทำยังไงล่ะครับที่จะให้เราเรียกว่าใช้เวลาที่ผ่านมาแล้วก็เวลาที่เหลืออยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะถ้ามองในเรื่องของงานแน่นอนนะครับก็คงจะต้องถ้าจะใช้ภาษาฝรั่งหน่อยว่าคงต้องให้มัน happy working นะฮะ happy working นะครับก็คือทำงานอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าเป็น happy life นะครับก็คือดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขนะครับเราจะเป็นเช่นนั้นได้อย่างไรนะเราจะทำงานอย่างมีความสุขหรือดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขได้อย่างไรนั้นเป็นเรื่องที่โอ้โหนะวันก่อนวันจันทร์ที่ผ่านมานะเราก็พูดในเรื่องเหล่านี้นะครับในเรื่องของความสุขความทุกข์ใช่ไหมครับในการทำงานนะครับผมเองเมื่อ 2-3 วันก่อนนะก่อนจะออกรายการวันนี้ก็ทางคณะพยาบาลมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้เชิญผมนะไปพูดให้กับนักศึกษาพยาบาลที่จะขึ้นฝึกปฏิบัติในช่วงซัมเมอร์นี่นะครับก็เป็นเด็กปี2จะขึ้นปี3นะครับตั้งหัวข้อใช่แบบฟังแล้วไม่รู้เด็กเขาจะคิดยังไงแต่ว่าก็จริงๆเป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะหัวข้อชื่อว่าทำอย่างไรให้ใจเป็นสุขนะฮะเป็นอะไรที่นะครับเป็นโจทย์หรือเป็นหัวข้อที่ท้าทายมากนะครับเป็นหัวข้อที่ใหญ่โตนะฮะผมก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าไปพูดคุยนะครับก็ใช้กิจกรรมนำนะครับการพูดคุยการบรรยายในห้องสำหรับเด็กยุคนี้สมัยนี้นั้นบรรยายอย่างเดียวคงลำบากนะฮะก็ใช้กิจกรรมใช้สื่อใช้อะไรหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวสักครู่ในช่วงหลังๆอาจจะมีประเด็นสาระที่ไปพูดคุยวันนั้นมาแลกเปลี่ยนกับคุณฟังที่นี่นะครับครับวันนี้ประเด็นเราเรื่องของวันเวลานะครับเราก็คงจะพูดเรื่องนี้เยอะหน่อยนะครับว่าที่ผ่านมานั้นนะในอดีตหลายคนก็มีวันเวลาที่หวานชื่นนะครับมีวันเวลาที่เรียกว่าอยากจะหวนกลับไปสู่ในช่วงวันเวลานั้นนะครับเพราะว่าเป็นช่วงของความสุขนะครับเป็นช่วงของตัวเราเองนั้นเรียกว่ามีความรื่นรมนะครับพบเจอกับหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เรานั้นมีความสบายมีความสุขนะครับอยากกลับไปอีกนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าเป็นนับเป็นวัยเนี่ยก็คงจะเป็นวัยรุ่นนะฮะวัยที่มีความสุขกับเพื่อนๆนะครับอาจจะเป็นช่วงมัธยมปลายนะครับหรือเป็นช่วงแม้แต่ช่วงมหาวิทยาลัยก็ด้วยนะครับหลายคนบอก
ช่วงมัธยมปลายนี่เครียดนะฮะจะต้องเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะแต่บางคนก็ไม่เครียดนะครับนะฮะก็หรือบางครั้งเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่พอจบชั้นม.6 นะฮะช่วงชั้นสูงสุดของมัธยมเนี่ยก็ส่วนใหญ่ทุกโรงเรียนหรือทุกรุ่นก็จะมีการเรียกว่ามีจัดกิจกรรมนะฮะเป็นการอำลานะฮะเป็นการเลี้ยงส่งกันนะฮะหลายคนพอจบแล้วก็แยกย้ายกันไปเรียนในแต่ละสถาบันการศึกษานะครับบางคนก็เข้ามหาวิทยาลัยบางคนก็บอกไม่เรียนละนะฮะจะไปดูแลกิจการของพ่อแม่ที่บ้านหรืออะไรเหล่านี้นะฮะก็แตกต่างหลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานั้นหรือณเวลานั้นที่มีกิจกรรมก็มีความสุขนะครับมีความรู้สึกผูกพันกับเพื่อนๆนะครับมีความหวานชื่นนะมีความรื่นรมนะอยากจะกลับไปในช่วงหวานๆที่ยังหวานอยู่นะฮะทั้งบางคนอาจจะหวานในเรื่องของความรักนะมีรักแรกมีความผูกพันกับเพื่อนกับเพศตรงกันข้ามอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของวันเวลานั้นพูดกันแล้วก็มีหลายแง่หลายมุมที่จะพูดนะครับครับช่วงนี้นะครับพักเสียงผู้พูดนะฮะฟังเพลงอีกสักเพลงหนึ่งเดี๋ยวกลับมาพบกับผมในช่วงต่อไปกับรายการเพื่อสุขภาพใจกับผมสมบัติสกุลพันธ์นะครับวันวานยังหวานอยู่ก็ผมจำได้ว่าเพลงนี้ก็ตั้งแต่โน้นนะผมก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะหลายท่านก็คงจะจำได้ใช่ไหมครับมีหลายเวอร์ชันนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชันของคุณต้อมเรนโบว์นะครับก็มีความไพเราะไปอีกแบบหนึ่งนะครับนี่นะฮะก็เป็นเรื่องของวันเวลาใช่ไหมครับวันวานที่ผ่านมานะฮะแต่ละคนนั้นก็มีเรียกว่ามีทั้งความประทับใจนะครับมีความหวานเหมือนที่พูดนะครับหรือบางช่วงเวลาก็มีความขมขื่นนะมีความทุกข์ใจนะครับแน่นอนนะครับความทุกข์ใจความขมขื่นนั้นทุกคนคงไม่อยากจะกลับไปนะครับแต่ถ้าเป็นความหวานซึ้งนะฮะความละมุนละม่อมหรือความรักความรู้สึกดีๆนั้นก็อยากจะกลับไปสัมผัสกับความรู้สึกดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งหรืออีกหลายๆครั้งก็ได้นะครับก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับนะเหมือนที่พูดกันในครั้งก่อนว่ามนุษย์นั้นรักสุขเกลียดทุกข์นะครับสิ่งไหนที่เป็นความสุขที่เป็นความสบายใจก็อยากให้มีอยากให้เป็นหรือถ้าเป็นสิ่งที่เหตุการณ์ที่ผ่านมาก็อยากจะกลับไปเหมือนเดิมอีกอย่างนี้เป็นต้นนะครับเช่นเดียวกันกับเรื่องของความรักนะครับความรักของคนเราก็คงไม่เชิงเป็นเฉพาะความรักหนุ่มสาวนะครับความรักของคนสองคนนั้นเนี่ยนะฮะก็เป็นความรู้สึกที่ดีนะเป็นสิ่งที่ดีหลายคนก็อยากจะกลับไปมีเหมือนเดิมนะครับถ้าหากว่าในปัจจุบันนั้นความรักนั้นอาจจะจางไปหรือในบางรายก็จะกลายเป็นความขมขื่นเป็นความเศร้าใจเนื่องจากว่าอาจจะมีประเด็นมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะรักษาความรู้สึกดังกล่าวไว้ได้นะครับก็อยากจะกลับไปเหมือนเดิมนะครับจริงๆถ้าพูดถึงเรื่องเหล่านี้นั้นก็จะมีแน่นอนนะผมเชื่อว่าทุกคนมีประสบการณ์นะครับถ้าเราเข้าไปดูในเว็บไซต์เข้าไปดูในหลายๆแหล่งข้อมูลเนี่ยก็จะมีคนรังสรรค์ถ่ายทอดความรู้ความรู้สึกแบ่งปันนะฮะเขียนร้อยเรียงเป็นคำกลอนนะฮะมากมายนะครับผมลองเข้าไปดูในเว็บไซต์เนี่ยของก็คีย์เข้าไปธรรมดานะครับก็ออกมาเพียบเลยนะอย่างคนนี้ท่านก็เขียนไว้นะฮะก็อาจจะความสัมผัสอาจจะพอใช้ได้แต่ว่าดูแล้วมันก็เป็นการบ่งบอกถึงความรู้สึกที่เขาอยากจะบอกกล่าวนะครับเขาบอกว่าเมื่อคืนวันนะเปลี่ยนผันใจนั้นเปลี่ยนเมื่อวันเวียนวกวนให้หม่นหมองเมื่อวันนี้น้ำตาต้องไหลนองเมื่อวันก่อนเราสองครองคู่กันก็พร่ำพรรณนานะฮะเมื่อวันนี้ลืมตาตื่นจากหลับไหลเมื่อวันนี้มองออกไปต่างจากฝันเมื่อวันนี้เราห่างไกลขอบฟ้ากั้นเมื่อวันนั้นฉันคงเศร้าเหงาเดียวดายก็มีความรู้สึกเหมือนที่ว่านี่นะครับรังสรรค์ออกมานะเขียนเป็นคำกลอนที่ก็บ่งบอกถึงความรู้สึกนะครับอีกท่านหนึ่งก็บอกภาพวันวานหวานซึ้งยังตรึงใจภาพวันเก่าผ่านไปใจหวยหาภาพวันนี้ปวดร้าวทรมาภาพวันหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรกันเนาะก็พูดถึงทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตนะฮะเนาะก็แน่นอนนะครับจะเป็นเช่นไรนะที่จริงความปรารถนาความต้องการทุกคนก็คงอยากจะให้มันเป็นภาพที่หวานซึ้งภาพที่ตรึงใจนะฮะภาพที่
มีความสุขนะครับจะเป็นเช่นไรนั้นใครกันที่จะเป็นผู้กำหนดหลายท่านคงจะตอบได้นะครับวันก่อนเราก็พูดแน่นอนนะครับผู้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างนะกำหนดพฤติกรรมกำหนดการกระทำของเรานั้นนะซึ่งแน่นอนมันก็จะส่งผลถึงความสุขความทุกข์ของเราเองนะครับผู้นั้นก็คือตัวเราเองใช่ไหมครับนะฮะหลายครั้งผมก็พูดคำนี้อยู่บ่อยบอกว่าผู้บงการตัวเราคือความคิดนะผู้บงการชีวิตคือตัวเราแน่นอนนะครับเราจะพูดอะไรเราจะทำอะไรผู้บงการก็คือความคิดของเรานะครับและแน่นอนผู้ที่ทำให้เรานั้นมีความสุขหรือมีความทุกข์หรือมีกำลังใจหรือไม่มีกำลังใจนั้นไม่ใช่ใครอื่นนะครับก็คือตัวเรานี่แหละนะครับเพราะว่าเรานั้นเป็นผู้ที่จะกำหนดเป็นผู้ที่จะทำที่จะพูดที่จะทำที่จะไม่ทำก็อยู่ที่เรานะครับแท้จริงแล้วนั้นหลายคนบอกที่ฉันทำเพราะว่าคนอื่นบังคับให้ทำหรือเพราะว่าถูกแรงกระตุ้นถูกบีบคั้นถูกอะไรก็ตามเป็นเหตุผลของเขาที่พูดแต่จริงๆแล้วนั้นเนี่ยคนที่จะทำลงมือกระทำนั้นที่จะสั่งการเป็นคนสุดท้ายก็คือตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างหลายเรื่องหลายราวที่อาจจะมีการบอกให้ทำนะหรือว่ากระตุ้นให้ทำหรือจูงใจให้ทำถ้าเกิดเราเรียกว่าคิดทบทวนท่วนทีด้วยปัญญาใช้เรียกว่าอะไรใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์ใช้ปัญญาของเรานั้นใคร่ครวญให้ท่วนทีเนี่ยเราก็มันไม่เหมาะที่จะทำเราก็ไม่ทำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่เรานะครับเหมือนที่ผมเองก็ทำงานกับคนไข้นะมีคนไข้กลุ่มหนึ่งก็คือคนไข้ที่ตอนนี้ก็คงไม่ใช่แค่ระดับประเทศเป็นปัญหาสังคมโลกด้วยก็คือเรื่องของสุรายาเสพติดนะครับถ้าพูดถึงเรื่องสุราเนี่ยก็เป็นปัญหามากครับคนไข้หลายคนบอกมาโรงพยาบาลรักษาบำบัดแล้วก็โอเคละช่วงนี้ก็สามารถจุดได้กลับไปบ้านไม่เท่าไหร่กลับมาอีกแล้วนะครับก็ถามว่าทำไมล่ะครับเขาก็โน่นนะฮะไปโทษเพื่อนนะก็เพื่อนผมนั่นแหละมันบังคับให้ผมดื่มอีกนะฮะหรือโน่นนี่นั่นเพราะว่ามีงานเลี้ยงเพราะอะไรอีกหลายอย่างนะครับจริงๆแล้วนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งแต่ว่าท้ายที่สุดนั้นมันก็อยู่ที่ตัวเราใช่ไหมครับแล้วใครหลายคนก็ดีนะครับผมรู้แล้วแหละครับนะครับที่ผมกลับไปดื่มไม่ใช่ใครหรอกก็เพราะผมนี่เองก็เพราะใจผมเองนะบอกใจมันสั่งก็ชื่นชมว่าใช่แล้วคุณพูดถูกนะครับแล้วทำยังไงจะให้ใจไม่สั่งล่ะครับหรือให้สั่งไปอย่างอื่นได้ไหมนะฮะก็พูดกันยาวเลยนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาที่เก่าจะไปไกลนะก็คือเราพูดถึงเรื่องของวันเวลาใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นการพร่ำพรรณนาถึงวันวานนะครับวันวานยังหวานอยู่เนี่ยนะครับเหมือนเพลงของคุณต้อมนะที่เปิดไปเนี่ยก็คืออยากจะหวนกลับไปอายุจะ60นะนึกย้อนไปเมื่ออายุ20กว่าก็30กว่าปีนะมันไกลมากแต่ว่าความทรงจำยังอยู่นะครับหลายคนนะแน่นอนนะฮะเขาบอกว่าความทรงจำหรือว่าสิ่งที่เราอยู่ในความจำเนี่ยนะฮะมันมี2ส่วนนะมันมี2เรื่องที่มันมักจะจำมันจะไม่ลืมก็คืออันที่1ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาบอก good impression ก็คือความรู้สึกดีๆนะครับเหมือนที่พูดเหมือนเพลงนี่นะครับนะหรืออีกอันหนึ่งก็คือ bad impression นะความรู้สึกไม่ดีก็จำนะฮะเช่นเคยถูกกระทำอะไรบางอย่างที่มันโหดร้ายนะในวัยเด็กในวัยรุ่นเนี่ยนะครับมันจำไปจนตายเลยนะครับเนาะหรือเช่นเดียวกันในเรื่องของความรู้สึกดีๆความรักความอบอุ่นที่ได้รับที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จำเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันวานที่หวานอยู่เนี่ยก็คงอยากจะกลับไปแต่ที่ไม่หวานคงไม่อยากกลับไปนะครับแน่นอนนะครับพอมันมีความไม่หวานมันมีความถ้าพูดถึงเพลงเนี่ยหลายเพลงที่แล้วก็กลอนตะกี้เนี่ยมันเป็นความเศร้ามันเป็นความต้องพลัดพรากจากบุคคลที่รักนะแฟนเราหรือไม่อาจจะไม่ใช่แฟนแต่เป็นคนที่เคารพรักกันเนี่ยพอต้องจากกันไปคนละที่หรืออาจจะจากกันโดยที่อาจจะไม่มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกเนี่ยก็จะเป็นความรู้สึกที่มันก็แน่นอนเป็นความทุกข์นะครับเนาะอาจจะเรียกว่าเป็นความรู้สึกกำลังใจมันตกนะครับมันเป็นอะไรที่ต้องการที่จะมีคนมาซัพพอร์ตมีคนมาเสริมสร้างกำลังใจนะครับแน่นอนเป็นธรรมดานะครับมนุษย์เรานั้นพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมีความทุกข์มีความไม่สบายใจพยายามที่จะจัดการด้วยตัวเองแล้วแต่ว่ามันก็ทำได้ยังไม่พอนะก็คงต้องการตัวช่วยนะต้องการกำลังใจต้องการคนอื่นเข้ามาค้ำจุนเข้ามาช่วยเหลือนะครับเป็นธรรมดานะครับเพราะฉะนั้น
ถ้าเรามองในส่วนของที่ในแง่ของศิลปินในแง่ของเพลงทั้งหลายทั้งหมดนั้นก็จะมีเพลงในแนวนี้นะครับเป็นการให้กำลังใจนะเป็นการบอกถึงว่าแล้วจะทำยังไงถ้าเกิดมีความทุกข์นะครับมีความไม่สบายใจนะก็อาจจะยื่นข้อเสนอหรือว่ายื่นความรู้สึกดีๆนะฮะที่จะให้คนที่มีความทุกข์ที่มีความเศร้าใจนั้นเกิดกำลังใจนะครับหลายคนในอดีตที่ผ่านมานะพบปะกับหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับเนาะก็ด้วยตัวเขาอาจจะมีความแข็งแกร่งนะมีการพัฒนาจิตใจที่ดีนะก็เสริมสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะนอกจากนี้นั้นก็ยังแบ่งปันกำลังใจให้คนอื่นด้วยนะครับก็จะมีเพลงแนวนี้เยอะนะครับผมจะหาเพลงแนวนี้ให้สักเพลงหนึ่งนะครับเดี๋ยวเปิดให้ท่านฟังนะครับอาจจะเป็นเพลงเก่าเนาะแต่ว่าเนื้อหาสาระก็น่าฟังนะครับชื่อตรงเลยนะครับนะเป็นเพลงผลงานของวงโฮปนะครับชื่อเพลงว่ากำลังใจนะครับตรงเลยนะครับลองฟังอีกสักเพลงนะครับเป็นผลงานเพลงเก่าๆนะครับของวงโฮปนะครับชื่อว่ากำลังใจนะครับเป็นผมเชื่อว่าหลายคนเคยฟังแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นเพลงที่อาจจะเรียกว่าเป็นเพลงอมตะก็ว่าได้นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะวัยไหนเนี่ยฟังแล้วก็เกิดกำลังใจนะครับแน่นอนนะในยามที่เราท้อแท้ในยามที่เราอาจจะพบเจอกับอุปสรรคนะหรือความยากลำบากในการทำงานในการดำเนินชีวิตนะหรือส่วนสำคัญอันหนึ่งก็คือในเรื่องของความเรียกว่าความไม่สำเร็จนะไม่พึงประสงค์ไม่ได้ตามประสงค์ในเรื่องของความรักเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าเป็นสิ่งเร้าเป็นสิ่งที่ทำให้เรานะมีความทุกข์ได้เยอะได้บ่อยนะครับผมเองนั้นทำงานอยู่ผมเป็นอีกอันหนึ่งก็คือผมเป็นผู้อำนวยการของสมาคมสมาริตันนะเชียงใหม่นะครับก็คือเป็นองค์กรที่ให้การช่วยเหลือผู้ทุกข์นะครับก็คือบริการหลักก็คือการให้การปรึกษาทางโทรศัพท์ก็คือท่านสามารถโทรไปนะพูดคุยนะท่านที่มีความไม่สบายใจนะมีความทุกข์นะก็ต้องการจะระบายทุกข์หรือต้องการกำลังใจท่านก็สามารถโทรไปได้นะครับที่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เบอร์แล้วกันนะ053นะครับ225 977และมีความรู้สึกแย่มีความรู้สึกไม่สบายใจนะครับหรือมีความรู้สึกท้อแท้เนี่ยนะครับแน่นอนนะครับณช่วงเวลานั้นนะก็ถ้ามีใครสักคนหนึ่งนะครับที่เข้าใจเรานะครับที่เข้าใจในความรู้สึกของเรานะครับมาบางทีไม่ต้องทำอะไรมากแค่อยู่เป็นเพื่อนหรือพูดแค่ประโยคเดียวว่าฉันเข้าใจเธอนะหรือถ้าเป็นเพื่อนกันซีๆหน่อยก็กูเข้าใจมึงนะผู้ชายก็พูดกันแบบนี้นะครับตรงไปตรงมากูรู้นะกูเข้าใจมึงนะเนี่ยก็พูดแค่ประโยคเดียวนี่ก็รู้สึกดีนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมากไปกว่านั้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็อยู่เป็นเพื่อนนะครับหรือมีอะไรที่จะช่วยได้ก็ช่วยตามที่ช่วยได้เนี่ยก็ถือว่าทำให้เขานั้นรู้สึกมีกำลังใจนะครับมีพลังนะครับทั้งพลังใจแล้วก็พลังกายและที่สำคัญก็คือพลังปัญญาในการที่จะคิดทบทวนนะฮะหาหนทางในการที่จะจัดการหรือแก้ไขความยุ่งยากหรือปัญหานั้นได้นะครับก็จะทำให้เขานั้นสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมานะครับครับดูเวลาแล้วตอนนี้โอ้โหนะฮะผ่านมา40กว่านาทีนะครับคุณกำลังอยู่กับรายการเพื่อสุขภาพใจนะครับซึ่งดำเนินรายการโดยผมสมบัติสกุลพันธ์นะครับจากสาขาวิชาการพยาบาลจิตเวชและสุขภาพจิตคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับออกอากาศที่สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคลื่น FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์วัดฝายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับเราพบกันทุกวันจันทร์นะครับเวลาก็ประมาณ 9 โมงถึง 10 โมงนะครับเวลา60 นาทีนะครับก็ผมเองก็จะพยายามใช้เวลาที่ได้รับความเมตตาจากทางสถานี60 นาทีนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับนำเอาสาระเรื่องราวมาพูดคุยนะครับอาจจะเป็นบางวันเหมือนวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นรายการสดนะครับบันทึกเทปมาแต่ว่าวันอื่นๆเนี่ยจะพยายามจัดเป็นรายการสดแล้วก็จะเป็นการใช้ออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆเข้ามาช่วยเพื่อให้มีการเป็นการสื่อสารแบบ2ทางก็คือผู้ฟังอาจจะมีส่วนร่วมได้ด้วยนะครับจะมีการ
เสนอความเห็นหรือตั้งคำถามมานะก็คงต้องรอโอกาสต่อๆไปนะครับในวันนี้ก็ยังเป็นการสื่อสารทางเดียวอยู่นะก็คือส่งเสียงอย่างเดียวผ่านคลื่นวิทยุนะครับก็คงจะทำพยายามที่จะปรับปรุงแล้วก็ทำให้มันได้ประโยชน์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับครับวันนี้เราพูดกันถึงเรื่องของประเด็นก็คือเรื่องของวันเวลานะครับเวลาและวารีไม่เคยที่จะคอยใครเหมือนที่ว่านะครับผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะฮะไม่สามารถหวนกลับไปเหมือนเดิมได้นะครับยกเว้นว่าจะทำใหม่นะนี่ก็ยังทำได้อยู่นะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่เนี่ยเอา1 มกราต้นไปฉันจะทำนั่นนี่นั่นแต่ว่าผ่านมาแล้วเกือบ100 วันก็ยังไม่ได้ทำนะครับจะกลับไปทำในวันที่2ที่1 มกราไม่ได้ละแต่ทำวันที่6วันนี้วันที่5 เมษาหรือ6 7 8ไปข้างหน้ายังทำได้อยู่นะครับนั่นหมายความว่าเรายังมีโอกาสที่จะทำสิ่งดีๆที่เรายังไม่ได้ทำนะครับเรายังมีเวลานะเรายังสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อาจจะทำมาแล้วอาจจะยังไม่เข้าท่าเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะทำต่อไปนะเพื่อให้เกิดประโยชน์แน่นอนประโยชน์กับเราเองประโยชน์กับผู้อื่นนะครับประโยชน์กับสังคมนะฮะที่กว้างขึ้นไปนะครับเหล่านี้มันเป็นอะไรที่เรียกว่าสิ่งที่ผ่านมาแต่ละคนนั้นเนี่ยก็แน่นอนเหมือนที่พูดพบปะกับสิ่งต่างๆหลากหลายมากมายนะครับทำให้ทั้งมีความรู้สึกแย่มีความรู้สึกท้อแท้นะฮะบางครั้งก็มีความรู้สึกที่มีกำลังใจขึ้นมาบ้างนะจากการได้รับคำชมนะการรู้สึกว่าเราทำอะไรไปแล้วคนอื่นก็เห็นประโยชน์ตรงนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราทำแล้วหวังที่จะมีคำชมหวังที่จะมีคนประกาศเรียกว่ายกย่องอะไรเงี้ยถ้าเกิดไม่มีเนี่ยไม่เกิดสิ่งนั้นเราก็จะไม่มีความสุขนะเพราะฉะนั้นเราทำก็คือทำด้วยใจนะฮะทำโดยที่ว่ามีผู้เหมือนที่พูดตะกี้เนี่ยมีพอเข้าไปในเว็บไซต์เข้าไปในมีเดียต่างๆก็จะมีคนพยายามเขียนคำกลอนเขียนคำคมในการที่จะให้คนอ่านหรือคนฟังมีความรู้สึกมีกำลังใจนะครับก็เนี่ยมีตัวอย่างหลายอันขออนุญาตอ่านนะฮะในหลายท่านคงจะคุ้นชินกับบทกลอนนี้ไม่รู้ใครแต่งนะฮะเนี่ยก็เขาบอกว่ามีเม็ดทรายนับไม่ถ้วนจำนวนทรายนะคนทั้งหลายนับไม่ถ้วนในคุณค่าทรายจะแกร่งก็เพราะผ่านการเวลาคนจะกล้าก็เพราะผ่านความอดทนนะครับการเวลาที่ผ่านมานั้นหลายคนถ้าพบเจอกับอุปสรรคพบเจอกับปัญหาพบเจอกับความยุ่งยากมากมายแล้วสามารถผ่านพ้นไปได้นะครับก็จะทำให้คนคนนั้นมีความแกร่งนะมีความอดทนนะครับเรียกว่าเจอปัญหาเจอความลำบากในโอกาสต่อไปแน่นอนฮะสามารถที่จะเผชิญสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้อย่างสบายนะครับนี่เป็นหลักตรรกะทั่วๆไปนะครับหลายท่านคงจะเห็นด้วยใช่ไหมครับว่าเหมือนที่ผมเคยพูดผมเคยทำรายการอยู่หลายครั้งหลายปีก่อนมีคนโทรมาถามนะในเรื่องของทำนองนี้นะครับผมว่าคนเราเนี่ยนะแน่นอนจากประสบการณ์ตรงหรือจากการพูดคุยกับผู้คนเนี่ยยืนยันได้เลยว่าใครก็ตามที่เคยผ่านกับอุปสรรคหรือผ่านเหตุการณ์ร้ายในชีวิตยิ่งถึงขั้นว่าเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเนี่ยนะครับนะแล้วก็ผ่านมาได้เนี่ยคนนั้นจะแกร่งมากๆนะครับไม่ทราบว่าท่านเห็นด้วยหรือเปล่านะครับหลายคนไปพูดคุยด้วยหรือไปอ่านประวัติหรือไปบางคนเขียนเป็นตำราเป็นหนังสือนะก็สื่อสารน้องนี้เลยว่านะที่เขาเป็นได้ที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้นะมีความแกร่งมีการพัฒนาในหลายๆด้านมีความสำเร็จในชีวิตเนี่ยเพราะว่าเขาผ่านอะไรมาเยอะนะครับหลายคนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดนะฮะก็คือรอดตายบุดหวิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับสุดท้ายเขาก็แกร่งมากนะครับนี่ก็เป็นบทกลอนนี้ก็เป็นบทกลอนที่เป็นการสื่อสารเป็นการเรียกว่าเชื่อตามนั้นนะครับว่าโอเคนะครับมีเม็ดทรายนับไม่ถ้วนจำนวนทรายคนทั้งหลายนับไม่ถ้วนในคุณค่าทรายจะแกร่งก็เพราะผ่านการเวลาคนจะกล้าก็เพราะผ่านความอดทนนะครับก็ตรงไปตรงมานะครับครับเหลือเวลาอีกประมาณ10 นาทีนะครับผมจะคงจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องของการเวลาเราคุยกันเรื่องของการเวลาที่ผ่านมาที่ผ่านไปของแต่ละคนนะมีความสุขความทุกข์มีความหวาน
มีความขม มีหลายอารมณ์ความรู้สึกที่ผ่านมานะครับถ้าเป็นความรู้สึกที่หวานเป็นเหตุการณ์ที่พึงพอใจก็อยากจะหวนกลับไปนะครับสู่เหตุการณ์นั้นสู่ความรู้สึกนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องราวเป็นเหตุการณ์ที่มันกระทบจิตใจทำให้เกิดความทุกข์แน่นอนก็ไม่อยากจะกลับไปและก็ไม่อยากจะให้มันเกิดอีกในอนาคตนะก็เป็นธรรมดาของคนนะครับเหมือนที่พูดทุกคนปรารถนาความสุขไม่ปรารถนาความทุกข์นะหรือรักสุขเกลียดทุกข์นะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับถ้าหากว่ามีความทุกข์มีความท้อแท้นั้นคนเราก็ต้องการกำลังใจนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมจะพูดต่อแล้วผมจะปิดท้ายรายการโดยการเปิดเพลงที่เกี่ยวข้องก็คือมนุษย์นั้นคนเรานั้นจะสามารถเรียกว่าใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความทุกข์อย่างมีความสุขแล้วก็อย่างสามารถจะพบกับความสำเร็จในชีวิตนั้นมนุษย์เราจะต้องมีความหวังครับเราต้องมีความหวังนะแม้ว่าในอดีตที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับหรือปัจจุบันก็ยังมองไม่เห็นทางเท่าไหร่นะแต่ถ้าหากว่าเรานั้นยังมีความหวังยังมีความตั้งใจนะที่จะทำในสิ่งที่เราคาดหวังที่เราวางแผนไว้นะในเวลาในอนาคตนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปถึงดวงดาวได้นะครับเพราะฉะนั้นความหวังเป็นอะไรที่เรียกว่ามีเป็นตัวและเป็นถ้าพูดเป็นภาษาวิชาการนะครับเป็นปัจจัยส่งเสริมนะครับหรือเป็นปัจจัยปกป้องความทุกข์เป็นการส่งเสริมความสุขความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้นะครับความหวังเป็นอะไรที่หลายคนก็คงไม่ต้องนิยามครับว่ามันคืออะไรนะครับถ้าเรายังมีความหวังเราก็จะยังมีพลังที่จะทำต่อนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหมดหวังหรือสิ้นหวังแน่นอนพลังหายหมดนะครับสุดท้ายนั้นอาจจะถึงขั้นรู้สึกท้อแท้รู้สึกเรียกว่าขาดซึ่งกำลังใจขาดซึ่งความหวังนะไม่อยากจะเดินหน้าต่อถึงขั้นสุดท้ายบางคนถึงขั้นไม่อยากจะใช้ชีวิตต่ออย่างนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นความหวังเป็นอะไรที่มีประโยชน์นะครับมีคุณูปการมากนะครับมีผู้รู้กล่าวไว้บอกว่าขอให้คนเรานั้นจงปลูกความหวังนะปลูกความหวังฝังใจให้แน่วแน่วันนี้แพ้พรุ่งนี้สู้มิรู้หนีอุปสรรคขวางหน้าประดามีมิวายที่ปัญญาจะฝ่าฟันนะครับแน่นอนเราต้องใช้ปัญญานะใช้ในการที่จะใคร่ครวญพิจารณาสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นนะอย่างเรียกว่ามีเหตุมีผลนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะทำไมถึงไม่สำเร็จเป็นเพราะอะไรนะทำไมถึงไม่สามารถจะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้นะครับก็ใคร่ครวญด้วยปัญญาเราเมื่อไรก็ตามถ้าพยายามแล้วก็ยังอาจจะยังมองไม่เห็นทางยังไม่ชัดเจนก็หาตัวช่วยต้องปรึกษาผู้รู้นะปรึกษาเพื่อนปรึกษามิตรสหายปรึกษาคนที่เราไว้วางใจนะครับก็จะเกิดประโยชน์นะครับถ้าหากว่าไม่มีใครนะครับอีกทางหนึ่งเหมือนที่พูดตะกี้ก็คือสมาร์ทเชียงใหม่นะครับหรือสายด่วนต่างๆของกรมสุขภาพจิตก็มีนะครับถ้าเป็นของสมาร์ทเชียงใหม่ก็เหมือนที่พูดนะครับท่านสามารถโทรไปปรึกษาได้ทุกวันยกเว้นวันศุกร์และวันอาทิตย์นะตั้งแต่เวลาทุ่มจนถึง4 ทุ่มนะครับที่เบอร์โทรศัพท์053-225-977และ053-225-978นะครับก็จะมีผู้ที่เข้าใจมนุษย์เข้าใจคนรอรับโทรศัพท์อยู่นะครับแล้วแต่ว่าจะเป็นใครนะครับครับช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเพื่อสุขภาพใจนะครับผมขอฝากเพลงนี้นะก่อนจะจบรายการนะครับก็เชื่อมโยงกับสิ่งที่พูดก็คือเรื่องของกำลังใจเรื่องของความหวังนะครับการเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีทั้งความสุขความทุกข์ความสมหวังความไม่สมหวังนะครับแต่ว่าอนาคตนั้นเราก็ต้องมีความหวังเพื่อจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขนะครับพบกับรายการเพื่อสุขภาพใจอีกครั้งหนึ่งนะในวันจันทร์หน้าก็คือวันจันทร์ที่12ใช่ไหมครับส่วนจะเป็นสาระเรื่องราวอะไรก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับกับรายการเพื่อสุขภาพใจจากผมสมบัติสกุลพันธ์สวัสดีครับ
ถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจ ฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์พระธรรมคำสอนของหลวงพ่อชาสุภัทโทเรื่องอ่านใจธรรมชาติการภาวนาหมายความว่าให้คิดดูให้ชัดๆความอยากเป็นเหตุของการปฏิบัติภาวนาพยายามอย่ารีบร้อนเกินไปอย่าช้าเกินไปค่อยทำค่อยไปแต่ให้มีวิธีการและจุดหมายในการปฏิบัติภาวนานั้นทุกคนที่ออกมาปฏิบัตินั้นก็ออกมาด้วยความอยากกันทั้งนั้นมันมีทั้งความอยากแต่ความอยากนี้บางทีมันก็ปนกับความหลงถ้าอยากแล้วไม่หลงมันก็อยากด้วยปัญญาความอยากอย่างนี้
ท่านเรียกว่าเป็นบารมีของตนแต่ไม่ใช่ทุกคนนะที่มีปัญญาบางคนไม่อยากจะให้มันอยากเพราะเข้าใจว่าการมาปฏิบัติก็เพื่อระงับความอยากความจริงน่ะถ้าหากว่าไม่มีความอยากก็ไม่มีข้อปฏิบัติไม่รู้ว่าจะทำอะไรลองพิจารณาดูก็ได้ธรรมะอยู่ที่ความอยากและไม่อยากทุกคนแม้องค์พระพุทธเจ้าของเราก็ตามที่ท่านออกมาปฏิบัติก็เพื่อจะให้บรรเทากิเลสทั้งหลายนั้นแต่ว่ามันต้องอยากทำอยากปฏิบัติอยากให้มันสงบและก็ไม่อยากให้มันวุ่นวายทั้งสองอย่างนี้มันเป็นอุปสรรคทั้งนั้นถ้าเราไม่มีปัญญาไม่มีความฉลาดในการกระทำอย่างนั้นเพราะว่ามันปนกันอยู่อยากทั้งสองอย่างนี้มันมีราคาเท่ากันอยากจะพ้นทุกข์มันเป็นกิเลสสำหรับคนไม่มีปัญญาอยากด้วยความโง่ไม่อยากมันก็เป็นกิเลสเพราะไม่อยากอันนั้นมันประกอบด้วยความโง่เหมือนกันคือทั้งอยากไม่อยากปัญญาก็ไม่มีทั้งสองอย่างนี้มันเป็นกามสุขัลลิกานุโยโคกับอัตตกิลมัฏฐานุโยโคซึ่งพระพุทธองค์ของเราขณะที่พระองค์กำลังทรงปฏิบัติอยู่นั้นท่านก็หลงในอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรท่านหาอุบายหลายประการกว่าจะพบของสองสิ่งนี้ทุกวันนี้เราทั้งหลายก็เหมือนกันทุกสิ่งทั้งสองอย่างนี้มันโกนอยู่เราจึงเข้าสู่ทางไม่ได้ก็เพราะอันนี้ความเป็นจริงนี้ทุกคนที่มาปฏิบัติก็เป็นปุถุชนมาทั้งนั้นปุถุชนก็เต็มไปด้วยความอยากที่ไม่มีปัญญาอยากด้วยความหลงไม่อยากมันก็มีโทษเหมือนกันไม่อยากมันก็เป็นตัณหาอยากมันก็เป็นตัณหาอีกเหมือนกันทีนี้นักปฏิบัติยังไม่รู้เรื่องว่าจะเอายังไงกันเดินไปข้างหน้าก็ไม่ถูกเดินกลับไปข้างหลังก็ไม่ถูกจะหยุดก็หยุดไม่ได้เพราะมันยังอยากอยู่มันยังหลงอยู่มีแต่ความอยากแต่ปัญญาไม่มีมันอยากด้วยความหลงมันก็เป็นตัณหาถึงแม้ไม่อยากมันก็เป็นความหลงมันก็เป็นตัณหาเหมือนกันเพราะอะไรเพราะมันขาดปัญญาความเป็นจริงนั้นธรรมะมันอยู่ตรงนั้นแหละตรงความอยากกับความไม่อยากนั่นแหละแต่เราไม่มีปัญญาก็พยายามไม่ให้อยากบ้างเดี๋ยวก็อยากบ้างอยากให้เป็นอย่างนั้นไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ความจริงทั้งสองอย่างนี้หรือทั้งคู่นี้มันตัวเดียวกันทั้งนั้นไม่ใช่คนละตัวแต่เราไม่รู้เรื่องของมันพระพุทธเจ้าของเราและสาวกทั้งหลายของพระองค์นั้นท่านก็อยากเหมือนกัน
แต่อยากของท่านนั้นเป็นเพียงอาการของจิตเฉยๆหรือไม่อยากของท่านก็เป็นเพียงอาการของจิตเฉยๆอีกเหมือนกันมันวูบเดียวเท่านั้นก็หายไปแล้วดังนั้นความอยากหรือไม่อยากนี้มันมีอยู่ตลอดเวลาแต่สำหรับผู้มีปัญญานั้นอยากก็ไม่มีอุปาทานไม่อยากก็ไม่มีอุปทานเป็นสักแต่ว่าอยากหรือไม่อยากเท่านั้นถ้าพูดตามความจริงแล้วมันก็เป็นแค่อาการของจิตอาการของจิตมันเป็นของมันอย่างนั้นเองถ้าเรามาตะครุบมันอยู่ที่ใกล้ๆนี่มันก็เห็นชัดดังนั้นจึงว่าการพิจารณานั้นไม่ใช่รู้ไปที่อื่นมันรู้ตรงนี้แหละเหมือนชาวประมงที่ออกไปทอดแหนั่นแหละทอดแหออกไปถูกปลาตัวใหญ่เจ้าของผู้ทอดแหจะคิดอย่างไรก็กลัวปลาจะออกจากแหไปเสียเมื่อเป็นเช่นนั้นใจมันก็ดิ้นรนขึ้นระวังมากบังคับมากตะครุบไปตะครุบมาอยู่นั่นแหละประเดี๋ยวปลามันก็ออกจากแหไปซะเพราะไปตะครุบมันแรงเกินไปอย่างนั้นโบราณท่านพูดถึงเรื่องอันนี้ท่านว่าค่อยๆทำมันแต่อย่าไปห่างจากมันนี่คือปฏิปทาของเราค่อยๆคลำมันไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละอย่าปล่อยมันหรือไม่อยากรู้มันต้องรู้เรื่องของมันพยายามทำมันไปเรื่อยๆให้เป็นปฏิปทาขี้เกียจเราก็ทำไม่ขี้เกียจเราก็ทำเรียกว่าการทำการปฏิบัติต้องทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ถ้าหากว่าเราขยันเพราะความเชื่อมันมีศรัทธาแต่ปัญญาไม่มีถ้าเป็นอย่างนี้ขยันไปแล้วมันก็ไม่เกิดผลอะไรขึ้นมากมายขยันไปนานๆเข้าแต่มันไม่ถูกทางมันก็ไม่สงบระงับทีนี้ก็จะเกิดความคิดว่าเรานี่บุญน้อยหรือวาสนาน้อยหรือคิดไปว่ามนุษย์ในโลกนี้คงทำไม่ได้หรอกแล้วก็เลยหยุดเลิกทำเลิกปฏิบัติถ้าเกิดความคิดอย่างนี้เมื่อใดขอให้ระวังให้มากให้มีความขันติความอดทนให้ทำไปเรื่อยๆเหมือนกับเราจับปลาตัวใหญ่ก็ให้ค่อยๆคลำมันไปเรื่อยๆปลามันก็จะไม่ดิ้นแรงค่อยๆทำไปเรื่อยๆไม่หยุดไม่ช้าปลาก็จะหมดกำลังมันก็จับง่ายจับให้ถนัดมือเลยถ้าเรารีบจนเกินไปปลามันก็จะหนีดิ้นออกจากแหเท่านั้นดังนั้นการปฏิบัตินี้ถ้าเราพิจารณาตามพื้นเหตุของเราเช่นว่าเราไม่มีความรู้ในปริยัติไม่มีความรู้ในอะไรอื่นที่จะให้การปฏิบัติมันเกิดผลขึ้นก็ดูความรู้ที่เป็นพื้นเพเดิมของเรานั่นแหละอันนั้นก็คือธรรมชาติของจิตนี่เองมันมีของมันอยู่แล้วเราจะไปเรียนรู้มันก็มีอยู่หรือเราจะไม่ไปเรียนรู้มันก็มีอยู่
อย่างที่ท่านพูดว่าพระพุทธเจ้าจะบังเกิดขึ้นก็ตามหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตามธรรมะก็คงมีอยู่อย่างนั้นมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นไม่พลิกแพลงไปไหนมันเป็นสัจธรรมเราไม่เข้าใจสัจธรรมก็ไม่รู้ว่าสัจธรรมเป็นอย่างไรนี้เรียกว่าการพิจารณาในความรู้ของผู้ปฏิบัติที่ไม่มีพื้นปริยัติขอให้ดูจิตพยายามอ่านจิตของเจ้าของพยายามพูดกับจิตของเจ้าของมันจึงจะรู้เรื่องของจิตค่อยๆทำไปถ้ายังไม่ถึงที่ของมันมันก็ไปอยู่อย่างนั้นครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าทำไปเรื่อยๆอย่าหยุดบางทีเรามาคิดทำไปเรื่อยๆถ้าไม่รู้เรื่องของมันถ้าทำไม่ถูกที่มันจะรู้อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องไปเรื่อยๆก่อนแล้วมันก็จะเกิดความรู้สึกนึกคิดขึ้นในสิ่งที่เราภาคเพียรทำนั้นมันก็เหมือนกันกับบุรุษที่ไปสีไฟได้ฟังท่านบอกว่าเอาไม้ไผ่2 อันมาสีกันเข้าไปเถอะแล้วจะมีไฟเกิดขึ้นบุรุษนั้นก็จับไม้ไผ่เข้า2 อันสีกันเข้าแต่ใจร้อนสีไปได้หน่อยก็อยากให้มันเป็นไฟใจก็เร่งอยู่เรื่อยให้เป็นไฟเร็วๆแต่ไฟก็ไม่เกิดสักทีบุรุษนั้นก็เกิดความขี้เกียจแล้วก็หยุดพักแล้วจึงลองสีอีกนิดแล้วก็หยุดพักความร้อนที่พอมีอยู่บ้างก็หายไปละสิเพราะความร้อนมันไม่ติดต่อกันถ้าทำไปเรื่อยๆอย่างนี้เหนื่อยก็หยุดมีแต่เหนื่อยอย่างเดียวก็พอได้แต่มีขี้เกียจปนเข้าด้วยเลยไปกันใหญ่แล้วบุรุษนั้นก็หาว่าไฟไม่มีไม่เอาไฟก็ทิ้งเลิกไม่สีอีกแล้วก็ไปเที่ยวประกาศว่าไฟไม่มีทำอย่างนี้ไม่ได้ไม่มีไฟหรอกเขาได้ลองทำแล้วก็จริงเหมือนกันที่ได้ทำแล้วแต่ทำยังไม่ถึงจุดของมันคือความร้อนยังไม่สมดุลกันไฟมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ทั้งที่ความจริงไฟมันก็มีอยู่อย่างนี้ก็เกิดความท้อแท้ขึ้นในใจของผู้ปฏิบัตินั้นก็ละอันนี้ไปทำอันโน้นเรื่อยไปอันนี้ฉันใดก็ฉันนั้นการปฏิบัตินั้นปฏิบัติทางกายทางใจทั้ง2 อย่างมันต้องพร้อมกันเพราะอะไรเพราะพื้นเพมันเป็นคนมีกิเลสทั้งนั้นพระพุทธเจ้าก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็มีกิเลสแต่ท่านมีปัญญามากหลายพระอรหันต์ก็เหมือนกันเมื่อยังเป็นปุถุชนอยู่ก็เหมือนกับเราเมื่อความอยากเกิดขึ้นมาเราก็ไม่รู้จักเมื่อความไม่อยากเกิดขึ้นมาเราก็ไม่รู้จักบางทีก็ร้อนใจบางทีก็ดีใจถ้าใจเราไม่อยากก็ดีใจแบบหนึ่งและวุ่นวายอีกแบบหนึ่งถ้าใจเราอยากมันก็วุ่นวายอย่างหนึ่งและดีใจอย่างหนึ่งมันผสมประเสกันอยู่อย่างนี้
อันนี้คือปฏิปทาของผู้ปฏิบัติเรา เหมือนอย่างพระวินัยที่เราฟังกันไปนี้ ดูแล้วมันก็เป็นของยาก จะต้องรักษาสิกขาบททุกอย่างให้ไปท่องทุกอย่างเมื่อจะตรวจดูศีลของเจ้าของก็ต้องไปตรวจดูทุกสิกขาบทก็คิดหนักใจว่าโอ้อย่างนี้ไม่ไหวแล้วความจริงเมื่อพระพุทธเจ้าท่านสอนให้พิจารณากายอย่างเกสาโลมานะขาทันตาตะโจมันก็มีแต่กายทั้งนั้นอย่างที่ท่านให้กรรมฐานครั้งแรกก็มีแต่เรื่องกายทั้งนั้นท่านให้พิจารณาอยู่ตรงนี้ให้ดูตรงนี้ถ้าเราพิจารณาแล้วเห็นไม่ชัดมันก็จะเห็นคนไม่ชัดสักคนคนอื่นก็ไม่ชัดตัวเราเองก็ไม่ชัดเห็นตัวเราก็สงสัยเห็นคนอื่นก็สงสัยมันสงสัยอยู่ตลอดไปแต่ถ้าเราสามารถเห็นตัวเราได้ชัดเท่านั้นมันก็หมดสงสัยเพราะอะไรเพราะรูปนามมันเหมือนกันทั้งนั้นถ้าหากเราเห็นชัดในตัวเราคนเดียวก็เหมือนเห็นคนทั้งโลกไม่ต้องตามไปดูทุกคนก็รู้ว่าคนอื่นก็เหมือนกับเราเราก็เหมือนกับเขาถ้าเราคิดได้เช่นนี้ภาระของเขาก็น้อยลงถ้าเราไม่คิดเช่นนั้นภาระของเราก็มากเพราะจะต้องตามไปดูทุกคนในจักรวาลนี้จึงจะรู้จักคนทุกคนภาระมันก็มากนะสิถ้าคิดอย่างนี้มันก็ทำให้ท้อแท้อย่างพระวินัยของเรานี้ก็เหมือนกันมีสิกขาบทอยู่มากมายเหลือเกินไม่รู้จักเท่าไหร่ถ้าเพียงนึกว่าจะต้องอ่านให้ครบทุกสิกขาบทก็แย่แล้วไม่ไหวแล้วเห็นว่าเหลือวิสัยเสียแล้วเห็นจะไม่มีทางไปตรวจดูศีลให้สมบูรณ์บริบูรณ์ได้นี่ความเข้าใจของเรามันเป็นอย่างนั้นเหมือนอย่างว่าท่านให้รู้แจ้งซึ่งมนุษย์ทั้งหลายก็คิดว่าจะต้องไปดูคนให้ทุกคนมันถึงจะรู้ทุกคนอย่างนี้มันก็มากเท่านั้นแหละนี่ก็เพราะว่าเรามันตรงเกินไปตรงตามตำราตรงตามคำของครูบาอาจารย์เกินไปเพราะถ้าเราเรียนปริยัติขนาดนั้นมันก็ไปไม่ไหวเหมือนกันมันทำให้หมดศรัทธาเหมือนกันเรียกว่าเรายังไม่เกิดปัญญาถ้าปัญญามันเกิดแล้วก็จะเห็นว่าคนทั้งหมดก็คือคนคนเดียวถ้ามันคือคนคนเดียวเราก็พิจารณาแต่เราคนเดียวก็เพียงพอเพราะเราก็มีรูปมีนามลักษณะของรูปนามมันก็เป็นอยู่อย่างนี้คนอื่นก็เป็นอยู่อย่างนี้เหมือนกันปัญญาจะทำให้เห็นได้เช่นนั้นทีนี้ภาระที่จะต้องคิดก็น้อยลงเพราะเห็นเสียแล้วว่ามันของอย่างเดียวกันดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงว่าอัตตนาโจทยัตตานังจงเตือนตนด้วยตนเองให้เตือนตัวเจ้าของเองนี้ไม่มีที่อื่นถ้าเราเห็นตัวเราเองแล้วมันก็เหมือนกันหมดทุกคนเพราะอันเดียวกัน
บริษัทเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกัน เพียงแต่ต่างสีสันฐานกันเท่านั้นเหมือนอย่างยาทำใจกับยาบวดหายมันก็รักษาโรคปวดเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปห่อเสียหน่อยเท่านั้นแท้จริงมันก็รักษาโรคเดียวกันถ้าเราเห็นได้เช่นนี้มันก็จะง่ายขึ้นค่อยๆทำมันไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละแล้วมันก็จะเกิดความฉลาดขึ้นในการกระทำทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเกิดความเห็นแล้วจะเห็นความจริงของมันจริงๆถ้าจะพูดเรื่องปริยัติแล้วทุกอย่างมันก็เป็นปริยัติได้ทั้งนั้นตาก็เป็นปริยัติหูก็เป็นปริยัติจมูกก็เป็นปริยัติปากก็เป็นปริยัติลิ้นก็เป็นปริยัติกายก็เป็นปริยัติเป็นปริยัติหมดทุกอย่างรูปเป็นอย่างนั้นก็รู้ว่ารูปเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเรามันมัวไปติดอยู่ในรูปไม่รู้จักหาทางออกเสียงเป็นอย่างนั้นก็รู้ว่าเสียงเป็นอย่างนั้นแต่ก็ไปติดอยู่ในเสียงไม่รู้จักหาทางออกดังนั้นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นี้มันจึงเป็นห่วงที่เกาะเกี่ยวให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายติดอยู่ในตัวของมันฉะนั้นก็ให้เราปฏิบัติไปคลำไปอย่างนั้นแหละแล้ววันหนึ่งก็จะต้องได้ความรู้เกิดความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งขึ้นมาที่จะได้ความรู้เกิดความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งขึ้นมาได้นี้มันจะเกิดได้จากการปฏิบัติที่ไม่หยุดไม่ท้อถอยปฏิบัติไปทำไปนานๆเข้าพอสมควรกับนิสัยปัจจัยของตนมันก็จะเกิดความรู้สึกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าธรรมวิจยะมันจะเกิดโพชฌงค์ของมันเองโพชฌงค์ทั้งหมดมันจะเกิดอยู่อย่างนี้สอดส่องธรรมไปโพชชังโคสสิสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทถิงโพชชังคาจัตตถาปะเรสมาธุเปกขโพชชังคาสัตเตเตสัพพทัสสินาเบื้องแรกมันเกิดอย่างนี้อาการนี้มันจะเกิดขึ้นมามันก็เป็นโพชฌงค์เป็นองค์ที่ตรัสรู้ธรรมะทั้งนั้นถ้าเราได้เรียนรู้มันก็รู้ตามปริยัติเหมือนกันแต่ไม่มองเห็นที่มันเกิดที่ในใจของเราไม่เห็นว่ามันเป็นโพชฌงค์ความเป็นจริงนั้นโพชฌงค์นั้นเกิดมาในลักษณะอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงบัญญัติผู้รู้ทั้งหลายก็บัญญัติเป็นข้อความออกมาเป็นปริยัติปริยัตินี้ก็เกิดจากที่ได้มาจากการปฏิบัติแต่มันถอนตัวออกมาเป็นปริยัติเป็นตัวหนังสือแล้วก็ไปเป็นคำพูดแล้วโพชฌงค์ก็เลยหายไปโดยที่เราไม่รู้แต่ความเป็นจริงนั้นมันก็ไม่ได้หายไปไหนมันมีอยู่ในนี้ทั้งหมดมันจะเกิดธรรมวิจยะการพินิจพิจารณาตามไปเกิดความเพียรเกิดปิติและอื่นๆขึ้นทั้งหมดไปตามลำดับของโพชฌงค์
ถ้ามันเกิดการกระทำขึ้นทั้งหมดดังนี้มันก็เป็นองค์ที่ตรัสรู้ธรรมะถ้าทำถูกทางปฏิบัติถูกทางมันต้องเกิดอาการอย่างนี้ธรรมะมันก็ต้องมีอยู่ในนี้ดังนั้นท่านจึงว่าค่อยๆคลำไปค่อยๆพิจารณาไปอย่านึกว่ามันอยู่ข้างโน้นอย่านึกว่ามันอยู่ข้างนี้เหมือนอย่างพระภิกษุท่านหนึ่งของเราท่านไปเรียนบาลีแปลธรรมบทกับเขาเรียนไม่ได้เพราะไปนึกแต่ว่าปฏิบัติกรรมฐานนั้นมันแจ้งมันรู้มันสะอาดมันเห็นท่านก็ออกมาปฏิบัติอยู่ที่วัดหนองป่าพงท่านว่าจะมานั่งปฏิบัติแล้วไปแปลบาลีท่านนึกว่าจะไปรู้อย่างนั้นไปเห็นอย่างนั้นก็เลยอธิบายให้ท่านฟังว่าเห็นอันเกิดจากการปฏิบัติธรรมะนั้นอย่างหนึ่งเห็นจากการเรียนปริยัติธรรมนั้นก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เห็นเหมือนกันแต่ว่ามันลึกซึ้งกว่ากันถ้าเห็นจากการปฏิบัติแล้วมันละไปเลยหรือถ้ายังละไม่หมดก็พยายามต่อไปเพื่อละให้ได้มีความโกรธเกิดขึ้นมามีความโลภเกิดขึ้นมาท่านไม่วางมันพิจารณาดูที่มันเกิดแล้วก็พิจารณาโทษให้มันเห็นด้วยแล้วก็เห็นโทษในการกระทำนั้นเห็นประโยชน์ในการละสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นความเห็นอันนี้ไม่ใช่อยู่ที่โน่นที่นี่มันอยู่ในจิตของตนเองจิตที่มันผ่องใสไม่ใช่อื่นไกลอันนี้นักปริยัติและนักปฏิบัติพูดกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องโดยมากมักจะโทษกันว่านักปฏิบัติพูดไม่มีรากฐานพูดไปตามความเห็นของตนความเป็นจริงมันก็อย่างเดียวกันแหละเหมือนหน้ามือกับหลังมือเมื่อเราคว่ำมือลงหน้ามือมันก็หายไปแต่มันไม่ได้หายไปไหนมันหายไปอยู่ข้างล่างนั่นแหละแต่มองไม่เห็นเพราะหลังมือมันบังอยู่แล้วเมื่อเราหงายฝ่ามือขึ้นหลังมือมันก็หายไปแต่มันก็ไม่ได้หายไปไหนมันก็หายไปอยู่ที่ข้างล่างเหมือนกันนั่นแหละดังนั้นให้เรารู้ไว้อย่างนี้เมื่อเกี่ยวกับการปฏิบัติอย่าไปคิดว่ามันหายไปไหนถึงจะเรียนรู้ขนาดไหนหาเท่าไหร่ก็ไม่เห็นก็ไม่รู้จักคือไม่รู้ตามที่เป็นจริงถ้ารู้ตามความเป็นจริงเมื่อไหร่ก็จะละได้เมื่อนั้นถอนอุปทานได้ไม่มีความยึดหรือถ้ามีความยึดอยู่บ้างมันก็จะบรรเทาลงผู้ปฏิบัติก็ชอบอย่างนี้หลงอย่างนี้พอปฏิบัติก็อยากได้ง่ายๆอยากให้ได้ตามใจของตนก็ขอให้ดูอย่างนี้ดูร่างกายของเรานี่แหละมันได้อย่างใจของเราไหมจิตก็เหมือนกันมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นจะให้เป็นอย่างที่เราอยากไม่ได้แล้วคนก็ชอบมองข้ามมันซะอะไรไม่ถูกใจก็ทิ้งอะไรไม่ชอบใจก็ทิ้งแต่หารู้ไม่ว่าสิ่งที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจนั้นอันใดผิดอันใดถูกรู้แต่เพียงว่า
อันนั้นไม่ชอบ อันนั้นแหละผิดไม่ถูก เพราะเราไม่ชอบ อันใดที่เราชอบอันนั้นแหละถูก อย่างนี้มันใช้ไม่ได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันก็ล้วนแต่เป็นธรรมะอย่างเราเรียนปริยัติมาเมื่อเกิดความรู้สึกอย่างใดมันก็วิ่งไปตามปริยัติเวลาเราภาวนาข้อนั้นเป็นอย่างนั้นข้อนี้เป็นอย่างนี้อะไรต่ออะไรมันก็ต้องวิ่งไปตามนี้ถ้าเราไม่มีปริยัติหรือไม่ได้เรียนปริยัติมาเราก็มีธรรมชาติจิตของเราเมื่อมีความรู้สึกนึกคิดไปตามธรรมชาติจิตอันนี้ถ้าหากว่ามีปัญญาพิจารณามันก็เป็นปริยัติด้วยกันทั้งนั้นธรรมชาติจิตของเรานี่ก็เป็นปริยัติที่ว่าธรรมชาติของเราเป็นปริยัตินั้นคือเมื่อมีความรู้สึกนึกคิดขึ้นมาอย่างไรพระพุทธเจ้าท่านให้พิจารณาอารมณ์อันนั้นอาศัยอารมณ์อันนั้นเป็นปริยัติสำหรับผู้ภาวนาที่ไม่มีความรู้ในปริยัติจำต้องอาศัยความจริงอันนี้ทุกอย่างมันก็เป็นมาอย่างนี้เหมือนกันฉะนั้นคนเรียนปริยัติก็ดีคนไม่เรียนปริยัติก็ดีถ้าหากว่ามีศรัทธามีความเชื่ออย่างที่ว่ามาแล้วมาฝึกปฏิบัติให้มีความเพียรมีขันติความอดทนให้สม่ำเสมอมีสติเป็นหลักคือความระลึกได้ว่าเรานั่งอยู่เรายืนอยู่เรานอนอยู่เราเดินอยู่ให้รู้ตัวทุกอิริยาบถสติสัมปชัญญะสองอย่างนี้สติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวมันไม่ห่างกันเลยมันเกิดขึ้นพร้อมกันเร็วที่สุดเราจะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรความระลึกได้เกิดขึ้นความรู้ตัวมันก็เกิดขึ้นมาด้วยเมื่อจิตเราตั้งมั่นอยู่อย่างนี้มันก็รู้สึกง่ายๆคือระลึกได้ว่าเราอยู่อย่างไรเป็นอะไรทำอะไรมีสติเมื่อใดก็มีความรู้ตัวอยู่เมื่อนั้นทีนี้ก็มีปัญญาแต่บางทีปัญญามันน้อยมันมาไม่ค่อยทันมีสติอยู่ก็จริงมีความรู้สึกอยู่ก็จริงแต่ว่ามันก็ผิดของมันได้เหมือนกันแต่แล้วตัวปัญญามันจะวิ่งเข้ามาช่วยสติความระลึกได้และสัมปชัญญะความรู้ตัวนั้นมีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วก็ควรอบรมปัญญาด้วยอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานเช่นว่ามันจะรู้อยู่ระลึกได้ก็ให้ระลึกได้มันอยู่อารมณ์เกิดขึ้นมาอย่างไรก็ให้ระลึกอารมณ์นั้นได้อยู่แต่ให้เห็นไปพร้อมๆกันว่ามันมีอนิจจังเป็นรากฐานมีทั้งทุกขังมันเป็นทุกข์ทนยากมีทั้งอนัตตาอันไม่ใช่ตัวตนทั้งนั้นแหละมันสักแต่ว่าเกิดความรู้สึกขึ้นมาแล้วไม่มีตัวตนแล้วมันก็หายไปเท่านั้นเองคนที่หลงก็ไปเอาโทษกับมันจึงไม่รู้จักใช้สิ่งทั้งหลายนี้ให้เกิดประโยชน์ถ้าหากว่ามีปัญญาอยู่พร้อมแล้วความระลึกได้และความรู้ตัวมันจะติดต่อกันเป็นลำดับแต่ถ้าปัญญานั้นยังไม่ผ่องใสสติสัมปชัญญะ
มันก็อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างถ้าเป็นอย่างนั้นต้องมีปัญญามาช่วยพระพุทธเจ้าท่านทรงใช้อารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานมาต้านทานมันเลยว่าสตินี้มันก็ไม่แน่นอนมันลืมได้เหมือนกันสัมปชัญญะความรู้ตัวนี้ก็ไม่แน่นอนมันล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงอะไรที่มันไม่เที่ยงแล้วเราไม่รู้ทันมันอยากจะให้มันเที่ยงมันก็เป็นทุกข์เท่านั้นเป็นทุกข์เพราะไม่ได้ตามความปรารถนาไม่ได้ตามความอยากที่จะให้มันเป็นอยู่อย่างนั้นซึ่งเป็นความอยากที่เกิดจากอำนาจจิตที่สกปรกด้วยความไม่รู้จักอันนี้มันก็เกิดกิเลสตัณหาตรงนี้แหละพอมีความรู้สึกเกิดขึ้นมาว่าเช่นว่าเราได้กระทบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็มีความชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างคือมีความยึดมั่นถือมั่นเต็มอยู่ในใจของเราดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงให้คลี่คลายออกเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยให้ยกเอาความไม่เที่ยงเป็นหลักวินิจฉัยอะไรที่มันเกิดขึ้นมาให้เห็นว่าถึงเราจะชอบมันหรือไม่ชอบมันอันนี้ไม่แน่นอนอันนี้ไม่เที่ยงถ้าเราไปยึดมั่นมันก็พาให้เราเป็นทุกข์ทำไมเป็นทุกข์เพราะเราไม่มีอำนาจที่จะบังคับให้เป็นไปตามใจของเราได้ทุกอย่างเมื่อได้รับอารมณ์มาแล้วจิตที่หลงที่ไม่มีความรู้มันก็ไปอย่างหนึ่งจิตที่รู้มันก็ไปอีกอย่างหนึ่งพอมีความรู้สึกเกิดขึ้นจิตที่รู้มันก็เห็นว่าไม่ควรยึดมั่นในสิ่งเหล่านั้นถ้าไม่มีปัญญามันหลงตามไปด้วยความโง่ไม่เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นแต่พอว่าเราชอบใจอันนี้มันถูกแล้วมันดีแล้วอันไหนเราไม่ชอบใจอันนั้นมันไม่ดีอย่างนั้นจึงไม่เข้าถึงธรรมะธรรมะทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาพระพุทธเจ้าท่านให้เห็นเป็นสักแต่ว่าให้ยืนอยู่ตรงนี้เสมอดังนั้นเราจะไปเลือกอารมณ์ไม่ได้ถ้าอารมณ์มันวิ่งมาหาเราทั้งทางดีทางชั่วทางผิดทางถูกแล้วเราไม่รู้เพราะไม่มีปัญญาเราก็จะวิ่งตามมันไปตามไปด้วยตัณหาด้วยความอยากแล้วเดี๋ยวก็ดีใจเดี๋ยวก็เสียใจเพราะอะไรเพราะเอาใจของเราเป็นหลักอะไรที่เราชอบใจก็เข้าใจว่าอันนั้นดีอะไรที่เราไม่ชอบใจก็เข้าใจว่าอันนั้นไม่ดีอย่างนี้เรียกว่ายังห่างไกลธรรมะยังไม่รู้ธรรมะมันก็เดือดร้อนเพราะความหลงมันเต็มอยู่ถ้าพูดเรื่องจิตก็ต้องพูดอย่างนี้ไม่ต้องออกไปห่างตัวให้เห็นว่าอันนี้มันไม่แน่อันนี้เป็นทุกข์อันนี้เป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาถ้าเห็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาเราควรรู้จักอารมณ์อันนี้ตามอารมณ์อย่างนี้มันจะทำให้เกิดปัญญาท่านจึงเรียกว่าอารมณ์ของวิปัสสนาอารมณ์ของสมถกรรมฐานนั้นอารมณ์กรรมฐานทำให้จิตสงบ
ท่านให้กำหนดอานาปานสติคือลมหายใจเข้าออกนี้เป็นรากฐานควบคุมจิตของเราให้อยู่ในกระแสของลมนี้ให้มันแน่วแน่นิ่งนอนอยู่เมื่อเราพยายามทำตามดังนั้นจิตของเราก็จะสงบนี่ท่านเรียกว่าอารมณ์ของกรรมฐานอารมณ์กรรมฐานนี้จะทำจิตให้สงบเพราะจิตมันวุ่นวายมาไม่รู้กี่ปีกี่ชาติแล้วลองนั่งดูเดี๋ยวนี้ก็ได้อาการวุ่นวายจะเกิดขึ้นทันทีมันจะไม่ยอมให้เราสงบฉะนั้นท่านจึงให้หาอารมณ์กรรมฐานอารมณ์อันใดถูกใจถูกจริตของเราท่านให้พิจารณาอันนั้นเช่นเกสาโลมานะขาทันตาตะโจท่านให้พิจารณากลับไปกลับมาเมื่อทำอย่างนี้บางคนพิจารณาตะโจหนังรู้สึกพิจารณาได้สบายเพราะถูกจริตถ้าอันใดถูกจริตของเราอันนั้นก็จะเป็นอารมณ์กรรมฐานของเราสำหรับปราบกิเลสทั้งหลายให้มันเบาบางลงบางคนมีความโลภโกรธหลงอย่างแรงกล้าก็ไม่มีอะไรจะปราบเจ้ากิเลสนี้ได้พอพิจารณามรณสติคือการระลึกถึงความตายอยู่บ่อยๆก็เกิดความสลดสังเวชเพราะว่าจนมันก็ตายรวยมันก็ตายดีมันก็ตายชั่วมันก็ตายอะไรมันก็ตายหมดทั้งนั้นยิ่งพิจารณาไปจิตใจก็ยิ่งเกิดความสลดสังเวชพอนั่งสมาธิก็สงบได้ง่ายๆเพราะมันถูกจริตของเราอารมณ์ของสมถกรรมฐานนี้ถ้าไม่ถูกจริตของเรามันก็ไม่สลดไม่สังเวชอันใดที่ถูกกับจริตอันนั้นก็จะประสบบ่อยๆมีความรู้สึกนึกคิดในอาการนั้นบ่อยๆแต่เราไม่ค่อยจะได้สังเกตจึงควรสังเกตเพื่อให้ได้ประโยชน์เปรียบเหมือนกับอาหารที่เขาจัดมาให้สำรับหนึ่งมันก็มีหลายอย่างเราก็ชิมไปทุกถ้วยทุกอย่างนั่นแหละแล้วก็จะรู้เองว่าอาหารอย่างไหนที่เราชอบอย่างไหนที่เราไม่ชอบอย่างไหนชอบก็ว่ามีรสชาติอร่อยกว่าอย่างอื่นนี่พูดถึงอาหารนี่ก็เทียบให้เห็นกับจริตของคนเรากรรมฐานที่ถูกจริตมันก็สบายอย่างอานาปานสติกำหนดลมหายใจเข้าออกถ้าถูกจริตแล้วก็สบายไม่ต้องไปเอาอย่างอื่นพอนั่งลงก็กำหนดลมหายใจเข้าออกก็เห็นชัดฉะนั้นก็เอาของใกล้ๆนี่ดีกว่ากำหนดลมหายใจให้มันเข้ามันออกอยู่อย่างนั้นแหละดูมันอยู่ตรงนั้นแหละดูไปนานๆทำไปเรื่อยๆจิตมันจะค่อยวางสัญญาอื่นๆมามันก็จะห่างกันออกไปเรื่อยๆเหมือนคนเราที่อยู่ห่างไกลกันการติดต่อก็น้อยเมื่อเราสนใจอานาปานสติมันก็จะง่ายขึ้นเราทำบ่อยๆก็จะชำนาญการดูลมขึ้นตามลำดับลมยาวเป็นอย่างไรเราก็รู้ลมสั้นเป็นอย่างไรเราก็รู้แล้วก็จะเห็นว่าลมที่เข้าออกนี้มันเป็นอาหารอย่างวิเศษมันจะค่อยติดตามไปเองของมันทีละขั้นจะเห็นว่า
มันเป็นอาหารยิ่งกว่าอาหารทางกายอย่างอื่นจะนั่งอยู่ก็หายใจจะนอนอยู่ก็หายใจจะเดินไปก็หายใจจะนอนหลับก็หายใจลืมตาขึ้นก็หายใจถ้าขาดลมหายใจนี้ก็ตายแม้แต่นอนหลับอยู่ก็ยังต้องกินลมหายใจนี้พิจารณาไปแล้วเลยเกิดศรัทธาเห็นว่าที่เราอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะอันนี้เองข้าวปลาอาหารต่างๆก็เป็นอาหารเหมือนกันแต่เราไม่ได้กินมันทุกเวลานาทีเหมือนลมหายใจซึ่งจะขาดระยะไม่ได้ถ้าขาดก็ตายลองดูก็ได้ถ้าขาดระยะสัก5 หรือ 10 นาทีมันจวนจะตายไปแล้วนี่พูดถึงความรู้สึกนึกคิดของผู้ปฏิบัติมันจะรู้ขึ้นมาอย่างนี้แปลกไหมแปลกสิซึ่งถ้าหากไม่ได้พิจารณาตามลมหายใจอย่างนี้ก็จะไม่รู้สึกว่ามันเป็นอาหารเหมือนกันจะเห็นก็แต่คำข้าวเท่านั้นที่เป็นอาหารความจริงมันก็เป็นแต่มันไม่อิ่มเท่ากับอาหารลมหายใจอันนี้ถ้าเราทำไปเรื่อยให้เป็นปฏิปทาอย่างสม่ำเสมอความคิดมันจะเกิดอย่างนี้จะเห็นต่อไปอีกว่าที่ร่างกายเราเคลื่อนไหวไปได้ก็เพราะลมอันนี้ยิ่งพิจารณาก็ยิ่งเห็นประโยชน์ของลมหายใจยิ่งขึ้นแม้ลมจะขาดจากจมูกเราก็ยังหายใจอยู่แล้วลมนี้ยังสามารถออกตามสารพางกายได้เราสงบนิ่งอยู่เฉยๆปรากฏว่าลมมันไม่ออกลมมันไม่เข้าแต่ว่าลมละเอียดมันเกิดขึ้นแล้วฉะนั้นเมื่อจิตของเราละเอียดถึงที่สุดของมันแล้วลมหายใจก็จะขาดลมหายใจไม่มีเมื่อถึงตรงนี้ท่านบอกว่าอย่าตกใจแล้วจะทำอะไรต่อไปก็ให้กำหนดรู้อยู่ตรงนั้นแหละรู้ว่าลมไม่มีนั่นแหละเป็นอารมณ์อยู่ต่อไปพูดถึงเรื่องสมถกรรมฐานมันก็คือความสงบอย่างนี้ถ้ากรรมฐานถูกจริตแล้วมันเห็นอย่างนี้แหละถ้าเราพิจารณาอยู่บ่อยๆมันก็จะเพิ่มกำลังของเราอยู่เรื่อยๆเหมือนกับน้ำในโอ่งพอจะแห้งก็หาน้ำเติมลงไปอยู่เรื่อยถ้าทำสม่ำเสมออยู่อย่างนี้มันจะกลายเป็นปฏิปทาของเราทีนี้ก็จะได้ความสบายเรียกว่าสงบจากอารมณ์ทั้งหลายคือมีอารมณ์เดียวคำที่ว่ามีอารมณ์เดียวนั้นพูดยากเหมือนกันความเป็นจริงอาจมีอารมณ์อื่นแทรกอยู่เหมือนกันแต่ไม่มีความสำคัญกับเรามันเป็นอารมณ์เดียวอยู่อย่างนี้แต่ให้ระวังเมื่อความสงบเกิดขึ้นมาแล้วมีความสบายเกิดขึ้นมากระวังมันจะติดสุขติดสบายแล้วเลยยึดมั่นถือมั่นฉะนั้นถ้าหากเกิดความนึกคิดขึ้นมาให้พิจารณาว่าความสุขนี้ก็ไม่เที่ยงความสบายนี้ก็ไม่เที่ยงหรือความทุกข์ก็ไม่เที่ยงความที่เป็นอย่างนั้นมันก็ไม่เที่ยงจึงอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมันเลยความรู้สึกอย่างนั้นมันเกิดขึ้นมาเพราะปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วเห็นสภาวะของทั้งหลายเป็นอย่างนั้นเมื่อมีความรู้สึกอย่างนี้
ก็เหมือนคลายเกลียวน็อตให้หลวมออกไม่ให้มันตึงเมื่อก่อนมันตึงมันแน่นความรู้สึกของเราที่มองก็เช่นกันสมัยก่อนมองเห็นอันนั้นก็แน่นอนอันนี้ก็แน่นอนมันเลยตึงมันก็เป็นทุกข์พอไม่ยึดมั่นถือมั่นเห็นสิ่งทั้งหลายเป็นของไม่แน่นอนมันก็คลายเกลียวออกมาเรื่องความเห็นนี้เป็นเรื่องของทิฏฐิเรื่องความยึดมั่นถือมั่นเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามานะท่านจึงสอนว่าให้ลดทิฏฐิมานะลงเสียจะลดได้อย่างไรจะลดได้ก็เพราะเห็นธรรมเห็นความไม่เที่ยงสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงอะไรอะไรก็ไม่เที่ยงทั้งนั้นเมื่อเราเห็นอย่างนั้นอารมณ์ทั้งหลายที่เรากระทบอยู่มันก็จะค่อยๆหมดราคาหมดราคาไปมากเท่าไหร่ก็บรรเทาความเห็นผิดไปได้มากเท่านั้นนี้เรียกว่ามันคลายน็อตให้หลวมออกมามันก็ไม่ตึงอุปทานก็จะถอนออกมาเรื่อยๆเพราะเห็นชัดในเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาในสกลร่างกายนี้หรือในรูปนามนี้ในโลกนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วก็จะเกิดความเบื่อคำว่าเบื่อไม่ใช่เบื่ออย่างที่คนเขาเบื่อกันคือเบื่ออย่างที่ไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นไม่อยากพูดด้วยเพราะไม่ชอบมันถ้ามันเป็นอะไรไปก็ยิ่งนึกสมน้ำหน้าไม่ใช่เบื่ออย่างนี้เบื่ออย่างนี้เป็นอุปทานเพราะความรู้ไม่ทั่วถึงแล้วเกิดความอิจฉาพยาบาทเกิดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เรียกว่าเบื่อนั่นเองเบื่อในที่นี้ต้องเบื่อตามคำสอนของพระพุทธเจ้าคือเบื่อโดยไม่มีความเกลียดไม่มีความรักหากมีอารมณ์ชอบใจหรือไม่ชอบใจอันใดเกิดขึ้นมาก็เห็นทันทีว่ามันไม่เที่ยงเบื่ออย่างนี้จึงเรียกว่านิพพิทานิพพิทาคือความเบื่อหน่ายคลายจากความกำหนัดรักใคร่ในอารมณ์อันนั้นไม่ไปสำคัญมั่นหมายในอารมณ์เหล่านั้นทั้งที่ชอบใจและไม่ชอบใจไม่ไปยึดมั่นถือมั่นและไม่ไปสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจนเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดพระพุทธเจ้าท่านสอนต่อไปอีกว่าให้รู้จักทุกข์ให้รู้จักเหตุเกิดทุกข์ให้รู้ความดับทุกข์ให้รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ท่านให้รู้ของ4อย่างนี้เท่านั้นทุกข์เกิดขึ้นมาก็ให้รู้ว่านี่ตัวทุกข์แล้วทุกข์นี้มาจากไหนมันมีพ่อแม่เหมือนที่เราเกิดมาเหมือนกันไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นมาลอยๆเมื่ออยากจะให้ทุกข์ดับก็ไปตัดเหตุของมันเสียที่ทุกข์มันเกิดก็เพราะไปยึดมั่นถือมั่นนั่นเองฉะนั้นจึงให้ตัดเหตุของมันเสียการรู้จักดับความทุกข์ก็ให้คลายเกลียวที่แน่นนั้นออกซะให้เห็นโทษของอุปทานความยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ถอนตัวออกมาซะรู้จักข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ก็คือมรรคให้ปฏิบัติให้ตลอดตั้งแต่สัมมาทิฏฐิไปจนถึงสัมมาสมาธิให้มีความเห็นให้ถูกต้องในมรรคทั้ง8ข้อนี้ถ้ามีความรู้ความเข้าใจและความเห็นชอบในสิ่งทั้งหลายนี้แล้วก็จะเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เราก็จะพ้นจากความทุกข์ข้อปฏิบัตินั้นคือสมาธิปัญญา
เรื่องของจิตใจหรือธรรมชาติของจิตจะต้องเป็นอย่างนี้จะต้องรู้และเห็นสิ่งทั้งสี่ประการหรืออริยสัจสี่นี้ให้ชัดเจนตามความเป็นจริงของมันเพราะมันเป็นสัจธรรมจะมองไปข้างหลังข้างหน้าข้างขวาข้างซ้ายมันก็เป็นสัจธรรมทั้งนั้นดังนั้นผู้บรรลุธรรมจะไปนั่งที่ไหนหรือไปอยู่ที่ใดก็จะมองเห็นธรรมอยู่ตลอดเวลาความเป็นจริงนั้นธรรมะมันอยู่ตรงนั้นแหละตรงความอยากกับความไม่อยากนั่นแหละแต่เราไม่มีปัญญาไม่รู้เรื่องของมันคำว่าทิ้งหรือปล่อยวางไม่ใช่ไม่ต้องปฏิบัติแต่หมายความว่าให้ปฏิบัติการละการปล่อยวางนั่นแหละเปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รักก็ไม่จมปลักมองมัวเมื่อโผล่พ้นน้ำก็เห็นความงามในตัวไม่ยึดติดในตมชั่วขอเป็นดอกบัวดอกดีใครไม่ศรัทธารวมสามัคคีพี่น้องพระสิงห์ในแดนสถานเจริญสุขศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านวัดพันอ้นขอเชิญทุกท่านรวมใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อทำบุญทอดพระป่าสามัคคีร่วมกันสร้างพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ตั้งอยู่ที่บ้านโทกเสือตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ในเนื้อที่190 ไร่กำหนดทอดพระป่าสามัคคีในวันพุธที่12 มิถุนายน 2567 เวลา 14 นาฬิกาณศาลาอเนกประสงค์อมรธรรมทัศน์ศรัทธาอุปถัมภ์โดยวัดพันอ้นรับเป็นเจ้าภาพสร้างอาคาร2 หลังคือ 1. อาคารสำนักงานพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ขนาดกว้าง12 เมตรยาว16 เมตร 2. อาคารหอประชุมคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ขนาดกว้าง12 เมตรยาว28 เมตรใช้งบในการก่อสร้างจำนวน5,187,969 บาทกำหนดสร้างให้แล้วเสร็จ
ในวันที่ 6 กันยายน 2567 นี้จึงเจริญพรขอเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านร่วมกันทำบุญคนละเล็กคนละน้อยเพื่อให้อาคารทั้งสองหลังนี้แล้วเสร็จตามเวลาที่กำหนดขออนุโมทนาสาธุการในกุศลเจตนาของทุกท่านไว้ในโอกาสนี้ขอเจริญพรสาธุชนทั่วไทยเข้ามาทำบุญร่วมทอดผ้าป่าเชิญมาที่วัดผ่านโอนท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จากริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรมรายการดีคดีโลกคดีธรรมธรรมในช่วงนี้กำลังนำเสนอบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าเพื่อให้บรรดาท่านผู้ฟังที่มีความสนใจได้ทำการสดับรับฟังศึกษาเรียนรู้พิจารณาในสิ่งที่องค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ได้พระราชทานสิ่งดีๆนี้ไว้ให้แก่พวกเราชาวไทยร่วมกันสำหรับในวันนี้จะเสนอเป็นกันที่12กันนี้เป็นกันที่พระองค์ท่านทรงตั้งใจอีกกันหนึ่งที่จะบอกสิ่งที่เราทั้งหลายเข้าใจผิดกันอยู่นั่นก็คือความดำรงตนอยู่ในธรรมว่ามีความจำเป็นหรือไม่แล้วคนที่เห็นต่างที่เห็นว่าไม่จำเป็นนั้นเป็นคนในลักษณะเช่นใดเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้ขออัญเชิญบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่ากันที่12มานำเสนอต่อท่านผู้ฟังดังต่อไปนี้กันนี้มีชื่อว่าประโยชน์แห่งการอยู่ในธรรมทรงแสดงณวันที่24มีนาคมพระพุทธศักราช2458พระองค์ท่านทรงขึ้นต้นด้วยพระบาลีว่าธัมโมหะเวรักขติธัมมจารีคนสมัยใหม่มีอยู่บ้างบางคนซึ่งไม่รู้สึกความจำเป็นแห่งการอยู่ในธรรมที่เป็นเช่นนี้เพราะเหตุ2ประการคือประการที่1เพราะเข้าใจผิดคิดว่าการที่อยู่ในธรรมเป็นเครื่องแสดงตนเป็นคนแก่วัดเถรครึหรือสมองเก่าไม่ถูกแบบคนศิวิไลความเข้าใจผิดอันนี้ย่อมบังเกิดขึ้นเพราะความรู้ตื้นของตนเองขาดความพิจารณาและอาศัยความปรารถนาที่จะประพฤติตนให้เป็นคนศิวิไลจึงต้องตั้งใจเอาอย่างฝรั่งมากที่สุดที่จะเอาอย่างได้เพื่อทำเช่นนี้ให้ถึงที่คนจำพวกนี้มักทิ้งธรรมะประเพณีซึ่งพ่อแม่ปู่ย่าตายายของตนเองได้ถือมาแล้วแต่ก่อนและสั่งสอนตนมาและมุ่งหมายว่าจะถือเอาธรรมะประเพณีของฝรั่งผู้ซึ่งนิยมว่าเป็นมนุษย์จำพวกที่ศิวิไลกว่าชาวเราเองนั้นทีเดียวความมุ่งมา่ปรารถนาเช่นนี้ถ้าสามารถจะทำไปให้เป็นผลสำเร็จจริงก็ไม่สู้กระไรนักคือถึงแม้ว่าจะทิ้งประเพณีประพฤติธรรมจรรยาอย่างแบบไทยใช้แบบฝรั่งในที่สุดก็คงได้ผลคล้ายคลึงกันนั่นเองเพราะหลักแห่งธรรมะย่อมเหมือนกันหมดทั้งโลกไม่ว่าในหมู่ชนชาติใดภาษาใดเว้นเสียแต่ที่เป็นคนป่าเท่านั้นแต่เผอิญเป็นเคราะห์ร้ายของชาวเราฝรั่งโดยมากซึ่งไทยเราผู้อยากเป็นศิษย์จะได้พบปะได้โดยใกล้ชิดจริงๆมักเป็นผู้ซึ่งไม่สมควรที่จะเป็นครูด้วยประการทั้งปวงฝรั่งที่ออกมาอยู่ในเมืองเรานี้ย่อมมีเป็น2จำพวกคือจำพวกที่1เป็นผู้ออกมาอยู่โดยมีกิจธุระมีเป็นข้าราชการของกรุงสยามบ้างเป็นพ่อค้าบ้างอีกพวกหนึ่งเป็นคนซึ่งจะหาคำอื่นเรียกไม่ได้ดีกว่าจรจัดเพราะมักจะเป็นผู้ที่ได้ซัดเซพเนจรมาหลายแห่งแล้วและอยู่แห่งใดก็ไม่ใคร่จะได้นานฝรั่งจำพวกที่1กับที่2นั้นถึงแม้เป็นฝรั่งด้วยกันก็จริงแต่เขาจะได้คบค้าสมาคมระหว่างกันและกันนั้นก็หามิได้เพราะเขาย่อมถือตนว่าเป็นคนละชั้นกันโดยแท้ทีเดียวจำพวกที่1มักสมาคมแต่ในหมู่เขาเองและไม่ใคร่จะรับคนไทยเข้าสู่สมาคมของเขาเพราะฉะนั้นไทยเราโดยมากจะได้มีโอกาสรู้ธรรมประเพณีนิยมของเขาเหล่านี้ก็หามิได้ฝ่ายฝรั่งพวกที่2นั้นย่อมพอใจรับรองไทยเราเข้าสมาคมของเขาย่อมพอใจให้ไทยเราคบค้าเพราะเป็นทางหาเลี้ยงชีพของเขาโดยแท้ฝรั่งจำพวกนี้คือพวกที่เป็นเจ้าของโฮเทลโรงเหล้า
และโรงผู้หญิงนครโสเพณีซึ่งจำเป็นอยู่เองที่จะต้องแสดงกิริยาอัจฉาสัยดีต่อคนไทยและอย่าว่าแต่คนไทยเลยต่อให้คนป่าคนดงอะไรก็ดีถ้ามีเงินแล้วเขาก็คบได้ทั้งสิ้นฝรั่งจำพวกนี้ย่อมไม่ได้รักษาธรรมจรรยาเลยและในหมู่ฝรั่งกันเองเขาก็ดูถูกและเกลียดชังแต่ฝ่ายคนไทยเราซึ่งตั้งตนเป็นคนสมัยใหม่ขาดความรู้ตื้นลึกหนาบางสำคัญว่าผิวขาวแล้วเป็นดีเท่ากันหมดเห็นควรเอาเป็นตัวอย่างได้หมดเหตุฉะนี้เมื่อได้ทิ้งประเพณีธรรมจรรยาอย่างที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของตนเองได้สั่งสอนมาแล้วนั้นก็ฉวยได้แต่แบบแผนของกากฝรั่งมาถือไว้เป็นธรรมะแทนจึงได้นิยมความประพฤติสัมมะเลเทเมากินเหล้าเล่นเบี้ยเล่นผู้หญิงว่าเป็นความประพฤติอันควรแก่คนที่ขึ้นชื่อว่าศิวิไลและอาศัยฝรั่งเลวๆเหล่านั้นย่อมใช้การพูดปลิ้นปลอกหลอกหากินอยู่เป็นปกติไทยเราที่มักเสวนากับฝรั่งจำพวกนี้ก็พลอยนิยมการพูดปลิ้นปลอกปดโป้ว่าเป็นของดีและฉลาดไปด้วยตรงกับสุภาษิตที่ว่าคบพาลพาไปหาผิดดังนี้ประการที่สองมีคนอยู่จำพวกหนึ่งซึ่งสำคัญตนว่าเป็นผู้มีสติปัญญารอบรู้อย่างสมัยใหม่และรู้จักไซสมองผลแห่งการใช้สมองของคนชนิดนี้ทำให้เขารู้สึกว่าการรักษาศีลธรรมเป็นของที่ไม่สามารถจะกระทำไปได้อีกต่อไปแล้วในสมัยนี้เพราะเหตุว่าศาสนาเป็นสิ่งซึ่งเขาสอนกันมาเมื่อหลายพันปีล่วงมาแล้วและตั้งแต่นั้นมาโลกได้เดินเปลี่ยนแปลงเป็นอันมากแล้วจะคงใช้จรรยาซึ่งเหมาะแก่สมัยโน้นเพื่อเป็นหลักแห่งความประพฤติสำหรับสมัยนี้อย่างไรได้คำพูดเช่นนี้ผู้กล่าวเข้าใจว่าเป็นของใหม่แต่แท้จริงตั้งแต่เมื่อ3,000 ปีมาแล้วก็ได้เคยมีคนกล่าวเช่นนี้อยู่แล้วและได้มีคนกล่าวเช่นนี้เป็นลำดับมาจนถึงการปัจจุบันนี้ทั้งคงยังมีผู้กล่าวเช่นนี้ต่อไปอีกจนถึงสมัยบรรลัยกันลัทธิไม่เชื่อถือในผลแห่งธรรมะนี้ย่อมเป็นลัทธิที่มีผู้นิยมตามมากเพราะเป็นของสะดวกสำหรับผู้ที่ปรารถนาจะตามใจตนเองและนึกถึงตนเองมากกว่าผู้อื่นเพราะฉะนั้นต้องจัดให้เป็นลัทธิแห่งบัณฑิตเก๊เป็นองค์แห่งมิจฉาทิฏฐิความเชื่อผิดโดยแท้อันที่จริงถ้าแม้จะพิจารณาดูให้ถี่ถ้วนแล้วก็คงจะหลีกเลี่ยงความจริงไปไม่ได้เลยกล่าวคือหลักแห่งธรรมะจะย่อมเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้อยู่อย่างเดียวในโลกและถึงสิ่งไรๆจะเปลี่ยนแปลงไปหลักแห่งธรรมะจะมีเวลาคร่ำคร่าหรือดับสูญไปนั้นก็หามิได้หลักสำคัญก็มีอยู่อันเดียวที่ตรงว่าอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันและบรรดาศาสนาทั้งปวงย่อมมีศีลและคำสั่งสอนในทางธรรมจรรยาเพื่อความปรารถนาอันเดียวนี้เองเหมือนกันหมดหากจะแตกต่างกันไปก็แต่ด้วยลัทธิทางสั่งสอนเท่านั้นข้อนี้ย่อมเป็นนิติฐานที่ควรใช้เพื่อพิจารณาปัญหาธรรมะทั้งปวงสิ่งใดซึ่งเมื่อประพฤติไปแล้วจะเป็นผลให้ชนหมู่มากได้รับความเดือดร้อนรำคาญสิ่งนั้นย่อมไม่เป็นธรรมและสิ่งใดซึ่งเมื่อประพฤติไปแล้วจะเป็นผลให้ชนหมู่มากได้รับความสุขและความอยู่ได้โดยสงบสิ่งนั้นย่อมเป็นธรรมคนเราถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ที่มีกำลังกายกำลังทรัพย์และกำลังสติปัญญาสามารถเกินกว่าสามัญชนประการใดก็ตามที่จะอยู่โดยลำพังตน
ไม่ต้องอาศัยความช่วยเหลือของผู้อื่นบ้างเลยนั้นหาได้ไม่ อย่างน้อยก็มีบิดามารดาวงศาคณาญาติบุตรภรรยาหรือข้าที่ใช้สอยซึ่งทำให้บังเกิดความจำเป็นที่จะต้องระลึกถึงประโยชน์และความสุขของผู้อื่นบ้างนอกจากตนเองผู้เดียวผู้ที่อยู่ด้วยกันได้ก็ต้องอาศัยความผ่อนผันเพื่อความสะดวกแห่งกันและกันผู้ที่อยู่ด้วยกันได้ก็ต้องอาศัยความผ่อนผันเพื่อความสะดวกแห่งกันและกันและต้องมีความเชื่อใจซึ่งกันและกันจึงจะคงอยู่ไปด้วยกันโดยอาการอันยั่งยืนได้ถ้าเมื่อใดขาดเยื่อใยไมตรีแก่กันอย่างที่ว่ามาแล้วนั้นก็ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันต่อไปได้แม้แต่สามีภรรยาซึ่งมีเยื่อใยผูกพันกันอยู่ด้วยกามคุณารมณ์สมัครสมภาสกันเมื่อขาดความผ่อนผันแก่กันหรือขาดความไว้วางใจแก่กันแล้วก็ต้องหย่าร้างกันไปดังนี้เห็นได้ว่าการตามใจตนเองผู้เดียวย่อมจะมีแต่ผลร้ายหาผลดีมิได้เลยฐานแห่งไมตรีในระหว่างบุคคลต่อบุคคลก็ดีคณะต่อคณะก็ดีชาติต่อชาติก็ดีย่อมมีอยู่ที่ความไว้วางใจกันนั่นแหละเป็นปฐมถ้าไม่มีความไว้วางใจกันแล้วจะมีความไมตรีต่อกันโดยแท้จริงยั่งยืนไปนั้นหาได้ไม่ก็ความไว้วางใจนั้นจะมีขึ้นด้วยเหตุใดเล่าตอบว่าจะมีขึ้นได้โดยแสดงให้ปรากฏว่ามีความตั้งใจดีส่วนในราชการก็ย่อมจะชอบใช้คนที่ประพฤติสัมมาจารีศีลธรรมเหมือนกันข้อนี้เป็นที่น่าอัศจรรย์ที่ยังมีบุคคลบางจำพวกเข้าใจไม่ได้เลยถ้าเข้าใจข้อนี้โดยแจ่มแจ้งแล้วก็คงจะไม่ต้องได้ยินเสียงบ่นอยู่เนืองๆว่าคนมีสติปัญญารัฐบาลท่านไม่ชุบเลี้ยงแท้จริงผู้กล่าวเช่นนี้ย่อมจะลืมหรือแกล้งลืมเสียว่าเป็นความจำเป็นที่รัฐบาลจะต้องพยายามเลือกเฟ้นคนที่ดีจริงๆไว้ใช้ในราชการคำว่าคนดีจริงๆจะแปลแต่เพียงว่ามีวิชาความรู้ดีหรือเฉลียวฉลาดดีเท่านั้นหาเพียงพอไม่ย่อมจะต้องมุ่งไปถึงชนทั่วไปนิยมว่าเป็นคนดีโดยรอบตัวด้วยเมื่อในพนิชยการต้องการความไว้วางใจเชื่อถือแห่งชนทั้งหลายเป็นที่ตั้งแล้วในราชการไม่ต้องการเช่นนั้นบ้างหรือต้องเข้าใจว่ารัฐบาลต้องการคนใช้ที่เป็นที่ควรไว้วางใจได้มากกว่าพนิชยการเสียอีกการกดขี่ข่มเหงอาณาประชาชนไม่มีหนทางใดที่จะร้ายไปกว่าการมอบอำนาจไว้ในมือผู้ที่ไม่สมควรจะเป็นที่ไว้วางใจคนถึงจะมีวิชาเป็นบัณฑิตแก้วพิเศษปานใดก็ดีถ้าไม่เป็นผู้ที่ประพฤติสัมมาจารีอยู่ด้วยแล้วจะหวังให้ได้ความไว้วางใจแห่งอาณาประชาชนหาได้ไม่เพราะฉะนั้นในราชการจึงปรารถนาบุคคลเช่นนี้น้อยกว่าคนที่มีภูมิความรู้ต่ำแต่ประพฤติตนดีจริงอยู่ผู้ที่ประพฤติตนไม่สู้จะดีบางทีก็ได้มีโอกาสตะเกียกตะกายขึ้นไปจนได้รับหน้าที่ใหญ่ๆในราชการได้แต่บุคคลชนิดนี้ก็เหมือนพ่อค้าผู้ลวงล่อช่อโกงผู้ซื้อและผู้ขายร่วมตลาดคือจะได้ดีก็ไปได้ชั่วแล่นหนึ่งเท่านั้นจะได้มั่นคงอยู่ในตำแหน่งหรือยศถาบรรดาศักดิ์ก็หามิได้ดังมีพยานปรากฏอยู่หลายรายแล้วมิใช่หรืออันหนึ่งเมื่อบุคคลจะหาบ่าวไว้ใช้ในบ้านก็ต้องเลือกสรรผู้ที่ประพฤติดีเรียบร้อยไม่เป็นนักเลงสุรายาเมาหรือเล่นเบี้ยเล่นผู้หญิงเป็นนิด
จึงจะไว้วางใจใช้สอยสนิทสนมได้แท้จริงมิใช่หรือที่ต้องเลือกเช่นนี้เพราะเหตุไรเล่าการกินเหล้าเมายาหรือเล่นเบี้ยเล่นผู้หญิงแท้จริงก็เป็นการส่วนตัวของบ่าวนั่นเองไม่เกี่ยวแก่ส่วนการงานที่เขากระทำให้แก่เราผู้เป็นนายเลยแต่เหตุใดเราจึงจะไปห้ามเขาเล่าก็เพราะเรากลัวอยู่ว่าเขาจะทำการงานไม่ดีหรือถึงแก่เสื่อมเสียหรือกลัวว่าถ้าไม่มีเงินจะใช้ก็จะหยิบฉวยเอาของนายซึ่งจะพลอยให้นายต้องเสียทรัพย์ไปด้วยเปล่าๆทั้งถ้าบ่าวเป็นคนเหลวไหลเป็นนักเลงสัมมะเลเทเมาก็เสียชื่อถึงนายด้วยมิใช่หรือก็เมื่อบุคคลซึ่งรักชื่อเสียงของตนไม่พอใจใช้บ่าวที่ประพฤติไม่ดีดังกล่าวมาแล้วนั้นเหตุไฉนเล่าจะเกณฑ์ให้รัฐบาลใช้คนที่ไม่พยายามจะประพฤติสัมมาจารีรัฐบาลก็ต้องรักษาเกียรติคุณชื่อเสียงเหมือนกันและยิ่งกว่าบุคคลอีกด้วยซ้ำเหตุฉะนี้ถึงแม้ว่าความประพฤติสัมมะเลเทเมาจะแก้ว่าเป็นการส่วนตัวก็ตามทีแต่ฝ่ายรัฐบาลจะทำไม่รู้ไม่เห็นเสียนั้นย่อมไม่ได้อยู่เองเพราะรัฐบาลต้องการให้มหาชนไว้วางใจในกิจการที่รัฐบาลจะกระทำเพื่อหิตานุหิตะประโยชน์ของเขาทั้งหลายและถ้าใช้คนที่ไม่สมควรจะไว้วางใจได้ทุกสถานแล้วก็เหมือนทำลายความไว้วางใจซึ่งปรารถนานั้นลงเองข้อนี้ผู้ที่ต้องออกจากราชการเพราะความประพฤติไม่ดีย่อมจะลืมเสียแล้วและเที่ยวบ่นและชักชวนให้คนอื่นมีความสงสารตนว่าเป็นคนที่มิได้รับความยุติธรรมแต่ถ้าคนทั่วไปพิจารณาเหตุผลจนเข้าใจความปรารถนาแห่งรัฐบาลดังได้แสดงมาแล้วนั้นก็คงจะไม่ฟังเสียงผู้ที่ถูกไล่ออกเพราะความประพฤติชั่วของตัวเขาเองและเมื่อไม่มีคนฟังและไม่ได้รับความสงสารแล้วบุคคลจำพวกนั้นก็จะพูดน้อยลงทั้งการถูกไล่ออกก็จะเป็นการลงโทษอันเป็นประโยชน์ได้แท้จริงเป็นข้อควรกลัวแห่งผู้ที่ยังคงอยู่ในราชการนั้นด้วยถ้าแม้จะพิจารณาโดยแท้จริงหรือจะเดาก็โดยไม่ผิดได้คือถึงแม้ผู้ที่บ่นอวดดีหรือการส่วนตัวนั่นเองก็ดีในใจของตนก็ย่อมรู้อยู่ความประพฤติของตนนั้นผิดแต่ในขณะเมื่อยังอยู่ในราชการนั้นสำคัญผิดคิดไปเสียว่าจะไม่มีใครเขาจับได้เพราะถ้าทำการงานดีอยู่แล้วก็คงจะไม่มีเจ้าขุนมูลนายผู้ใดจ้ำจี้จ้ำชัยไปถึงความประพฤติส่วนตัวความคิดอันนี้เองทำให้เกิดความเหลิงเพลินไปในความเชื่อถือตนเองก็ประพฤติตามใจตนเองมากขึ้นทุกทีจนมีผลให้ตนทำการงานในหน้าที่บกพร่องไปแต่โดยตนเองหารู้สึกตนไม่ความบกพร่องนั้นมีมากขึ้นทุกทีจนในที่สุดเหลือที่ผู้บังคับบัญชาจะละเลยเสียได้ต้องท้วงทักตักเตือนขึ้นซึ่งถ้ารู้สึกตัวก็รั้งตัวให้หยุดได้เหมือนนายสารถีรั้งม้าซึ่งจะพาห่อไว้ได้ก่อนที่จะเป็นอันตรายแต่ถ้ามีความเหลิงและทะนงในความฉลาดของตนมากอยู่เพิกเฉยเสียไม่ฟังคำตักเตือนก็เหมือนสารถีที่ปล่อยให้ม้าพาห่อไปจนตกเหวรถหักป่นปี้ไปเท่านั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ผู้บังคับบัญชาซึ่งยังมีความปราณีอยู่ก็มักจะใช้วิธีให้ออกจากราชการเพื่อความประสงค์จะให้เป็นการเงียบหายไปแต่โดยมากหาเป็นเช่นปรารถนาไม่เพราะผู้ที่ออกจากราชการนั้นไม่รู้สึกประโยชน์อันแท้จริงของตนมัวนึกถึงแต่การที่จะแก้หน้าของตนเท่านั้นจึงพูดเพ้อเจ้อไปต่างๆตามที่ได้ยิน
และได้เห็นในหนังสือพิมพ์มามากกว่ามากจนน่าเบื่อเต็มที่อยู่แล้วแต่การพูดเพ้อเจ้อเช่นนี้มีประโยชน์จริงจังอย่างไรบ้างหรือถ้าพิจารณาดูให้ดีจะต้องเห็นว่าไม่มีประโยชน์ทั้งแก่ผู้พูดและผู้ฟังเพราะใช่ว่าการที่พูดเช่นนั้นจะบันดาลให้ผู้พูดได้กลับเข้ารับราชการอีกก็หามิได้และถึงในหมู่สามัญชนก็มีเป็นส่วนน้อยที่ใยดีในถ้อยคำของบุคคลเช่นนั้นเพราะเมื่อใครได้รู้เห็นความประพฤติอันไม่ดีของผู้พูดนั้นแล้วก็ย่อมจะต้องสิ้นความสงสารอยู่เองดังนี้ก็เป็นอันวนกลับเข้ามารอบเดิมอีกคือผู้ที่จะได้รับความสงสารของชนหมู่มากต้องเป็นผู้ประพฤติสัมมาจารีแต่ซึ่งได้รับความทุกข์โดยไม่ควรที่จะได้รับเมื่อกล่าวมาโดยสังเขปเพียงเท่านี้แล้วก็พอจะให้เห็นได้แล้วว่าการประพฤติอยู่ในธรรมเป็นประโยชน์แก่บุคคลผู้ประพฤติปานใดไม่เลือกว่าจะเป็นผู้ประกอบกิจธุระในทางใดส่วนผู้ที่จะทำการในหน้าที่นักรบบางคนเขาก็กล่าวว่าจะประพฤติอยู่ในทางธรรมไม่ได้อยู่เองแล้วโดยเหตุที่กิจธุระโดยตรงซึ่งจะต้องกระทำก็คือการฆ่าคนซึ่งเป็นของผิดด้วยศีลองค์ที่หนึ่งของพระพุทธศาสนาอยู่แน่แท้แล้วเพราะเหตุฉะนั้นนักรบก็เป็นอันถือศีลไม่ได้อยู่เองแล้วข้อนี้ผู้ที่แลดูพระพุทธศาสนาโดยเผินๆชอบหยิบยกเอามาพูดและชาวเราที่แสดงตนเป็นพุทธศาสนิกชนก็พลอยอกับเขาไปด้วยแท้จริงพระพุทธเจ้าของเราย่อมทรงเข้าพระทัยอยู่ดีว่าการป้องกันชาติบ้านเมืองเป็นความจำเป็นโดยแท้และผู้ที่มีหน้าที่กระทำกิจการเช่นนั้นจะนับว่าเป็นบุคคลที่ประกอบการเลี้ยงชีพโดยไม่ชอบธรรมนั้นหามิได้ข้อที่ควรอ้างเป็นพยานได้มีอยู่หลายประการเพียงพอที่จะแสดงให้เห็นได้ว่าการรบเพื่อป้องกันชาติบ้านเมืองไม่เป็นข้อที่พระพุทธองค์ทรงห้ามปรามเลยถ้าทรงห้ามปรามหรือแม้ไม่ทรงเห็นชอบด้วยแล้วที่ไหนเลยจะทรงบังคับให้ทหารซึ่งหนีจากกองทัพของพระเจ้าพิมพิสารเข้าไปอุปสมบทนั้นศึกออกไปเข้ารับราชการในกองทัพตามเดิมทั้งในพระวินัยบัญญัติก็มีคำอนุญาตไว้ชัดเจนให้พระภิกษุไปกับกองทัพได้เพื่อกระทำกิจการเทศนาสั่งสอนทหารคงมีขีดขั้นอยู่แต่เพียงว่าไม่ให้อยู่ในกองทหารติดเกินกว่า7 ราตรีเท่านั้นอีกประการหนึ่งพระสงฆ์ประน้ำมนต์ธงชัยและทหารกับทั้งลงเลขยันในเครื่องรางต่างๆเป็นแบบธรรมเนียมมีติดต่อมาตั้งแต่พุทธกาลจนถึงทุกวันนี้ถ้าพระพุทธองค์ไม่ทรงพอพระทัยในกิจเช่นนี้จะมิได้มีข้อห้ามไว้ในพระวินัยบัญญัติแล้วหรือแท้จริงความประสงค์ที่พระพุทธองค์ทรงห้ามการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้นคือทรงหวังตัดความเบียดเบียนซึ่งกันและกันโดยใช้กำลังหรือเครื่องประหารข่มเหงผู้ซึ่งขัดใจแต่จะได้ทรงมุ่งให้กินความไปถึงการต่อสู้ป้องกันตัวหรือป้องกันชาติบ้านเมืองก็หามิได้เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าใจว่าข้าที่เป็นทหารแล้วก็เหมือนเป็นผู้ที่จำเป็นต้องอยู่ภายนอกพระพุทธศาสนาแล้วดังนี้นับว่าเข้าใจผิดเป็นอันมากการประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมไม่ขัดแก่การเป็นทหารเลยแต่ตรงกันข้ามกลับจะทำให้เป็นผู้ที่สมควรได้รับความไว้วางใจยิ่งขึ้นเพราะทหารเป็นผู้รับมอบให้อาวุธอยู่ในมือถ้าเป็นผู้ที่ไม่อยู่ในศีลในธรรมแล้วก็อาจจะใช้อาวุธนั้นเป็นเครื่องมือข่มเหงคเนงร้ายให้มหาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นที่สุดเหตุฉะนี้ทหารผ
ผู้ที่ประพฤติด้วยคลองธรรมหรือผิดด้วยพระราชกำหนดกฎหมายแผ่นดินซึ่งมีธรรมะเป็นนิติฐานนั้นแล้วท่านจึงต้องเอาโทษลงอาญาหนักกว่าพลเรือนเพราะเหตุฉะนี้เองทหารผู้ประพฤติตนไม่ดีท่านจึงไม่ให้อยู่ในราชการเพราะเป็นผู้ที่จะไว้ใจให้ถืออาวุธหรือบังคับบัญชาคนที่ถืออาวุธต่อไปไม่ได้แล้วดังนี้จึงเห็นได้ว่าการอยู่ในธรรมนั้นเป็นของสำคัญสำหรับทหารและเป็นประโยชน์แก่ผู้ประพฤตินั้นเองโดยแท้เพราะฉะนั้นขอผู้ที่รับราชการเป็นทหารและหวังความมั่นคงและความเจริญในราชการจงอย่าได้หลงเชื่อถือผู้ที่กล่าวว่าทหารไม่ต้องอยู่ในศีลในธรรมนั้นเลยเป็นอันขาดข้อความที่ได้แสดงมาแล้วก็ดูจะเพียงพอที่จะแนะให้ผู้มีปัญญาตรองเห็นตามได้แล้วว่าการที่ประพฤติเป็นธรรมเป็นประโยชน์แก่บุคคลผู้ประพฤติเองนั้นปานใดแต่นอกจากผลดีที่พึงมีแก่บุคคลผู้ประพฤติเองย่อมมีผลต่อไปถึงคณะซึ่งบุคคลผู้นั้นเป็นสมาชิกอยู่ด้วยคือประการหนึ่งทำให้สมาชิกต่อสมาชิกได้อยู่ด้วยกันโดยผาสุกไม่ต้องมัวคอยระวังป้องกันภัยซึ่งจะมีมาจากการทำร้ายกันเองอีกประการหนึ่งย่อมทำให้ชื่อเสียงของคณะนั้นดีคือคณะใดมีสมาชิกเป็นคนดีอยู่ทั่วกันคณะนั้นก็ย่อมจะเป็นที่ไว้วางใจแห่งชนต่างคณะซึ่งจะต้องกระทำกิจการติดต่อกันหรือต้องพึ่งพาอาศัยในบางคราวบางสมัยความมีสมาชิกดีมีประโยชน์แก่คณะฉันใดความมีพลเมืองดีย่อมเพิ่มพูนเกียรติคุณของชาติบ้านเมืองฉันนั้นความไว้วางใจแห่งผู้อื่นก็ย่อมเป็นที่พึงปรารถนาแห่งชาติไม่ผิดอะไรกับบุคคลเลยชาติใดไร้ธรรมะสุจริตเอากำลังวังชาเที่ยวข่มเหงคะเนงร้ายเพื่อนบ้านถึงแม้ผู้มีกำลังจะได้ชัยชนะก็ดีแต่จะได้รับความสรรเสริญของโลกนั้นหามิได้ฝ่ายชาติผู้รักษาสัตย์ธรรมะสุจริตถึงแม้ว่าจะถึงแก่ปราชัยพ่ายแพ้แก่ผู้ที่มีกำลังมากกว่าก็มิได้เสียเกียรติคุณเลยจนนิดเดียวส่วนชาติใดที่ใช้กำลังโดยปราศจากธรรมะเที่ยวประหัตประหารเพื่อนบ้านเบียดเบียนเขาให้ได้รับความเดือดร้อนเพราะยุทธภัยถึงแม้ว่าจะมีชัยก็ไม่อยู่ยงไปได้ช้านานปานใดอย่าแลดูห่างไกลไปเลยแลดูแต่ข้างบ้านเราเองก็พอแล้วชาติใหญ่ที่เคยเป็นศัตรูขันสู้กับชาติไทยเรามาแต่ก่อนเคยกดขี่ข่มเหงและหาเหตุก่อการสงครามกับไทยเราโดยปราศจากทางธรรมะมาแล้วนั้นในเวลานี้เป็นอย่างไรบ้างชาติจีนซึ่งเคยเป็นนายของชาวเราเมื่อ 2,000 ปีล่วงมาแล้วชาติขอมที่เคยทำความคับแค้นให้แก่เราจนเลือดตากระเด็นและพวกพม่ารามันซึ่งเคยมาข่มเหงชาวเราให้ได้รับความเจ็บทั้งกายและใจเหลือที่จะพรรณนาชาติทั้งสามในเวลานี้เป็นอยู่อย่างไรใครๆที่มีหูมีตาก็ย่อมจะทราบอยู่เองแล้วส่วนชาติไทยซึ่งสำหรับแต่ถูกเพื่อนบ้านข่มเหงมาแทบไม่ขาดสามารถรักษาชาติของเราให้เป็นไทยอยู่ได้จนถึงบัดนี้ไม่ใช่เพราะเราตั้งอยู่ในธรรมสุจริตหรือผู้ที่เคยนิยมยกย่องลัทธิว่ากำลังคือธรรมะดังนี้ได้ตกต่ำรับความอัปยศอดสูเสียความเป็นไทยแห่งชาติไปแล้วเห็นปรากฏแก่ตาเช่นนี้ยังจะว่าไม่มีบุญมีกรรมอีกหรือเหตุฉะนี้คนไทยซึ่งรักชาติไทยจริงควรที่จะต้องตั้งหน้าบำเพ็ญเพียรช่วยกันรักษาธรรมะแห่งชาติเราให้มั่นคงอยู่ต่อไปและอาศัยเหตุที่คนไทยทุกๆคน
เป็นส่วนหนึ่งแห่งชาติไทยจึงจำเป็นที่ต้องต่างคนต่างประพฤติสัมมาจารีรักษาธรรมะสุจริตเพื่อประโยชน์แห่งชาติของเราทั้งหลายขอจงเข้าใจเสียเถิดว่าชาติใดมีพลเมืองที่ประพฤติอยู่ในทำนองคลองธรรมมากที่สุดชาตินั้นแหละเป็นชาติที่สิวิไลแท้จริงแท้จริงความสิวิไลจะอยู่ที่การแต่งกายเอาอย่างฝรั่งหรือเอาความประพฤติสัมมะเลเทเมาของฝรั่งไพร่มาเป็นแบบแผนนั้นหามิได้ชาติที่เข้าใจผิดคิดเห็นเช่นนี้ก็มีอยู่แล้วเหมือนเป็นตลกอยู่ในท่ามกลางสมาคมแห่งนานาประเทศอยู่แล้วไม่ควรที่ชาติไทยเราจะเข้าไปเป็นตลกกับเขาด้วยอีกรายหนึ่งเลยธรรมประเพณีที่ไทยเราเคยได้ใช้เป็นเครื่องคุ้มครองใจของคนเราทั้งหลายมีอยู่แล้วอย่างไรเมื่อเรายังไม่ได้พบปะธรรมประเพณีที่รุ่งเรืองดียิ่งไปกว่าที่เราจะรู้ได้จากพระพุทธศาสนาของเราแล้วก็หาควรที่จะละทิ้งของเดิมของเราเสียไม่ขอคนไทยทั้งหลายที่อยากจะเห็นความเจริญรุ่งเรืองแห่งชาติไทยจงตั้งใจปฏิบัติกิจการทั้งปวงให้อยู่ในทำนองคลองธรรมให้ชาติของเราและตัวของเราทุกคนได้อาศัยธรรมะเป็นเครื่องป้องกันสัพพยันตรายสมด้วยพระพุทธภาษิตว่าธัมโมหะเวรักขติธรรมจารีธรรมย่อมคุ้มครองผู้ที่ประพฤติเป็นธรรมอันเป็นสุภาษิตซึ่งแสดงความจริงทั้งสำหรับบุคคลทั้งสำหรับคณะทั้งสำหรับชาติดังได้แสดงมาพอเป็นสังเขปแล้วนั้นด้วยเวลาของเรานั้นใกล้จะหมดลงพอดีสรุปท้ายรายการวันนี้ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้เข้าใจว่าบทพระราชนิพนธ์เทศนาเสือป่าตอนนี้พระองค์ท่านทรงย้ำชัดเจนว่าการประพฤติอยู่ในศีลในธรรมเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคนทุกหมู่คณะทุกหน้าที่ทุกระดับชั้นไม่ว่าจะเป็นระดับบุคคลระดับองค์กรระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดหรือระดับชาติไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนหรือองค์กรอิสระทั้งหลายผู้พิพากษาอัยการนักกฎหมายไม่ว่าใครทั้งนั้นการประพฤติอยู่ในสัมมาจารีเป็นคนมีศีลมีธรรมศีลและธรรมจึงมีความจำเป็นสำหรับมนุษย์ทุกยุคทุกสมัยใครปฏิเสธศีลธรรมท่านสาธุชนก็ลองคิดดูแล้วกันว่าคนประเภทนั้นเป็นคนเช่นไรรายการคดีโลกคดีธรรมของเรานั้นเป็นรายการที่ส่งเสริมสังคมให้มีศีลมีธรรมให้ประพฤติอยู่ในสัมมาจารีให้เป็นผู้ที่ไว้วางใจแก่ทุกคนเรากำลังดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจทำความดีโดยไม่ต้องหวั่นเกรงต่ออิทธิพลความชั่วทั้งหลายใดๆทั้งสิ้นคนทำความดีต้องกล้าเหมือนกับบทเพลงของรายการคดีโลกคดีธรรมที่บอกว่ากล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเพราะฉะนั้นขอสนับสนุนทุกท่านให้ทำความดีวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วต้องขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ศรัทธารวมสามัคคีพี่น้องพระสิงห์ในแดนสถานเจริญสุขศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านวัดพันอ้นข
ขอเชิญทุกท่านรวมใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีร่วมกันสร้างพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ตั้งอยู่ที่บ้านโทกเสือตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ในเนื้อที่190 ไร่กำหนดทอดผ้าป่าสามัคคีในวันพุธที่12มิถุนายน2567เวลา 14 นาฬิกาณศาลาอเนกประสงค์อมรธรรมทัศน์ศรัทธาอุปถัมภ์โดยวัดพันอ้นรับเป็นเจ้าภาพสร้างอาคาร2 หลังคือ 1. อาคารสำนักงานพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ขนาดกว้าง12 เมตรยาว16 เมตร 2. อาคารหอประชุมคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ขนาดกว้าง12 เมตรยาว28 เมตรใช้งบในการก่อสร้างจำนวน5,187,969 บาทกำหนดสร้างให้แล้วเสร็จในวันที่6 กันยายน 2567 นี้จึงเจริญพรขอเชิญศรัทธาสาธุชนทุกท่านร่วมกันทำบุญคนละเล็กคนละน้อยเพื่อให้อาคารทั้ง2 หลังนี้แล้วเสร็จตามเวลาที่กำหนดขออนุโมทนาสาธุการในกุศลเจตนาของทุกท่านไว้ในโอกาสนี้ขอเจริญพรสาธุชนทั่วไทยเข้ามาทำบุญร่วมทอดผ้าป่าเชิญมาที่วัดพันอ้นถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์
งคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมผูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่พื้นวิมาน ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่คลื่นพัฒนาคุณภาพชีวิต FM 92.25 เมกะเฮิรตซ์บริหารและจัดการโดยวัดป่าแดงมหาวิหารส่งกระจายเสียงจากเลขที่ 71 หมู่ที่ 14 บ้านใหม่หลังมอตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50200หมายเลขโทรศัพท์0818815690 052000636-7ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญร่วมทำบุญสร้างพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่โดยพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ได้ดำเนินงานที่จะได้สร้างพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่บนพื้นที่190ไร่อยู่ในพื้นที่อำเภอดอยรอจังหวัดเชียงใหม่ในขณะนี้ก็เริ่มดำเนินการโดยจังหวัดเชียงใหม่ก็ถือว่ามีพี่น้องชาวพุทธมากกว่า 99% เป็นศูนย์กลางกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้ดำเนินการก่อสร้างปัจจุบันพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่มีความประสงค์ให้คณะสงฆ์และส่วนราชการพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ทุกหน่วยงานทุกองค์กรได้ร่วมกันจัดสร้างพุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ท่านที่จะร่วมบุญติดต่อสอบถามร่วมบุญได้ที่พระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานวัดเชตวันตำบลช้างม้อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่0818829199ติดต่อโดยตรง0818829199พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมร่วมสร้างโดยทั่วหน้ากัน ฐานประการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญอายุวัฒนมงคลพระครูภาวนาโสภิตฝ่ายวิปัสสนาผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อายุวัฒนมงคลครบรอบ65ปีพรรษา45ในงานนี้มีพิธีสมโภชรูปหล่อทองเหลืองพระนางจามเทวีปางสร้างบารมีตรงกับวันอังคารที่14พฤษภาคมพุทธศักราช2567เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศลสามารถร่วมบุญผ่านทางธนาคารไทยธนชาติเลขที่บัญชี42223577073ตามกำลังศรัทธาขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรักษาคุ้มครองให้ท่านเจริญด้วยอายุวันนะสุขภาระหรือท่านจะติดต่อสอบถามรายละเอียดร่วมทำบุญได้ที่พระครูภาวนาโสภิตบุญยวิสิทธิ์เมืองวงหมายเลขโทรศัพท์0969525159ได้ทุกวันก็เป็นงานบุญงานกุศลในพิธี
ทำบุญอายุวัฒนมงคลและร่วมพิธีสมโภชรูปหล่อทองเหลืองพระนางจามเทวีปางสร้างบารมีอังคารที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ช่วงเช้า 9 นาฬิกาโดยพร้อมเพรียงกันขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมหมอกควันไฟป่าครั้งที่1เพื่อฉลองแชมป์ที่เชียงใหม่เป็นเมืองอันดับ1ของโลกที่มีหมอกควันไฟค่า PM สูงที่สุดเป็นอันดับ1ของโลกเราจึงได้จัดงานมหกรรมหมอกควันไฟป่าครั้งที่1ในงานท่านจะได้สัมผัสกับหมอกควันไฟป่าคละคลุ้งทั่วเมืองอย่างที่ท่านไม่เคยเห็นมาก่อนท่านจะได้พบกับการแสดงแสงสีเสียงอย่างสมจริงท่านจะแสบตาหายใจลำบากท่านจะได้เพลิดเพลินกับวงดนตรีวงใหญ่วงมะเร็งมิวสิกพบกับคณะหมอลำชื่อดังฟอร์ดพังบันเทิงศิลป์สนุกสนานกับลิเกชื่อดังคณะภูมิแพ้นาฏศิลป์และสนุกสนานดิ้นสุดเบี่ยงกับรำวงคณะหอบหืดโชว์อย่าลืมตลอดเดือนมีนาคมและเดือนเมษายนนี้ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมสร้างราชสีห์หรือสิงห์คู่หน้าวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนปัจจุบันมีพระครูภาวนาโสภิตผู้ช่วยด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวสอบถามหรือร่วมทำบุญได้ที่0969525159บริจาคผ่านบัญชีธนาคารออมสินพัฒนาวัดบ้านเราเลขที่บัญชี0202157434ได้ทุกวันก็เป็นส่วนงานสร้างบุญสร้างราชสีห์หรือสิงห์ประตูหน้าวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพธรรมะสาระบรรยายธรรมะวันนี้ผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดวิทยากรถ่ายทอดประวัติท่านอาจารย์พระมหาบัวญาณสัมปันโนซึ่งเป็นเอกสารจากมูลนิธิพระสงบมนัสสันโตตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีขอนำเล่าปฏิปทาการศึกษาและการปฏิบัติธรรมของท่านอาจารย์พระมหาบัวก็การถ่ายทอดเอกสารซึ่งเป็นการถอดจากคำพูดของท่านอาจารย์พระมหาบัวหรือหลวงตามหาบัวจากคำพูดมาเป็นตัวหนังสือแล้วผู้ดำเนินรายการก็ถ่ายทอดเอกสารมาเป็นเสียงอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้ศึกษาธรรมะปฏิปทาของท่านอาจารย์พระมหาบัวคราวที่แล้วนำเล่ามาถึงไปอยู่หนองผือท่านเคยเล่าเรื่องจิตของท่านสว่างไสวปรากฏผีใหญ่มาหาจะมาทำลายท่านแบกตะบองใหญ่มาท่านอยู่ที่ถ้ำสาริกาทีนี้มันก็เข้ากันกับของเราตอนอยู่หนองผือนี่ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าถึงปฏิปทาของพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นกับหลวงตามหาบัวก็ผิดกันตั้งแต่ไม่มีผีแบกตะบองจะมาตีเท่านั้นเองเรื่องของความสว่างไสวนี่โอ้โหเกิดมาก็ไม่เคยเห็นอยู่หนองผือจิตเวลามันจะเป็นเราก็พิจารณาอยู่แล้วธรรมก็อยู่ที่จิตจิตก็อยู่ที่รู้มันก็รู้ใจก็พองแล้วเราก็ได้หลักของเราก็แน่อยู่แล้วก็ยิ่งมีสักขีพยานอันเป็นตัวเอกแล้วใจก็ยิ่งพองขึ้นโถเราก็ซัดกันใหญ่เลยวันหลังก็จะเอาอย่างเก่ามันไม่ได้อีกแหละ2-3 วันซัดกันอยู่ยังไม่ได้ขึ้นไปหาท่านอีกทีนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นอีกมันเป็นยังไงท่านว่าจะเอาให้เป็นอย่างนั้นมันเลยเป็นหนเดียวจากนั้นมันก็รู้ธรรมดาลงธรรมดามันจะเป็นบ้านั้นนี่ท่านว่า
บทจะเอาไม่ได้สอนให้คนเป็นบ้ามันก็เป็นหนเดียวเท่านั้นผมก็เป็นหนเดียวเท่านั้นแหละผมไม่เห็นเป็นบ้านี่มาเป็นบ้าอะไรอีกขนาดใหญ่เลยไม่ได้สอนคนให้เป็นบ้านี่นะมันเป็นแล้วก็ผ่านไปแล้วไปยุ่งกับมันทำไมพิจารณาในหลักปัจจุบันสิมันจะเป็นอะไรก็ให้เป็นขึ้นในหลักปัจจุบันท่านรู้นั้นท่านรู้ในหลักปัจจุบันใช่ไหมนั่นท่านเอาละนะนี่ไปคว้าหาที่ไหนอีกโอ้ยขนาบอีกนี่ก็ดีเราก็ไม่ลืมนั่นเห็นไหมจิตเวลามันแสดงเป็นหนเดียวเท่านั้นเป็นแบบนั้นนะแบบอื่นมันก็เป็นของมันจีปาถะแล้วแต่มันจะเป็นแต่ที่เด็ดมากสะดุดใจมากอย่างไม่เคยเห็นเราก็เล่าให้ฟังอย่างที่ขึ้นไปเล่าถวายท่านอย่างอื่นมันก็เป็นอยู่แต่ธรรมดาแต่วันนั้นมันเป็นแบบสะเทือนโลกไปเล่าให้ท่านฟังท่านก็คึกคักขึ้นเลยถูกต้องแล้วเหมาะแล้วได้หลักได้เกณฑ์แล้วผมเคยเป็นมาแล้วตั้งแต่อยู่ถ้ำสาริกาท่านว่าอย่างนั้นผิดกันตั้งแต่ผีใหญ่เท่านั้นท่านมหาไม่มีผีผมมีผีท่านก็เลยรื้อมาเล่าให้ฟังโหโลกธาตุดับหมดเลยเหมือนกันกับท่านมหาแหละพูดตรงกันเป๋งเลยเอาละทีนี้ได้หลักใหญ่แล้วท่านว่าหลักใหญ่คือมันครอบไปหมดเกี่ยวกับเรื่องมรรคผลนิพพานเกี่ยวกับความรู้แปลกประหลาดอะไรมันครอบไปหมดก็เป็นหนเดียวเท่านั้นล่ะจนกระทั่งป่านนี้ไม่เคยเป็นอย่างนั้นอีกแต่นี่มันเป็นอย่างนั้นเป็นยังไงพูดไม่ถูกมันเป็นของมันอยู่เป็นประจำแต่อันไหนที่เป็นบทเด็ดของมันก็มีอย่างที่ว่านี่บทเด็ดมันก็มีท่านไม่ค่อยเล่าเรื่องอะไรอีกท่านก็พูดบทเด็ดให้ฟังอย่างนั้นล่ะของท่านก็รู้ของท่านไปตลอดเวลาพูดมันแปลกอยู่นะครูบาอาจารย์เทศถึงการพิจารณาอริยธรรมขั้นนี้ขององค์หลวงตามหาบัวไว้ว่าเวลาท่านที่องค์หลวงตามหาบัวจะผ่านเป็นสกิทาคามีขึ้นมาท่านพิจารณาธาตุสี่กลับสู่สถานะเดิมของเขาเพราะพิจารณาไปแล้วมันปล่อยหมดกายกับจิตแยกเลยการพิจารณาธาตุสี่ดินน้ำลมไฟใจเมื่อคราวกล้าเต็มที่หารเต็มที่และสู้ไม่ถอยเอาเถอะพูดง่ายๆแบบตรงไปตรงมาก็เป็นอย่างนั้นเมื่อถึงคราวตายก็เอาเถอะจิตเป็นไม่ถอยเมื่อถึงคราวจะตายนะความตายจะเอาทุกข์มาจากไหนที่ยิ่งไปกว่านี้ไม่มีทุกข์ก็แค่ทุกข์ที่มีอยู่ในขันธ์เท่านั้นมีมากมีน้อยก็รู้กันแล้วในขันธ์นี้ทุกข์จะเกิดมากน้อยหนักเบาขนาดไหนก็ไม่เหนือจากความรู้ความสามารถไม่เหนือสติปัญญาไปได้สติปัญญาเป็นผู้สามารถจะตามรู้ได้หมดดังที่ได้รู้มาแล้วดังที่ได้เคยถอดถอนกันมาแล้วจึงทำให้เกิดความกล้าหาญมากเวลาตายก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเมื่อสติปัญญามีรอบตัวอยู่เช่นนี้แล้วจะตายก็ตายเถิดความเกิดและความตายเป็นของคู่กันจะแยกจากการเกิดแล้วไม่ให้ตายย่อมไม่ได้เพราะเป็นความจริงเท่ากันคราวต่อไปก็เอาอีกก็รู้เหมือนนั้นอยู่เรื่อยชนะทุกทีลงได้ทุ่มกำลังขนาดนั้นแล้วไม่มีวันไหนที่จะได้ตำหนิตนว่านั่งตลอดรุ่งทั้งคืนไม่มีผลอะไรปรากฏเลยแต่คืนใดที่จิตพิจารณายากลงได้ยากก็มีความบอบช้ำไปทั่วร่างกายปรากฏว่าระบมไปหมดการได้อุบายและกำลังใจนั้นคืนไหนก็คืนนั้นได้อย่างเด่นทุกคืนจนกระทั่งเรื่องความตายนี้มันไม่กลัวเลยก็จะเอาความกลัวมาจากไหนความตายก็เป็นธรรมดา
ปัญญาแยกแยะลงไปจนกระทั่งอันไหนมันตายผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนี่มันเป็นส่วนธาตุเดิมธาตุดินธาตุดินนี้มันตายเมื่อไรสลายลงไปแล้วเป็นอย่างไรกำหนดตามลงไปก็รู้ว่าลงไปสู่ธาตุเดิมของมันธาตุน้ำก็ลงไปสู่ธาตุน้ำตามเดิมของมันธาตุลมธาตุไฟก็ลงไปสู่ธาตุเดิมของตนเท่านั้นไม่ได้มีอะไรชิบหายมีแต่เพียงว่าธาตุเหล่านี้มาประชุมหรือมาผสมเข้ากันเป็นก้อนอาศัยจิตเข้าไปสิงตัวเจ้ามหาหลงเข้าไปสิงเท่านั้นก็ไปแบกเอาหมดนี่เป็นตัวของตนไปจับจองเอานี่เป็นเรานี่เป็นของเราจึงไปกอบโกยเอาทุกทั้งมวลแบบรับเหมาหมดด้วยความสำคัญอันนั้นเข้ามาเผารนตนเองเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นตัวจิตนี้เองเป็นนักโทษธาตุขันธ์เขาไม่ได้เป็นนักโทษเขาไม่ได้เป็นตัวฆ่าศึกอะไรแก่เราเขามีความจริงของเขาอยู่อย่างนั้นแต่เราไปแบกไปหามไปสำคัญต่างหากความทุกข์จึงเป็นเราเป็นผู้ผลิตขึ้นมาเองสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ผลิตให้เราไม่มีอะไรมาให้ทุกข์แก่เราแน่มันเข้าใจอย่างนี้เราเองเป็นผู้สำคัญผิดเป็นผู้ทุกข์เพราะสำคัญผิดเป็นเหตุให้เป็นทุกข์เกิดขึ้นมาเผารนจิตใจให้เดือดร้อนเห็นได้ชัดว่าไม่มีอะไรตายจิตก็ไม่ตายมันยิ่งเด่นพิจารณาธาตุสี่ดินน้ำลมไฟลงถึงธาตุเดิมของเขาเต็มที่แล้วจิตยิ่งเด่นชัดคำว่าตายที่ไหนตายอะไรตายอาการเหล่านี้มันก็ไม่ตายธาตุสี่ดินน้ำลมไฟก็ไม่ตายจิตล่ะมันตายอย่างไรจิตยิ่งรู้ยิ่งเด่นยิ่งเห็นได้ชัดอันนี้มันก็ไม่ตายแล้วมันกลัวตายอะไรอ๋อนี่หลอกกันนั่นแหละหลอกกันมาตั้งกับตั้งกันความจริงแล้วไม่มีอะไรตายคำว่าหลอกนี่ไม่ได้หมายความว่าด้วยเจตนาหลอกเพราะความหลงพาเป็นไปต่างหากกลัวตายอ๋อโลกกลัวตายกลัวอย่างนี้เมื่อเรียนไม่ถึงความจริงของมันเพราะไม่ทราบอะไรตายก็มันไม่มีอะไรตายนี่ต่างอันต่างจริงอยู่เพียงเท่านี้รู้ชัดอย่างชัดเจนจิตมันประกาศตนโดยธรรมชาติเห็นความอัศจรรย์ทุกครั้งอย่างเด่นชัดเวลามันดับหมดจริงๆด้วยการพิจารณาทั้งที่ทุกขเวทนามันเหมือนจะส่งตัวไปถึงเมฆนั่นแหละความทุกข์ความร้อนเป็นฟืนเป็นไฟภายในร่างกายแต่แล้วมันก็ดับลงด้วยอำนาจของสติปัญญาอย่างราบคาบไม่มีอะไรเหลือเลยร่างกายก็ดับไปด้วยกันในความรู้สึกไม่ปรากฏเลยเป็นความรู้อันเดียวเหมือนอยู่กลางอากาศแต่ก็ไม่ไปเทียบกันเวลานั้นมันว่างไปหมดแต่ความรู้นั้นรู้อยู่ชัดเจนมีอันเดียวเท่านั้นสิ่งที่แปลกในโลกนี้มีอันเดียวก็คือจิตใจดินน้ำลมไฟกับใจไม่สัมผัสสัมพันธ์จึงหมดความรู้สึกจากดินน้ำจากลมจากไฟหมดความรู้สึกจากร่างกายทุกส่วนเหลือแต่ความรู้อยู่ลำพังตนเองล้วนๆก็เป็นความรู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรเลยเป็นความรู้ที่อัศจรรย์จากการพิจารณารอบคอบแล้วก็ถอนตัวออกมาจากสิ่งเหล่านั้นเด่นชัดเจนอัศจรรย์ถ้าลงจิตได้เป็นเช่นนั้นแล้วแม้จะเป็นอยู่สักกี่วันกี่คืนก็ตามก็ไม่มีความหมายถึงทุกขเวทนาว่าร่างกายจะแตกจะดับหรือจะเจ็บจะปวดที่ไหนมันไม่มีจะเอาอะไรมามีการเวลาสถานที่ไม่มีในขณะจิตนั้นนี่ก็ทำให้ยังถึงเรื่องพระสาวกหรือพระพุทธเจ้าหรือพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านเข้านิโรธสมาบัติ7 วันท่านถึงออกเข้าเท่าไหร่ก็เข้าได้ถ้าลงจิตไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรเลยเช่นนั้นเหลือแต่ความรู้ล้วนๆซึ่งสักแต่ว่าปรากฏขึ้นนี้เท่านั้นไม่มีเวลาสถานที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
จะนั่งอยู่ตั้งกับตั้งกันก็นั่งเถอะแม้ร่างกายทนไม่ไหวมันจะแตกก็สลายไปเฉยๆนั่นแหละโดยไม่กระทบกระเทือนถึงธรรมชาตินั้นเลยทีนี้จิตย่อมรับแล้วในสิ่งที่จิตยอมรับเชื่อจริงๆในการเข้านิโรธสมาบัติได้เท่านั้นวันเท่านี้วันของท่านผู้วิเศษทั้งหลายลงถึงจิตชั้นนี้แล้วไม่ถอนตัวออกมาสู่อะไรเข้าไปกี่วันกี่เดือนก็ไม่รู้ความหมายอะไรร่างกายมันมีสุขมีทุกข์ที่ไหนไม่มีเลยร่างกายมันไม่มีความรู้สึกเวทนามันก็ไม่มีความรู้สึกเหลือแต่ความรู้ล้วนๆนั่งอยู่ตั้งกับตั้งกันก็นั่งได้ถ้าเป็นอย่างนี้ทำให้เชื่อถึงเรื่องพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านเข้านิโรธสมาบัติเลยถืออันนี้เป็นหลักฐานยืนยันภายในจิตใจใครจะว่าบ้าก็ว่าไปปากเขามีหูเรามีอยากฟังก็ฟังไปไม่อยากฟังก็เฉยเสียเรื่องนี้เรื่องนั้นก็รู้ไปเห็นไปไม่มีใครผูกขาดนี่แม้เราจะไม่นั่งไปนานก็ตามแต่ขณะจิตที่มันสงบตัวขนาดนั้นชั่วระยะเดียวก็พอเป็นหลักฐานพยานได้กับท่านที่เข้าสู่นิโรธสมาบัติได้เวลานานๆเพราะเป็นลักษณะนี้ลักษณะที่ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรเลยร่างกายก็มีแต่ร่างกายเปื่อยพังไปหมดมันทนไม่ไหวเพราะร่างกายมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็เปื่อยไปเฉยๆเรียกว่าเปื่อยไปเฉยๆโดยที่จิตนั้นไม่รับทราบเลยมันเป็นขั้นที่เกิดขึ้นด้วยสติปัญญานี่ก็เป็นขั้นของปัญญาอบรมสมาธิจิตดวงนี้มันเต็มภูมิเต็มฐานของความสงบเช่นนั้นเพราะปัญญาค้นคว้าอย่างเต็มเหตุเต็มผลแล้วรวมลงไปนี้รวมอย่างองค์อาจกล้าหาญรวมอย่างละเอียดมากทีเดียวลำพังจิตที่เต็มไปด้วยกำลังของสมาธิกำหนดแล้วลงไปเลยนั้นมันแน่วอยู่อย่างเดียวเท่านั้นไม่ได้ลึกซึ้งละเอียดเหมือนอย่างนี้แต่จิตที่สงบลงด้วยอำนาจของปัญญานั้นละเอียดทุกครั้งไปถ้าลงได้ตะลุมบอลขนาดนี้แล้วเป็นผลขึ้นมาจะต้องสงบเต็มที่ดังที่เป็นอยู่นี้นี่เป็นรากฐานหรือเป็นต้นเหตุแห่งความอาถรรพ์หรือเป็นเชื้ออันสำคัญที่ให้เกิดความเชื่อมั่นในเรื่องของจิตใจอะไรจะสูญสิ้นไปเพียงไรก็ตามแต่ธรรมชาติที่รู้นี้ไม่สูญเห็นได้ชัดเจนเห็นก็เห็นอย่างชัดเจนในขณะที่ไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องเลยในความรู้สึกนั้นมีสักแต่ว่ารู้อันเดียวเท่านั้นจึงเด่นมากนี่จะว่าขั้นสมาธิหรือขั้นปัญญามันพูดไม่ถูกนะเวลาจิตเป็นจริงๆก็เป็นอย่างนั้นแต่นั้นมาก็เรื่อยๆพิจารณาเรื่อยออกไปทางปัญญานี้ขยับขยายออกอย่างกว้างขวางแล้วก็ย่นเข้ามาพอเข้าใจเป็นลำดับลำดาแล้วจิตก็ปล่อยเข้ามาย่นเข้ามาเข้าวงแคบๆมาเรื่อยๆพิจารณาถึงธาตุถึงขันธ์แยกธาตุแยกขันธ์ทีนี้จะเริ่มเป็นสมุจเฉทประหารคือจะละกันได้โดยเด็ดขาดจากการพิจารณาในวาระต่อมานั้นมันชนะกันได้ชั่วการเวลาพอให้เป็นหลักฐานพยานยืนยันได้เท่านั้นในเวลาที่เรายังพิจารณามันไม่เด็ดขาดยังไม่เป็นสมุจเฉทประหารเวลาพิจารณาทางด้านปัญญานี้มันเข้าใจได้ชัดขาดออกจากกันถอนออกจากกันขาดออกเป็นลำดับขาดไม่มีชิ้นต่อขาดไปโดยลำดับเหลือแต่ความรู้ล้วนญาณอย่างทราบของหลวงปู่มั่นที่ได้กล่าวไว้ว่าดูทุกแง่ทุกมุมเราดูจริงๆนะเพราะเราตั้งใจไปศึกษากับท่านหลวงปู่มั่นจริงๆบางทีท่านก็พูดมีทีเล่นทีจริงเหมือนกันกับเราในฐานะลูกศิษย์กับอาจารย์
ก็พ่อกับลูกนี่แหละแต่เรามันไม่ได้ว่าทีเล่นทีจริงนี่นะมันเอาเป็นจริงทั้งนั้นเลยท่านจะพูดแง่ไหนท่านมีคติธรรมออกมาทุกแง่นะถึงแม้จะเป็นข้อตลกนี้ท่านก็มีคติธรรมออกมาเหมือนทำแทรกออกมาไม่ได้เป็นแบบโลกนะพูดถึงเรื่องความเลิศเลอที่สุดภายในหัวใจก็ดีภายนอกก็ดีการประพฤติปฏิบัติของท่านก็ดีรู้สึกว่าที่เราผ่านครูบาอาจารย์มานี้ไม่มีใครเหมือนท่านพร้อมทุกอย่างถ้าพูดถึงเรื่องเทวบุตรเทวดาอินพรหมพวกเปรตพวกผีนี้ใครจะไปเก่งยิ่งกว่าท่านอาจารย์มั่นโอ้ยเวลาท่านเล่าอัศจรรย์น้ำตาร่วงนะหันหน้าเข้าฝาเราอัศจรรย์น้ำตาร่วงอัศจรรย์ถึงท่านเล่าถึงพวกเปรตพวกผีพวกสัตว์นรกโน่นเห็นไหมจากนั้นก็เล่าถึงพวกเทพสวรรค์พรหมพวกเหล่านี้มากราบท่านทั้งนั้นท้าวสักกะเทวราชก็มานำคณะมานี่กฎระเบียบเขาดีมากว่างั้นนะมานี่มีองค์เดียวที่จะฝากปัญหากันเข้ามาหาผู้เดียวเป็นผู้ถามปัญหามาเวลาพวกเทพทั้งหลายมาฟังเทศกับท่านฝากปัญหามาถามปัญหาท่านก็ตอบปัญหาภายในใจอย่างนี้เป็นประจำแต่ท่านจะพูดในเวลาเฉพาะนะท่านไม่ได้พูดสุ่มสี่สุ่มห้านะนั่นแหละเห็นไหมจอมปราชญ์ท่านรู้หนักรู้เบารู้ในรู้นอกนะรู้ควรไม่ควรเวลามีโอกาสอันดีงามอยู่เพียง2-3 องค์คุยกันแล้วก็เสาะนั่นเสาะนี่อยากรู้อยากเห็นท่านก็ค่อยเปิดออกมาทางนี้ก็ค่อยสอดค่อยแทรกเข้าไปครั้งนั้นบ้างครั้งนี้บ้างหลายครั้งต่อหลายหนเรื่องเทวบุตรเทวดาอินพรหมที่มาเยี่ยมท่านบอกว่ามาอยู่ที่สกลนครนี้พวกเทวดามาเกี่ยวข้องน้อยมากจะมาเป็นเวลาคือมาในวันเข้าพรรษาวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาวันออกพรรษานอกนั้นเทวดาไม่ค่อยมากันหมายถึงเทวดาชั้นสูงนะพวกสวรรค์พวกภูมิเทวดามาห่างๆเหมือนกันนะส่วนไปอยู่เชียงใหม่โหต้อนรับแทบทุกวันท่านว่าอย่างนั้นไม่มีเวลาว่างเลยเทวดาชั้นนั้นที่มาเป็นชั้นมาเป็นลำดับลำดาพวกเทวดาเช่นดาวดึงส์นี้มาการแต่งเนื้อแต่งตัวนี้มีลักษณะไหนรูปร่างนี้จะหยาบไปอย่างนี้ความละเอียดเรื่องของเทพนั้นละเอียดแต่เมื่อเทียบกับเทพทั้งหลายแล้วจะละเอียดต่างชั้นเป็นชั้นขึ้นไปนั่นละเห็นไหมญาณอย่างทราบองค์หลวงตามหาบัวกล่าวถึงบทธรรมที่หลวงปู่มั่นเคยเทศในท่ามกลางสานุศิษย์บ่อยครั้งว่าธรรมของพระพุทธเจ้าแม้จะเป็นของจริงแต่เมื่อสิงสถิตอยู่กับปุถุชนธรรมนั้นก็กลายเป็นธรรมปลอมขันสิงสถิตอยู่กับพระอริยเจ้าจึงเป็นของจริงตามส่วนแห่งธรรมและภูมิของผู้บรรลุคนที่รู้จักธรรมพองูปลากับคนที่ไม่รู้จักธรรมเสียเลยคนเหล่านี้จะไม่สามารถรู้ธรรมว่าเป็นของจริงหรือของปลอมได้เลยแต่คนที่รู้จักธรรมแท้พร้อมทั้งที่เกิดขึ้นแห่งธรรมและที่ดับแห่งธรรมโดยความรอบคอบด้วยปัญญาและพร้อมทั้งความไม่ถือมั่นในธรรมผู้นี้เองจะสามารถรู้จักธรรมที่แท้จริงหรือธรรมที่ปลอมในเมื่อธรรมสิงสถิตอยู่กับบุคคลนั้นๆได้อย่างชัดเจนลวดลายพุทธภูมิของหลวงปู่มั่นที่กล่าวไว้ว่าเรื่องหลวงปู่มั่นที่เราเรียนถามท่านเวลาท่านพิจารณานั่นเห็นไหมท่านพิจารณาตลอดสีผ้าเราอยากทราบก็ซอกแซกท่านบอกว่าสีผ้ามีอยู่3 ขั้นสีแก่นขนุนอ่อนสีแก่นขนุนปานกลางสีแก่นขนุนแก่ทีนี้ก็มีช่องที่จะถามแล้วสีเหลืองอย่างธรรมดาที่พระใช้อยู่ในปัจจุบันนี้มีไหมท่านบอกไม่มี
ไอ้สีเจ้าชู้สีขุนนางมันจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ยังไงใส่เด็ดมาเลยนะพิจารณาแล้วมีอยู่3แก่นขนุนสีอ่อนสีกลางสีแก่ท่านว่าอย่างนั้นท่านใช้นี้รู้สึกจะเป็นสีกลางๆนะสีที่ท่านครองเป็นสีกลางสีอ่อนก็มีบ้างเป็นบางระยะผ้าที่ย้อมใหม่ก็มีสีแก่นขนุนอ่อนอยู่บ้างจากนั้นที่ท่านใช้เป็นประจำก็สีกลางหรือแก่มีอยู่3ท่านบอกเวลาท่านพิจารณาดูถึงเรื่องอดีตโหน่าอัศจรรย์นักเห็นไหมล่ะความรู้ของท่านเพราะแต่ก่อนท่านปรารถนาพุทธภูมิท่านพูดเองจึงชัดเจนสิเพราะฉะนั้นลวดลายของพุทธภูมิหรือของศาสดาจึงมีถึงไม่มีเต็มที่ก็มีปรารถนาพุทธภูมิเวลาภาวนาไปเท่าไหร่จิตมันก็ยิ่งเข้มข้นเข้าจะเข้าได้เข้าเข็มทีไรเรื่องโพธิสัตว์โพธิญาณก็จะแยบเข้ามาเลยทุกทีทุกครั้งท่านว่างั้นนะทุกครั้งพอจะเข้าได้เข้าเข็มเวลาจะพุ่งสายโพธิญาณโพธิสัตว์ผ่านเข้ามาเลยถอยเพราะผ่านเข้ามาก็เป็นสมบัติของตัวเองท่านว่าสายโพธิสัตว์ก็คือเรื่องของท่านเองผ่านเข้ามาท่านก็ถอยท่านว่างั้นทีนี้ความอยากพ้นจากทุกข์ก็หนักเข้ามาเป็นลำดับเลยมาประมวลว่าท่านว่าอย่างนี้นะเรื่องเป็นพุทธเจ้าก็เลิศเลอปรารถนามาก็ปรารถนาเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนสัตว์โลกได้มากเต็มภูมิของศาสดาแต่ละพระองค์เวลาท่านจะออกนะแต่ความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากทุกนั้นเสมอกันท่านว่างี้นะเอาละทีนี้ถอยนะแนะนำสั่งสอนใครไม่ได้ก็สั่งสอนเจ้าของให้หลุดพ้นจากทุกนี้ก็พอแล้วท่านว่างั้นเลยตั้งเป็นคำสัตย์ขอหยุดขอพักของดเลยเรื่องสายโพธิสัตว์โพธิญาณจะมุ่งเฉพาะสาวกภูมิเพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์โดยถ่ายเดียวเท่านั้นก็เป็นเรื่องราวนำเล่าเรื่องของประวัติท่านพระอาจารย์มั่นที่เกี่ยวโยงเป็นพระอาจารย์ของท่านอาจารย์พระมหาบัวญาณสัมปันโนเกี่ยวโยงในฐานะศิษย์กับอาจารย์ก็เวลาของรายการเราหมดตรงก็ขอนำเรื่องราวดีๆมาเสนอในคราวหน้าข้อมูลที่ถ่ายทอดจากเอกสารตัวหนังสือเป็นเสียงผิดพลาดประการใดบัณฑิตหวังจะได้รับการให้อภัยผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรนำเรื่องราวเหล่านี้ให้ท่านได้ศึกษาได้ท่านได้ปฏิบัติเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับเจริญสุขเจริญพรต่อญาติต่อโยมอันเป็นที่ฮักที่นับถือของทุกเจ้าทุกท่านทุกคนก็มาพบมาพบกันอีกเช่นเคยในรายการปกิณกะเก่งธรรมะสัพเพเหระเนาะเป็นประจำทุกวันในเวลาเดียวกันนี้และก็ทางสถานีวิทยุแห่งนี้เป็นเวลา30 นาทีโดยประมาณญาติโยมท่านผู้ฟังวันนี้ตรงกับวันจันทร์อาตมาเคยได้บอกกับญาติกับโยมว่าต่อไปถ้าเป็นวันจันทร์เราจะไหว้พระสวดมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลปัจจุบันซึ่งปีนี้พระองค์ท่านนั้นทรงมีพระชนมายุครบ6 รอบ72 พระพรรษาจะเต็มในวันที่28 เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 นี้
พื่อเป็นการถวายพระพรชัยมงคลแด่พระองค์ท่านทุกวันจันทร์อาตมาภาพจะไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาด้วยตัวเองแล้วก็แผ่เมตตาจิตคือแก่พระองค์ท่านขอพระองค์ท่านนั้นทรงมีพระสุขภาพ